มันได้บรรยากาศโดยเฉพาะความเป็นมาเป็นไปเพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาชมพระธุดงค์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาดูจริงๆทีนี้ความรู้สึกที่ท่านได้สัมผัสเนี่ยความสงบความร่มเย็นอานุภาพนะจากสังขานุภาพซึ่งมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพแล้วท่านเข้ามาฝึกในไตรสิกขาอย่างกับเช่นหัวข้อสนทนาธรรมที่พระอาจารย์พระครูประหลัดได้ตั้งเป็นประเด็นเสวนาเนี่ยเข้ากันได้หมดเลยเข้ากันได้หมดแล้วก็ภูมิใจนะว่าคำว่าธงชัยของพระอรหันต์ภูมิใจคือมาเจอพระครูประหลัดณรงค์ฤทธิ์ยังมีธงชัยพระอรหันต์อยู่พระครูเกษมยังมีอยู่พระอาจารย์ชลัดยังมีอยู่ของผมนี่ก็ยังอยู่ครับแต่ถ้าจะไม่ภูมิใจว่าอ้าวเปลี่ยนร่างไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแปลงร่าง เปลี่ยนยูนิฟอร์มอะไรเนี่ยอาจจะใจให้เพื่อนเราไปแล้วหนึ่งเกิดการสูญเสียอันนี้ก็คือสรุปว่าภูมิใจได้เห็นท่านไปชูธงชัยของพระอรหันต์ยังประกาศความมีอยู่ของพระพุทธศาสนาบางก็ว่าพระอาทิตย์จะไปขึ้นทางทิศตะวันตกก็คือนั่นแหะประเทศที่สหรัฐอเมริกาอังกฤษยุโรปต่างๆนะจะไปเจริญแต่เราก็ไม่ลืมไม่ประมาทที่จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยเจริญขึ้นมาเมื่อวันนี้ภาพแห่งความสวยสดงดงามเห็นทางหน้าจอทางจริงๆเนี่ยปลื้มอกปลื้มใจนะก็กราบขอบพระคุณในคำถามนี้ครับคือผมเชื่อว่ากระแสในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ส่งสัญญาณให้กับคนในสังคมไทยเราเนี่ยได้กลับหันมามองพระสงฆ์ในประเทศไทยเราให้มากขึ้นชาวต่างประเทศอเมริกาเขายังต้อนรับน้ำตาไหลเกิดปีติกันถึงขนาดนั้นครับผมประเทศไทยเราขอการแทรกประโยคนิดหนึ่งก็คุยกันกับหลวงพ่อพระมหาบุญช่วยบรรยาวชิโรธรรมะไข่ทุกกำลังเดินทางมาญาติโยมนะถ้าง่วงนะนอนก่อนเดี๋ยวตื่นมาอีก ไม่ใช่อย่างนั้นก็โอ้ท่านเมตตาเดินทางมาเนี่ยเห็นกับงานประกาศพระศาสนาคุยกันกับท่านแล้วก็กับพระครูเกษมว่าตอนนี้กำลังทำวีซ่าไปอเมริกากันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็บอกคุยกันว่าถ้าหลวงพ่อบุญช่วยไปเดินแบบนั้นโยมจะมาต้อนรับไหมอะไรอย่างเงี้ยพระครูเกษมไปเดินแบบนั้นโยมจะมาต้อนรับไหมไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละรูปแต่ละท่านก็มีบทบาทแล้วเรียกว่าบารมีความชำนาญต่างกันใช่ไหมครับเนี่ยก็อันนี้เสริมนิดนึงครับครับผมคือกระแสที่อเมริกาอาตมาอยากจะให้พวกเราสะท้อนกลับมาที่เมืองไทยเมื่อสักครู่นี้ว่าให้พวกเราเนี่ยได้เห็นความสำคัญของพระสงฆ์ที่ท่านออกมาทำหน้าที่ไม่ว่าจะพาเดินธรรมยาตราเดินธุดงค์เรื่องอะไรต่างเราทำกันมานานแล้วทำกันเพิ่มขึ้นด้วยสิ่งเนี้ยถามว่าพระสงฆ์เราไปทำกันเพื่ออะไรตัวอย่างที่อเมริกาเนี่ยเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นชัดเลยว่าท่านออกไปเพื่อที่จะไปสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นกับพวกเรานั่นแหละในสังคมแต่บางทีบางคนก็ไม่สันติภาพด้วยนะฮะบางทีก็จะเอาสันอะไรไม่รู้มาใส่ให้กับพระกับสงฆ์เราเนี่ยอย่างที่เราทราบกันอยู่เพราะฉะนั้นคิดว่ากระแสเนี้ยน่าจะทำให้คนในสังคมไทยเราเนี่ยเริ่มตื่นรู้และเข้าใจในพระสงฆ์ที่ทำหน้าที่กันเนี่ยมากขึ้นนะอาตมาว่าไม่ใช่เฉพาะเดินอย่างเดียวนะโยมแม้แต่เราครูบาอาจารย์ที่ท่านมาทำกันแบบเนี้ยนะเราก็น่าจะให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับสิ่งที่ท่านทำตรงนี้ด้วยอดตาหลับขับตานอนจัดสถานที่เก็บสถานที่โยมคิดว่าสบายไม่สบายนะพระครูดมรานุวัตรและคณะเหนื่อยมากๆเลยทำงานแต่ละครั้งแต่ทำไมต้องทำอันนี้เป็นข้อคิดให้พวกเราคิดกันแล้วการที่ญาติโยมมาอย่างเนี้ยรู้ไหมว่าพวกเราอาตมานี่มีกำลังใจนะโยมพระลูกพระหลานพระน้องพระพี่เนี่ยมีกำลังใจมากพวกเราได้มาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น1กับตัวเรา2กับเพื่อนๆรอบด้านของเราเป็นมิตรเป็นสหายกันรู้จักกันแล้วก็รักกันสามัคคีกันติดต่อประสานงานกันต่อไปมีกิจกรรมที่ไหนเราก็จะ
ช่วยกันประกาศบอกกัน แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้น พลังความดีแบบนี้แหละ ที่เหล่าอาตมาภาพต้องการให้เกิดขึ้นมากกว่านี้ แต่ก็น่าเป็นห่วงนะอาจารย์สรายุทธว่าอนาคตเป็นห่วงยังไงครับเป็นห่วงที่ว่าคนรุ่นเหล่านี้ไม่ตื่นเดินไม่ไหวคนรุ่นนี้ไม่ใช่ว่าไม่ตื่นนะครับคือไม่หลับเลยไม่หลับเลยใช่ไหมไม่ต้องกลัวว่าตื่นหรือไม่ตื่นเพราะครูอุดมนี่เดินลาดตระเวนตลอดแต่ห่วงเจเนอเรชันใหม่ๆท่านสรายุทธห่วงยังไงดีห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหล้านเนี่ยนะนั่นแหละครับก็ต้องปงครับต้องปงจะสารต่อกันยังไงเราจะทำยังไงดีครับทำยังไงดีจำนวนก็เกิดก็น้อยลงด้วยแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับทำเท่าที่ทำได้ทำตามความรู้ความสามารถแบบคณะทีมงานเนี่ยไม่ใช่ว่าพระครูอุดมวรานุวัตรรูปเดียวใช่ครูบาอาจารย์หลายรูปวัดอารามมงคลคณะอุบาสกอุบาสิกานี่เรียกว่าเป็นการร่วมกันเห็นพ้องในความดีร่วมกันช่วยกันทำอย่างนี้เดี๋ยวอีกหน่อยลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยก็จะได้ดำเนินรอยตามนะฮะเราก็เนี่ยเมื่อตั้งเข้มตั้งธงไว้แล้วเราก็ทำไปตามสติปัญญาที่เราพิจารณาแล้วว่าดีครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ดีไม่ได้ดังใจนั้นก็คงเป็นธรรมชาติเป็นกฎแห่งกรรมที่มันจะเกี่ยวกับการเวลาการเวลาของความส่วนความเจริญศีลธรรมต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของธรรมะอีกเช่นกันนะแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วนะโลกนี้เราก็ไม่ค่อยไปทะเลาะกับใครนะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจโลกบางทีก็กระโดดกัดหูตัวเองอย่างนั้นนะครับครับเพราะนั้นท่านพระอาจารย์ต้นบอกว่าต้องสร้างความเข้าใจให้เขาให้เด็กรุ่นใหม่ๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆให้เขาเข้าใจกันบางทีการสร้างกระแสก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะฮะทางสื่อทางอะไรต่างๆที่เรามีกันอยู่เนี่ยก็ช่วยกันอะไรที่ดีเราก็ช่วยกันแชร์ออกไปคือต้องประกาศศาสนานี้ต้องบอกต้องสอนรู้แล้วเชยมาไม่ถึงเรานะครับครับมาท่านพระอาจารย์ชลัดพระอาจารย์ครับประเด็นเดียวกันเลยพระอาจารย์ครับเห็นกระแสของพระสงฆ์ที่เดินที่อเมริกาแล้วอาจารย์คิดว่ามันให้ประโยชน์อะไรกับพวกเราไม่ที่ทำงานกันอยู่เนี่ยหรือว่ามันจะเป็นยังไงครับอาจารย์นะที่แรกก็คิดว่าจะไม่ให้ผมพูดนะครับพูดครับพูดตอนนี้ก็เที่ยงคืนบุพกิจที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงคือแสดงธรรมให้เทวดาฟังนางฟ้าฟังเนี่ยโยมที่อยู่นั่งเนี่ยนางฟ้าฟังธรรมนั่นเนี่ยเที่ยงคืนมีขันติบารมีก็ได้พูดเรื่องกระแสที่เกิดขึ้นตอนนี้แต่ยังไม่ครบนะมันยังมีสีขานะที่เดินอยู่ด้วยครับลืมพูดถึงอโลกาพูดแสงสว่างครับเป็นสุนัขจากอินเดียที่เคยเดินผ่านการทดสอบติดมาแล้วก็เลยมาเดินต่อที่อเมริกาครับกระแสแบบนี้ไม่ได้เพิ่งมีโยมพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรกที่ทรงทำแล้วเวลาเดินไปไหนชาวบ้านรู้ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จมาเนี่ยต้อนรับเหมือนแบบนี้ระยมนะเยอะกว่านี้อีกครับทำถนนหนทางโปรยดอกไม้อย่างดีต้อนรับเป็นสันติภาพความสุขความสงบแสดงถึงความพ้นทุกข์อริยสัจสี่ซึ่งที่ได้เห็นนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้พระพุทธศาสนานั้นเกิดความเจริญในแดนที่เขาว่าเจริญแล้วแต่ที่น่าภูมิใจก็คือเป็นพระไทยนะแล้วก็พูดภาษาของเขาได้คล่องนะครับทำให้งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเราซึ่งประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้เห็นกระแส ที่ดังขึ้นอยู่ในตอนนี้บ่งบอกถึงว่าพระพุทธศาสนานั้นของเรามีความเจริญและได้การต้อนรับจากต่างชาติจากประเทศฝรั่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจทางเทคโนโลยี
แต่ถ้าเรื่องทางมหาอำนาจในเรื่องคุณธรรม ในเรื่องของไตรสิกขาต้องศาสนาพุทธเท่านั้นที่ มีการสอนให้คนนั้นพ้นจากความทุกข์ให้เข้าถึงสันติสุขสันติภาพก็คือตัวเราเองสันติภาพเริ่มที่ไหนเริ่มที่ตัวของเราเองเริ่มที่ทุกคนเลยใช่ไหมอาจารย์ใช่โดยเฉพาะผู้นำ ผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจถ้าไม่มีสันติภาพเนี่ยผู้นำก็จะพาไปในสิ่งที่ไม่ดีอาจจะเกิดสงครามเพราะฉะนั้นผู้นำที่เป็นประธานาธิบดีเป็นผู้มีสันติภาพสำหรับประเทศที่มีมหาอำนาจก็จะทำให้ประเทศเนี่ยมีความสุขเพราะฉะนั้น การที่กระแสเดินอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีที่ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนที่พระพุทธศาสนาถึงเป็นพระไทยเป็นธรรมทูตที่ช่วยกันทำงานเผยแผ่พระนี่ต้องมีหลากหลายนะพระพุทธเจ้าสมัยพระพุทธเจ้าก็มีหลากหลายแต่ละรูปก็มีความสามารถความเก่งไม่เหมือนกันนะไม่มีใครเก่งเหมือนกัน ทุกอย่างแต่ละรูปก็มีความเชี่ยวชาญมีความถนัดมีวิธีการในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับอย่างที่มานั่งเนี่ยครูบาอาจารย์หลายรูปก็มีความเชี่ยวชาญมีความถนัดไม่เหมือนกันอย่างหลวงพ่อพระครูอุดมก็จัดงานสถานที่ปฏิบัติเน้นโยมเน้นโยมในประเทศไทยก็อาจารย์จรัญที่ว่าโด่งดังในเรื่องของกระแสไวรัสในการเดินธุดงค์ก็พระ 400-500 หรือเป็นพันเดินทั้งประเทศไทยแล้วก็อินเดียต่อไปก็คงขยายไปต่างประเทศแล้วมองดูแล้วนะครับ แต่ท่านครูอุดมเนี่ยก็โยมเอาญาติโยมมารวมกันที่พระธาตุนาโดนเป็นพุทธมณฑลอีสานปีนี้เรียกว่าเป็นปีที่2ที่อาตมาเคยมาปีแรกปีพุทธศักราช 2567 แล้วก็เว้นไปปีหนึ่งมาปีนี้ที่เราได้มารวมกันในฐานะพุทธบริษัทภิกษุภิกษุณีไม่ชีแทนเจ๊งเป็นบริษัทหนึ่งเถรวาทไม่มีภิกษุณีไม่ยอมรับแล้วก็มีอุบาสกผู้ชายอุบาสิกาผู้หญิงได้มานั่งอยู่ณจุดศูนย์รวมที่พุทธมณฑลภาคอีสานพระธาตุนาโดนอันเป็นสัญลักษณ์สันติภาพเหมือนกันพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็ยังทิ้งสัญลักษณ์สันติภาพเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุที่โยมมานั่งนี่ก็เพื่อสันติภาพนะโยมนะเป็นกระแสเหมือนกันนะแต่เราไม่ได้ไปกระแสทางที่เขามาต้อนรับเขาต้อนรับทางออนไลน์ ไปทั่วโลกเหมือนกันนะโยมเนี่ยถ่ายทอดเนี่ยออกสถานีด้วยอาตมาก็ถ่ายทอดด้วยออกสถานีด้วยแสดงถึงความสันติภาพเหมือนกันคนใส่ชุดขาวใส่หมวกขาวหลากหลายมาห่ม ผ้าพระธาตุนาโดนเรียกว่าได้ทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาดังที่พระอาจารย์พระครูปลัดนรงค์ฤทธิ์ได้บอกว่าไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้แล้วก็ถ่ายทอดไปเยอะนะโยมนะเยอะนะแล้วโยมมีโทรศัพท์ก็ช่วยกันแชร์เนี่ยไม่รู้ว่าคนรับฟังคืนนี้นะไม่ใช่มีแต่เราอย่างเดียวนะครับบางคนอยู่ทางบ้านก็วันนี้อากาศยังไม่ได้นอนระโยมนะดูอยู่กันแล้วลุ้น ลุ้นนะนี่เลยเรียกว่าเราก็มาสร้างสันติภาพเหมือนกัน เป็นกระแสในโลกของโซเชียลในโลกของออนไลน์แล้วก็ยังมีการบันทึกเก็บเอาไว้เป็นกรรมฐานของเราเรียกว่าศีลานุสติจาคานุสติที่เรามานี้เรียกว่ามาได้ทั้งทานศีลภาวนาบางคนก็ง่วงแต่ก็ไม่นอนเรียกว่าได้ขันติตั้งแต่เรื่องของบารมีศีลทานศีลเนกขัมมะคือไม่ได้อยู่บ้านนะมาอยู่ตรงนี้ออกจากบ้านมาอยู่ที่พระธาตุนาโดนได้ปัญญาด้วย
ได้วิริยะความเพียรได้ขันติได้สัจจะได้อธิษฐานเนี่ยครบเบื้องต้นนะเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาในเรื่องของกระแสที่ได้เกิดขึ้นโดยระยะทางที่เดินเนี่ย3,000 กว่ากิโลนะโยมนะถือว่าเดินจากเหนือไปใต้ใต้ไปเหนือไป3-4 รอบไปโยมนะ เนี่ยเป็นการเดินแล้วก็เป็นที่โด่งดังไปไม่ใช่ประเทศสหรัฐทั่วโลกนะโยมนะทั่วโลกเพราะเดี๋ยวนี้สื่อมันไวออนไลน์มันไวการใช้สื่อเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรงใช้มาแล้วโยมนะบางทีก็แสดงธรรมอยู่ตรงนี้แต่ไปปรากฏอีกร่างหนึ่งเพราะฉะนั้นสื่อของพระพุทธเจ้าก็คือเรียกว่าอิทธิวิธีแต่สื่อสมัยนี้ ฤทธิ์ก็คือการใช้สื่อ อิทธิวิธีเหมือนกันมีหลากหลายวิธีที่จะใช้กระทำการถ่ายทอดสดทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทาง TikTok แล้วยังเป็นข้อมูลเอาไปตัดต่อด้วยนะเอาไปตัดต่อได้ครับสามารถดูย้อนหลังได้อีกเนี่ยโยมนะดูทีไรก็เกิดบุญเรียกดูได้ด้วยตนเองเลยได้ด้วยตัวเองนะครับนี่ก็คือข้อดีที่ว่าเราอยู่ในยุคของเทคโนโลยีโยมก็ต้องยอมรับด้วยว่าการที่ใช้สื่อเนี่ยมีทั้งสิ่งดีและไม่ดีทุกอย่างนั้นเป็นอัพยากตาไม่ดีไม่เลวขึ้นอยู่กับเราของเราเองเจตนาขึ้นอยู่กับตัวของเราการที่เราได้มาร่วมกันอยู่ตรงนี้ทุกภาคส่วนอย่างอาตมาก็มาจากวัดถ้ำแฝดวัดถ้ำแฝดอยู่ตรงไหนโยมอาจจะไม่ได้ยินนะต้องบอกว่าวัดถ้ำเสือที่มีเจดีย์กับเจดีย์พระจีนที่อยู่คู่กันนะวัดอาตมาก็เลยไปนิดหนึ่งโยมนะอยู่ถ้าไปวัดถ้ำเสือก็เห็นวัดถ้ำแฝดแล้วอยู่บนเขาเหมือนกันครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีก็มีบวชชีพราหมณ์ด้วยบอกไว้ก่อนเผื่อโยมจะไปบวชเนี่ยหาลูกค้าก่อนทำทุกเดือนไหมครับอาจารย์ปฏิบัติเนี่ยก็แล้วแต่ใครจะไปบวช3 วัน 7 วันนะโยมไปได้เลยนะครับโยมเข้าวัดตอนนี้ดีโยมนะโยมเข้าตอนนี้โยมกลับบ้านได้ถ้าโยมไปเข้าอีกตอนนั้นโยมกลับไม่ได้แล้วพูดถึงวัดถ้ำแฝดแล้วผมจะขอความรู้นิดหนึ่งพระอาจารย์ชลัดครับเดิมทีที่วัดถ้ำแฝดเนี่ยมีครูบาอาจารย์ที่สอนกรรมฐานใช่ไหมก็มีครับ เป็นยังไงครับมีหลวงพ่อสำริดก็สอนนะกรรมฐานหลวงพ่อสำริดเนี่ยจริงๆท่านก็เป็นคนแถวนี้แหละพระธาตุนาดูลนี่แหละบ้านอยู่แถวนี้แหละครับอยู่อำเภอจังหวัดมหาสารคามแต่เคยค้นดูประวัติแล้วว่าท่านอยู่มาเนี่ยพระธาตุนาดูลแถวนี้แหละก็เลยเป็นเหตุที่อาตมาก็ต้องมาตรงนี้ด้วยนะเพราะเป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อสำริดคัมภีโรผู้โด่งดังเหล็กไหลตาแรดนะแต่ท่านก็สอนกรรมฐานแต่ไม่ได้ว่าสอนเป็นสำนักวิปัสสนาโดยตรงนะพระทุกรูปก็สอนกรรมฐานนะแต่ว่าไม่ได้ว่าสอนแบบสำนักปฏิบัติโดยตรงที่เขาสอนกันหลายๆรูปก็ทำเพราะธรรมของพระผู้มีพระเจ้ามันนั้นเป็นธรรมรสมีรสเดียวกันคือนำตนให้พ้นออกจากความทุกข์ตามแนวอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นญาติโยมการสะสมบุญบารมีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนหลวงพ่อที่ได้แสดงธรรมรูปที่2ว่าคนเราเนี่ยมันต้องมีบารมีนะเป็นฐานรองรับไม่ให้ชีวิตเรานั้นตกต่ำพระพุทธเจ้าก็ทรงสร้างบารมีเวียนว่ายตายเกิดพบน้อยพบใหญ่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็สุดอยู่แค่ช้างถ้าใหญ่กว่าช้างไม่ใช่โพธิสัตว์ระยมนะสุดอยู่ที่ช้างแต่ถ้าเล็กก็เท่านกคุ้มพญานกคุ้มนะทางภาคอีสานก็เรียกนกยังไงคือสุดเท่านั้นจะไม่เล็กไปกว่านั้นนกกระจิบนกกระจอกไม่มีนี่คือการสร้างบารมีโพธิสัตว์แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นแหละทำความดีเป็นฐานรองรับพระโพธิสัตว์ที่เป็นผู้หญิงมีไหมครับไม่มีนะ ไม่มีพระโพธิสัตว์เป็นผู้หญิงไม่มีกับพระแม่กวนอิมมาแต่ในทางพุทธศาสนายังไม่เคยปรากฏโพธิสัตว์เป็นพระโพธิหญิงนะครับพระโพธิสัตว์นี้ตามหลักก็คือยังไม่ได้เป็นโสดาบันยังเวียนว่ายตายเกิดก็อาจจะมีบ้างนะอาจจะมีอยู่ตามแนวของมหายานตามแนวลัทธิของมหายานหรือพุทธมหายานฝ่ายพระแม่กวนอิมก็เป็นการสร้างบารมีพระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นการสร้างบารมี
แต่ในทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่หลวงปู่ทวดก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่ว่าเป็นหลักฐานผู้หญิงนั้นก็ยังไม่เคยนะในพระไตรปิฎกก็ยังไม่เคยอ่านเจอ มีแต่พระพุทธเจ้ามีแต่ผู้ชายที่เป็นพระโพธิสัตว์เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภัททรกัปนี้พระพุทธเจ้าของเรามีนามว่าพระสมณโคดมชื่อเต็มๆคำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคือใช้รวมนามทั้งหมดที่เป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วแต่โดยลำดับเนี่ยเรียกว่าพระสมณโคดมพระกักกุสันโธโกคัมมโนพระกัสสโปนะถ้าจำไม่ผิดของพระพุทธเจ้าของเราที่ชื่อว่าสมณโคดมนะโกนาคัมมโนครับแล้วก็พระพุทธเจ้าอีกองค์ที่ภัททรกัปนี้ก็พระศรีอริยเมตไตรนั่นก็ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าโยมนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเหมือนกันโยมนะสอนเราเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ไม่ให้ทำบาปให้แต่ทำความดีแล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์เราจะเกิดกี่ภพกี่ชาติเจอพระพุทธเจ้าองค์ไหนก็คือสอนเหมือนกันเนี่ยต้องมานั่งฟังธรรมต้องมานั่งฟังพระสงฆ์เหมือนอาตมาเนี่ยต้องเหมือนกันโยมนะแต่ความเป็นอยู่อายุอาจจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันแต่คำสั่งสอนก็คือสอนให้พ้นจากความทุกข์สอนให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดการที่เรามาประชุมกันอยู่ณสถานที่พระธาตุนาดลก็ถือว่าเราได้มาสร้างสันติภาพให้ชาวโลกเขารู้การที่ใส่ชุดขาวใส่หมวกขาวโดยมีพระสงฆ์เป็นแกนนำในชาวพุทธเนี่ยเป็นการดีโยมนั้น1 ปีเรามารวมกันตามที่หลวงพ่อพระครูอุดมว่าจะเวียนไปแต่ละจังหวัดอันนั้นก็ไว้ว่ากันอีกครั้งหนึ่งก็เลยว่าจะเวียนหรือไม่เวียนหรือจะมาเวียนเจอกันที่นี่ในปีที่3เพราะสถานที่มันต้องพร้อม1ที่นี่มีพระธาตุนาดลเป็นประวัติอันยาวนานสำคัญต้องเป็นจุดศูนย์รวมของชาวพุทธอีกอย่างหนึ่งก็ต้องสถานที่นั้นต้องมีความที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าการที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญของเราที่ได้มานั่งสอดแจ้งถึงยันเช้า1 ปี 1 ครั้งแล้วบุญมันก็ไม่ได้หายไปไหนโยมพอโยมมานึกถึงโอ้โยมเคยมาฟังธรรมเห็นพระรูปนั้นรูปนี้หลากหลายบุญเกิดมากมายโยมนะการที่จะได้มาฟังครูบาอาจารย์หลากหลายรูปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเนี่ยบางคนฟังจนจำไม่ได้รูปไหนเทศอะไรไปบ้างต้องไปเปิดดูย้อนหลังนะโยมนะต้องไปดู YouTube ดูย้อนหลังเพราะเดี๋ยวนี้มีเครื่องมือที่อัศจรรย์ก็คือเทคโนโลยีสมัยใหม่นั่นเองแล้วก็ยังเป็นแล้วยังมีการบันทึกเปิดย้อนหลังเนี่ยออกตามสถานีต่างๆเนี่ยเปิดได้ตลอดไม่รู้กี่ปีเนี่ยที่มานั่งนี่ก็เป็นการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นผอ.สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาญาติโยมส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ฟังเป็นการศึกษาด้วยการฟังเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยต้องเป็นไปตามลำดับปริยัติต้องมีด้วยการฟังถ้าไม่เรียนก็ฟังจากครูบาอาจารย์ฟังจากพระสงฆ์แล้วจึงปฏิบัติถูกเมื่อปฏิบัติถูกแล้วปฏิเวทมันจึงเกิดขึ้นต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะโยมไหมบอกว่าปฏิบัติอย่างเดียวไม่ต้องเรียนไม่ได้โยม เรียนทุกวันพระโยมก็ไปเรียนนะฟังพระเทศวันธรรมสวนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะโยมนะเนี่ยพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนี่ยเรียกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นไปตามลำดับขั้นตอนเราจะไปรวบรัดไม่ได้ศีลสมาธิปัญญาสมาธิก็ต้องมีคณิกาสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิแล้วขึ้นไปปฐมฌานทุติตติปัญจะทุกอย่างนั้นเป็นไปตามลำดับขั้นตอนเหมือนการมาจัดงานเนี่ยพระครูอุดมก็เป็นไปตามลำดับขั้นตอนงานจึงประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ที่ญาติโยมมานั่งสุดสายตาขาวเห็นแล้วก็มีปีตินะเห็นแล้วก็อยากจะฟักเงินทำบุญนะโยมนะแต่มันไม่มีจะฟักนะโยมนะโยมก็คงจะหมดแล้วเหมือนกันเลยนะยังไงก็เหลือไว้ค่าข้าวบ้างโยมนะนี่เรียกก็ถึงว่าพร้อมนะทานศีลแล้วก็ภาวนาก็คือโยมเนี่ยฟังตั้งใจฟังจิตใจจดจ่อโดยมีสติเนี่ยขึ้นชื่อว่าภาวนาแล้วภาวนาแบบไม่ต้องหลับตาแต่เราภาวนาเนี่ยเป็นคณิกะสมาธิไม่ได้มุ่งความสงบแต่มุ่งความสงบแค่คณิกะขณะที่โยมจดจ่อฟังพระรูปนั้นรูปนี้เนี่ยจิตใจไม่คิดถึง
อนาคตไม่คิดถึงอดีตอยู่กับปัจจุบันเรียกว่าสมาธิเกิดเรียกว่าเป็นการภาวนาคือการเจริญซึ่งคุณงามความดีในการตั้งใจฟังเพราะคณิกาสมาธินี่แหละที่จะนำไปใช้ประโยชน์กับเราได้โดยมีสติอยู่กับปัจจุบันนี่ก็พูดในเรื่องหลากหลายพูดของธรรมะเรื่องสันติภาพด้วยสันติภาพเนี่ยไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะมนุษย์แม้แต่สัตว์เดรัจฉานนะเพราะฉะนั้นสันติภาพที่เขาเดินอยู่ในนี้ก็คือสุนัขด้วยมีสุนัขเป็นตัวเอกด้วยนะทั้งพระด้วยนะเรียกว่าสันติภาพไม่ว่ามนุษย์หรือแม้แต่สัตว์ก็ต้องการสันติภาพต้องการความสุขความสงบไม่ต้องการก่อกวนไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนชีวิตเขาเพราะฉะนั้นการที่เดินธุดงค์ครั้งนี้ได้มีอโรกาหรือสุนัขเนี่ยเดินด้วยเป็นตัวที่ว่าไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานทุกคนนั้นต้องการความสงบสุขไม่ต้องการเบียดเบียนไม่ต้องการแย่งชิงไม่ต้องการความทุกข์จากบุคคลที่มาทำลายเพราะฉะนั้นทุกคนในจิตใจเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่รูปร่างเพราะกรรมนั้นเป็นผู้จำแนกให้เรานั้นแตกต่างกันไปโดยสภาวะของหลักปรมัตถ์จิตวิญญาณหรือขันธ์นั้นเสมอกันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่ว่าทำกรรมมาเราทำกรรมมาดีจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาได้มาฟังพระธรรมได้มาฟังที่พระธาตุนาดูลแสดงว่าเมื่อก่อนเราคงจะเป็นคนบุคคลอยู่ที่เกิดที่นี่นะโยมนะ คงจะเป็นคนเดียวจำปาสักในสมัยวันนครจำปาสักนี่อะไรนะที่เขาเดิมที่จำปาศรีจำปาศรีเนี่ยจึงได้มารวมกันอยู่นี่นะอาตมาอยู่เมืองการโน่นดันด้นมาอย่างนี้อาจารย์ต้นก็อยู่อู่ทองมาเจอกันที่นี่แสดงว่าเราเคยเจอกันมาแล้วโยม ไม่มีอะไรบังเอิญ ไม่มีอะไรบังเอิญก็ขอมอบโอกาสให้พระอาจารย์ดำเนินการต่อครับคืออย่างที่ท่านอาจารย์ชรัตน์พูดมาเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นบังเอิญทั้งหมดนะโยมถ้าเราศึกษาเรื่องกรรมให้ละเอียดแล้วเราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยเพราะว่ามนุษย์เราสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยถูกจำแนกโดยกรรมและเวลามารวมกันมาอยู่ด้วยกันเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดด้วยอำนาจของกรรมทั้งหมดแล้วยิ่งถ้าได้เจริญภาวนาอย่างที่ท่านอาจารย์ชลัดว่าเนี่ยทำบ่อยๆเนืองๆบ่อยๆเนืองๆไม่ต้องถึงขั้นอัปปนาสมาธิหรอกเพราะถ้าถึงอัปปนาสมาธิโยมพิจารณาอะไรไม่เห็นหรอกโยมบางคนอยากจะให้มันสงบเงียบนิ่งไปเลยผิดทางแล้วไม่ถูกครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่โยมเห็นมาทำงานกันเนี่ยท่านเหล่านี้ฝึกขันนิกะสมาธิมาทั้งนั้นแหละไม่เช่นนั้นจะพิจารณาด้วยปัญญาไม่ได้อุปจารสมาธิก็ไปไม่ได้แล้วโยมเดี๋ยวนิมิตนู่นมาเดี๋ยวนี่มาก็ไปกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นมีแต่เรื่องของขันนิกะสมาธิเท่านั้นที่จะทำให้ปัญญาพัฒนาและเจริญขึ้นได้เนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญก็คือการภาวนานั่นเองนะครับเนี่ยต้นตำรับแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์พระอาจารย์พระครูเกษมพิษโสพลเพราะสำนักเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐานหลวงพ่อเจ้าคุณหลวงพ่อใหญ่ของพระอาจารย์นะเป็นครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อชดกใช่ไหมพระอาจารย์แม่นครับแม่นเลยนะฮะ ใครที่ปฏิบัติสติปัฏฐาน4มาเนี่ยจะเข้าใจเนี่ยอยากจะให้พระอาจารย์ท่านเล่าเลยว่าการใช้สมาธิในการกำหนดรู้ดูอารมณ์ความเป็นไปของรูปของนามเนี่ยอุปจารสมาธิกับอัปปนาสมาธิเนี่ยมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ต้องขันนิกะอย่างเดียวใช่ไหม อาจารย์ช่วยแนะญาติโยมหน่อยทำดีมันนานดีแต่ถ้าดีถ้ามันดีนานการฝึกฝนจิตใจเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็การเจริญภาวนาในการที่จื้อได้ที่พระอาจารย์ถามเมื่อกี้ว่ากับผมนี่อยู่สำนักวิปัสสนาแต่หลวงพ่ออุปชาผมเคยบอกให้ฟังแล้วก็บอกพระหลายๆพระวัดหลวงพ่อนี่บ่แม่นสำนักวิปัสสนา
ลวงพ่อใหญ่นะครับทำไมสมมติว่าพระอาจารย์ไปปุ๊บหลวงพ่อผมจะมาขอเรียน วิปัสสนา วิปัสสนากับหลวงพ่อโอ้มาพิษมองแล้ว วัดหลวงพ่อเป็นสำนักวิปัสสนา วัดหลวงพ่อสำนักอวดกิเลส โอ้โหว่า เพราะอย่าง ครับ เพราะว่าพระมาปฏิบัติกรรมฐานมีหลากหลาย ครับ ส่วนมากมีแต่ทำส่งกึกก็ไปโอ้ได้ขันได้ไปส่งไหนเขาเอิ้นทำส่ง ครับ แต่ทางในบ่มีหยัง อืม จังสินะ ท่านว่าอย่างนั้น หลวงพ่อเพิ่นก็เลยเห็นว่าสำนักหลวงพ่อเนี่ยสำนักอวดกิเลสบ่เป็นสำนักวิปัสสนา ครับ ก็เพื่อว่าเตือนจิตสะกิดใจ ให้พระผู้ที่เพิ่นสัญจรมาว่าตั้งใจสิมาเจริญวิปัสสนา ครับ ว่ามาจริงบ่หรือมาหลอกหรือมาเพราะทำทรง อืม ซ้ำใดสนะ เพราะนั้นญาติโยมที่มางานฟังเทศน์สอดแจ้ง ที่พระธาตุหน้าดูนนี่ก็มีสองอย่างคือกัน ยังไง หนึ่งมา ครับ ทำทรงว่ามาฟังธรรม เป็น ทรง น้อ แล้วจะรู้ได้ไงล่ะพระอาจารย์ นี่เขาเอิ่นทำทรง บ่แมันทรงธรรมถ้าผู้ทรงธรรมต้องรู้เนาะฟังเนาะปวดเนาะ เออ ต้องรู้อิริยาบถง่วงเนาะก็รู้ ปวดขาเนาะก็รู้ อยากเปลี่ยนอิริยาบถเนาะก็เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเนาะก็เปลี่ยนกันเหยียดเท่าไป แล้วถ้าเครียดล่ะเครียด ฮะก็เครียดเนาะ ก็ เครียด ต้องรู้เนาะใช่ไหม แต่ว่าอย่าไปว่าฆ่าตัวตายเนาะอย่าไปว่าเด้ เออ นั่นล่ะคือโตวที่อันตราย ครับ เพราะนั้นการเจริญกรรมฐานการปฏิบัติกรรมฐานการฝึกศีลสมาธิปัญญามันต้องไปตามขั้นตอน ประเด็นหนึ่งที่พระอาจารย์ว่าเมื่อกี้ ครับยังไงฮะ บางคนอยากเข้าแต่สมาธิ ไม่ มือใดวันใดนั่งแหละมันบ่เข้าสมาธิบ่ได้โอ้โหวันนี้ไม่ค่อยดีว่ะ หงุดหงิด งดงิดงดงาดรำคาญ โอ้จะเข้าสมาธิ สรพัด อย่างเดียว ส่วนมากก็เป็นอย่างสี่หลาย ครับ ก่อนผมสิยางมาเวทีมองนี่ ยังไง ก็ว่าทำยังไง เดินจงกรมเสร็จแล้วจะนั่งสมาธิได้ทุกครั้งเหมือนเดิมทุกครั้ง เพราะชอบ อืมครับ อันนี้แหละโยม ถือ เพื่อนเอินว่า ติดว่ามันติดสมาธิเนี่ย ติดอหย่าง ติดสุข อืมติด สิ สุ บ ข พัฒนา สิมากจะอยู่ซ้ำนั่น คือ ความจริงการเจริญวิปัสสนาเนี่ยบ่ได้หมายถึงการเข้าสมาธินานๆนิ่งๆว่ามันยังสั่น อืมครับ มันต้องโหอิริยาบถโหทุกขเวทนาเกิดตอนใดทุกขเวทนามันเริ่มตอนใดมันสตาร์ทตอนไหนตอนหายใจเข่าครึ่งหนึ่งบ่เลยว่าหายใจเข่าจนสุดลมหายใจ มันปวดอยู่หมองใดเห็นชัดบ่ถ้าบ่ท่านเห็นชัดก็ต้องพิจารณาต่อไปครั้งต่อไป มันสิเกิดขึ้นตอนไหนและมันหายไปตอนใดหูพร้อม ครับ นี่เพิ่นจังเชิญว่าวิปัสสนาครับ อืมไม่ใช่สงบอย่างเดียวไม่ใช่ละ ครับ สงบอย่างเดียวมันจะไม่รู้มันจะไม่เข้าใจ กะขั้นสีว่าจังหนึงกะขั้นพื้นฐานก็เอิ้นว่าเซมกับนอนหลับ อืมครับครับครับ แต่ว่ามันสบายเพราะว่านั่งไปแล้วมันบ่ปวด นี่คนเฮามันบ่ต้องการทุกขเวทนา ครับ แต่อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องแรกคือทุ ทุ ก ก ข์ ข์นี่ ท่อทหาร โอ้โห สระอุ สุดยอด กอ มาก ไก่ขอไข่ไม่กระลั่นอ่านว่าทุกข์ หูจักบอ อ่า หูจักกันแล้วยัง ทุกข์เนี่ย เพราะฉะนั้นขั้นนั่งทุกข์แล้วก็อย่านอนทุกข์ อ้าวไม่ทุกข์สินอนทำ ฮะ หยังแหละเนาะมันทุกข์กันทั้งนอนนะ อย่าลืมนะโพธิฟังธรรมมีอานิสงส์แตกต่างกันเด้ ครับ ประเภทที่ว่านั่งไปฟังไปคุยไปนี่
กะสิอานิสงส์ได้อีกประเภท อา ห นิ นึ่ง สงส์ยังไง เป็นนกกระจอก มักคุยจอกจอกแจ๊กแจ๊กบ่คือนกเทศ นกกระจอกเทศได้อันนกกระจอก เดี๋ยวกระ กระ ซิ จิ บบ กระจอก ส่วนมากจะอยู่ทางโรงทานนะครับ อ่า จักอยู่หม่องได้ละ ผมเป็นโรคหูตึงผมบ่ค่อยได้ยิน ไม่ได้ยินเนาะ ครับ อีกประเภทที่สอง ที่สองยังไงครับ ย่ามฟังเทศฟังธรรมกะใส่ไม่คุยเคียขีดเขียนไป อืม จักเพิ่นบอกจบหอดใส่บ่จักพวกนี่ส่วนมากไปเป็นขีดกระเดือน คืออีหยัง ใส่เดือน ไส้เถื่อน โอ้ย อีกประเภทหนึ่งมัน ครับ ฟังไปโอ้ยมาไหว้ตาย อืม โอ้ยนอนก่อนมาไหว้ดอก โอ้ยเอ็นลงสิใครเนี่ยจังหน่อยบ่เป็นตาตายปานใด แม่ อันประเภทนอนฟังนี่ อาจารย์ เพราะฉะนั้น พระอาจารย์ อานิสงส์กะ ทำเอฟเฟกต์เสมือนอยู่ เป็นยังไงครับอานิสงส์ อานิสงส์ก็เป็นงูเหลือมใหญ่เลยครับกินเลยก็นอน โอ้ ตื่นขึ้นมาหิวก็หาหลาเหยื่อมัน โดนใครก็ไม่รู้เนี่ย จังว่า เพราะนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมน้อมไม่ออก มาฟังสอดแจ้ง แต่งสุดขาวก็ฝากไว้นิดหนึ่งบ่ฝากหลายดอกเฮ้าแต่งชุดขาว กายขาว อย่าเป็นคนใจดำเด้อ โอ้ อันนี้ผมเชื่อว่าญาติโยมเราไม่มีใครใจดำสักคนเลยเนี่ย เอาไม่ สิ สา เห็น ธุไอ้ ผู้ ตัว ใด เองแล้ว ใจดำผู้ใดบ่ใจดำสิเห็นตอนใด ตอนไหน หนึ่ง ฮะตอนไหนนะ หนึ่ง หนึ่ง ตอนไปห้องน้ เอ้าไปเห็น ำมี ยัง ใคร ไง กล้าเสียสละไหม โอ้ สมมติว่าไปพ่อท่องคำเฮ็ดยังไงหนึ่งบ่ต้องด่าเขาเฮ้ยไปนู้นสิตายจะบ่รัก โอ้ ก็บ่ต้องบน จัดการซะเลยโชคโอ้ยวาสนาคอยเฮง บารมี ล้างคัด ได้บา ให้สะ ได้ อาด ได้บารมีเยอะเลยนะครับ มือนี่คัดหัวข้อหันให้ โอ้ สะอาดเลยมันดังอูดฝุ่น ครับ สบายใจ ผู้อื่นมาเขาก็สบายใจเขาสิบ่บนคือเฮา อืม นี่ได้อานิสงส์ทันตา โอ้ได้บุญทันตาเลย นี่เขาเอ่นว่า ชุดแต่งกายก็สีขาว ใจก็ไม่ดำซ้ำนี่ก็เอา ครับ เฮ็ดได้บ่ผู้ใดเฮ็ดได้ก็สาธุอีกสองบัดสมมุติว่าฟังสอดแจ้งแล้ว ครับ บ่แสดงอาการใจดำกล้าบ่เห็นขยะ โอ้ อยู่ใกล้เคียงในสายตาตามเก็บให้หม เก็ ด บอืม ตามเก็บให้เบิดลงถังให้หมดปลาอยู่ในสระขยะต้องอยู่ในถัง นักฟังธรรมชื่อเสียงดังต้องเก็บขยะได้ อืมครับ เฮ็ดได้บ่โยมได้ยินชัดเจนตัวนี้เฮ็ดได้ว่าซั่นตอนนี้ผมหูบ่ตึงเด้ อ๋อ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องญาติโยมผู้ที่มาฟังธรรมในมื้อนี้อันมองนี่นะ ได้บุญยกระดับจิตก็สูงสตังค์ก็อยู่กระเป๋าเท่าเดิม อืม เห็นบ่มองได้บุญ นี่คืออยากให้แท้เฮาพัฒนาเสร็จแล้วญาติโยมก็ไปเผยแผ่สอนลูกสอนหลาน ให้เก็บขยะเป็นที่เป็นทาง อะไรควรจะอยู่ยังไง ร่องเท่าควรจะอยู่หม่องใดจังสิเหมาะสมที่ว่างเกิบมองใดควรที่จะว่างหนังสือ มองใดควรที่จะว่างทั้งขยะ ครับ มันต้องมีระบบระเบียบอย่างเพิ่นปูศาสตร์ไว้ซื้อเอียดเลี้ยแต่โยมก็นั่งมางอมางองมองแงงก็ใส่ได้ อืม แบบมางอมางอง เห็นบ่ก็นี่คือเฮาต้องมาจัดระเบิดศีลก็คือการทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นระเบียบศีลเฮ็ดหยังรักษากายให้ปกติ สมมติว่าโยม อยู่ข้างบนมีหยังคือสินผม จัดระเบียบวิจัยก็ต้องมีหวีบ่แม่นใส่นิ้วมือสาง
แม่นบ่ ครับ นี่คนมีปัญญาเขาก็หารายได้จากเส้นผมมนุษย์นี่โอ้หลายแสนล้านพันล้านมหาศาล ครับ เฮ็ดหวีมาขายเฮ็ดยาสระผมมาขายผมดำก็มาย่อมให้มันงอกผมงอกก็ย่อมให้มันดำอยู่ซ้ำนี่กลับไปก็มาอยู่แค่นี้ก็รวยแล้ว โอ้ นี่ศีลครับนี่ ศีลฮะ จัดให้เส้นผมเป็นระเบียบ อืม แค่เฮ็ดยางรัดผมมาขายเขาก็รวยล่ะ อืม อยากให้ผมมีสีสันงามก็ใส่ยาสระผมสั้นสินสั้นเสือใส่ก็งามก็รวยอีก เห็นบอกเขาฉลาดเอาเงินโยม เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเฮ็ดจะได้เขาจังสิได้ครบ นี่แหละคือเรื่องที่สำคัญจังว่ามาฟังเทศสอดแจ้งนี่ก็เป็นการมาฝึกได้ผู้ใดสิเป็นใส่เดือนกิ่งคือสิเป็นงูเหลือมใหญ่ก็เลือกเอา เลือกเอาเนาะ เลือกเอา โอ้ โยมสิเลือกหยัง งูเหลือมเต็มเลย ผู้เฒ่าโบราณพ่อใหญ่รุ่นปู่รุ่นย่าเพิ่นสิถือเด้อาตมาจัดรายการทั้งวิทยุมา22 ปีพระอาจารย์สรายุทธพระอาจารย์ฉลัดแม่นเบิดอาจารย์ผู้เพิ่นเป็นพิธีก่อนมีแต่นักจัดรายการแต่บ่ดังดอก โดยเฉพาะชัดเจนว่าเป็นหยังคือบ่ดังย่ามเว้าบ่มีไม่มิดจิหลีบ่ดังเพิ่นก็สิสอนให้เห็นว่าไทเฮาเจ้าข่อยนี่เมื่อเฮาสิมาศึกษาเรียนรู้ศีลสมาธิปัญญาก็อาศัยการฟังเห็นบ่ธรรมชาติสร้างมามีหูซ้ายและหูขวาจมูกมี2 รูตามี2 ข้างแต่ปากมีอันเดียว ทำไมน้อยกว่าเพื่อน เห็นบ่ยุติธรรมบ่โยมว่ายุติธรรมบ่คันมี2 ปากเอาสิอยู่จังได๋เอา คนผู้เดียวลองมึงดูล่ะปากเดียวซ้ำนี่ก็โอ้ยังบ้านแทบแตกแล้วบ้านบังหลังเนี่ยบางคนนะขาดยังขาดศีลขาดระเบียบพอบ้านอยู่บนบ้านชั้น2เมบ้านอยู่บ้านชั้นล่างต่างคนต่างเคลียร์อันนี้ละกองแก้วจังสิละ ก็จะเขาเอิ้นยังเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ไปมาบ้านแตก พ่ออย่างพ่อขาดศีลเคลียร์ไปเคลียร์มามันพูดมีนัดมีกิกมีกอกแก๊กพุ่นละ เอิ้นว่าศีลเบิดสภาพ คือบ่มีศีลในหัวจิตหัวใจแล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาจิตใจขาดสมาธิจิตใจก็สึกหรอเสื่อมโทรมสภาพไปหากิกพุ่นเด้บาด สันติภาพเกิดไม่ได้ สันติภาพบ่เกิด ศูนย์ มีแต่โลกสลายบาด ครับ ปัญหาสะท้อนมาถึงวัดได้ครับบาด ยังไงฮะ หลวงพ่อลูกข้าน้อยติดยานี่บวชได้บ่ มาแล้ว มันเมาแล้วมันติดยาบ้า โอ้ มักนั่นก็ไปลักมอเตอร์ไซค์เขา บวชได้บ่ข้าน้อย อยากบวชได้บัดบวชยังบวชหนีตะล่าง บวชหนีตำรวจบ่แม่นบวชอยากพ้นทุกข์นี่คันแนวนี่อุปชาได้ให้บวชอุปชานั่นก็เสียอุปชาคือกันโยม แล้วก็สร้างปัญหาให้เยอะแยะ สั่งปัญหาให้สังคมบ่มีสันติภาพเกิดขึ้นบ่ได้ย้อนหยังย้อนบ่มีศีล ฉันต้องเริ่มต้นที่ศีลเนี่ยให้ดี ต้องเริ่มต้นที่ศีลครับ ให้ดี คือต้อง ไม่โห ฝึก ด ระเบียบ ร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติ ครับ ซ้ำนี่เป็นพื้นฐานเฮ็ดจังได๋เฮามีลูกมีหลานเฮาสิทายทอดให้ลูกให้หลานจังได๋บัดมันก็ต้องเริ่มที่แม่แก้ที่พ่อก่อที่ลูกปลูกที่ครูอาจารย์ไหว้วานพระสงฆ์เป็นลำดับที่5เป็นหยังจังมาไหว้วานเพิ่นอ้าวกะลูกหลานเล้นเฮาเป็นผู้ที่มีสมองดีกะทรงมาบวชในฤดูร้อนสมองดีเรียนเก่ง
เอามาบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสิได้มีพระดีๆในวัดอย่าเอาขี้เหล้าเมายามาบวชแต่คันเอาขี้เหล้าเมายามาบวชบัดเทื่อว่าพื้นพระเพราะว่าจะได้พระดีๆแต่หาแต่คนขี้ไล่ไม่ให้หลวงพ่อบวชให้มันตรงกันบ่โยมระหว่างความคิดกับความต้องการตรงกันบ่นี่แหละพุทธศาสนิกชนเฮาบ่ศึกษาเรียนรู้พื้นฐานบ่ดีตึกมันก็ถล่มเพราะยังบ่ตอกเสาเข็มบ่ดีถ้าคำมันนี่ดินเสาเข็มเขาพูนเขาตอกลงฮอดแกนโลกพูนเพราะฉะนั้นมาฟังเทศฟังธรรมอะไรก็ต้องเสาเข็มให้ดี นอนนานงานน้อยใช้บ่อยเงินหมดมีเงินหน้าสดหมดเงินหน้าแห้งแจ้งจังป้างพระจนเมื่อเนี่ยยังบ่ทันตื่นครับผม ท่านพระอาจารย์ต้นฟังพ่อพระครูโสภิตพูดถึงเรื่องศีลอาจารย์จะเสริมสมาธิกับปัญญาหรืออะไรยังไงนิมนต์ครับ ครับขอบพระคุณครับ ครับผม ทีแรกก็นึกว่าท่านจะมาทำสงฆ์ ท่านพระครูเกษมพิโสพลนะท่านมีทรงธรรมนะครับทรงธรรมก็คือเนี่ยนำสาระความรู้มาสนทนาธรรมมาบรรยายธรรมว่าใครจะเป็นนกกระจอก ใครจะเป็นงูเหลือม ธรรมะก็เป็นเรื่องของเหตุผลใช่ไหมแต่ทีนี้ท่านพระครูประหลัดท่านบอกว่าจะต่อยังไงท่านพระครูเกษมพิโสพลได้กล่าวถึงเรื่องศีลความปกติทางกายทางวาจาซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับสุขรับทุกข์แตกต่างกันไปถ้าจะมีตัวอย่างในสมัยพุทธกาลในเรื่องจุลกรรมวิพังคสูตรที่มีพราหมณ์ไปถามพระพุทธเจ้านะว่าคนเราทำไมเกิดมานะอายุสั้นพันตายเร็วนะทำไมคนเราเกิดมาอายุยืนเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ตอบคนที่อายุสั้นเนี่ยนะในอดีตนะมักเป็นคนที่ชอบทำปาณาติบาตหรือที่เราเรียกกันว่าฆ่าสัตว์เนี่ยคนที่อายุยืนนะก็คือคนที่นะเว้นนะจากการทำปาณาติบาตเนี่ยหรือคนที่มีโรคภัยเบียดเบียนมากนะทำไมคนบางคนนี้ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนนะก็พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าคนที่มีโรคภัยเบียดเบียนมากเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบทรมานสัตว์เบียดเบียนสัตว์ทำร้ายสัตว์เนี่ยคนที่นะไม่ค่อยมีโรคภัยมาเบียดเบียนนะยกเว้นแต่นะโรคที่เกี่ยวกับทุกข์ประจำสังขารปวดหนักปวดเบาอย่างเงี้ยนั้นเป็นทุกข์ประจำสังขารนะที่พระครูเกษมบอกว่าใครจะทนได้บ้างไปเจอทองคำทีแรกก็นึกว่าทองจริงๆ จะทำใจได้ไหมอย่างเงี้ยทีนี้คนที่นะมีโรคภัยเบียดเบียนน้อยนะพอไม่เบียดเบียนสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนี่เรื่องเกี่ยวกับศีลนะต่อมาก็เกี่ยวกับสมาธิในไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญานี่คือพระพุทธศาสนาของเราเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าถามว่าพระพุทธศาสนาคืออะไรเราตอบไตรสิกขาก็ได้นะคือการฝึกนะฝึกหัดเหมือนญาติโยมมาเนี่ยมาฝึกมาหัดทีแรกก็ทำทรงไปก่อน ทำทรงให้คือไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าโยมจะบางคนนี่แว่นตาดำอีก สบายเลยนะผู้ใหญ่ลี ใส่แว่นตาดำ เดี๋ยวก็ไม่กี่มากน้อยก็สว่างเดี๋ยวพระครูอุดมวรานุวัตรก็จะมาชวนกล่าวชิตังเมเนี่ย ชิตังเมเอาวกกลับมาว่าเรื่องสมาธินะการรักษาใจให้มั่นนะให้สงบบ้างปัจจุบันนี้เป็นปัญหาระดับโลกอีกเช่นกันที่คนเราเนี่ยประสบกับความทุกข์เหมือนครูบาอาจารย์ที่เคยขึ้นมาแสดงธรรมเมื่อหัวค่ำเนี่ยทุกข์เพราะนะเช่นว่าเป็นอะไรล่ะซึมเศร้าเง่าง่อยเนี่ยเสียสมาธิไม่มีสมาธิเด็กลูกหลานเยาวชนเขาก็มีคำบอกว่าสมาธิสั้นนะทนอะไรนานๆไม่ได้ไม่เหมือนครูบาอาจารย์เนี่ยทนได้เป็นคืน
ไม่รู้ว่า อยู่ทนหรือทนอยู่ก็ไม่รู้นั่นรถเข้ามาส่งแล้วก็กลับ มาแล้วร่วมเนื้อร่วมตัวมาแล้วหาได้ที่ไหนเสียเงินค่ารถด้วยมาอดนอนด้วย นี่แหละเป็นการฝึกนะเป็นการฝึกเป็นการศึกษาที่ได้บอกว่าเด็กลูกหลานเยาวชนทนอะไรนานๆไม่ได้นะใช้สื่อโซเชียลอะไรต่างๆปัดหนี้บ้างอะไรบ้างเขาก็เลยตอบสนองนะทำมาให้เหมาะกับคนที่ดูอะไรได้ไม่นานก็เป็นเขาเรียกแพลตฟอร์มหนึ่งนะถ้าภาษาโซเชียลเขาบอกบ้านสีดำเป็นอย่างนี้บ้านสีแดงเป็นอย่างนี้บ้านสีฟ้าเป็นอย่างนี้บ้านสีเขียวเป็นอย่างนี้ตอบโจทย์นะสำหรับผู้ที่ต้องการนะต้องการแบบนี้เขาก็ทำแบบนี้มาให้ก็เป็นที่มาของคำว่าสมาธิสั้นนะตั้งมั่นอะไรไม่ได้นานนะเปลี่ยนแปลงเร็วแต่ทีนี้ผลเสียต่อมาก็คือไม่ค่อยได้ฝึกตัวเองก็ไปว่างไอ้เทคโนโลยีเช่นปัจจุบันเนี่ย AI เห็นไหม ครับ AI นี่โอ้โหบางคนนี่เชื่อเป็นตุเป็นตะนะไม่ใช่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ใช่จะว่าคนอายุมากหรือว่าคนอายุน้อย ครับ แต่ถ้าขาดการพินิจพิเคราะห์พิจารณาเนี่ยก็หลงเชื่อไปได้นะอย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็มีช้างขี่จักรยาน ครับ ขี่บนถนนแล้วก็ทำท่าเป็นคนไปถ่ายแม่ลูกก็มาเที่ยงกันมันจะขี่ได้ยังไงแม่ก็บอกเขาฝึกมาดีลูกก็จักรยานมันล้อนิดเดียวช้างตัวเบลอ ครับ ก็เชื่อกัน เชื่อเป็นตุเป็นตะเลยมีมามากมายในสื่อที่เราใช้สื่อที่เราเห็นหรือสมัยก่อนไม่มีนะไม่มีแบบนี้แล้วใครมาทำล่ะอ้าวเทวดามาทำมารมาทำให้ นี่ ครับ มีมาตั้งแต่สมัยเนี่ยดึกดำบรรพ์นั่นแหละ เรื่องแบบนี้ถ้าขาดสติพิจารณาขาดสมาธิแยกแยะเนี่ยเหมือนพระอริยะบุคคลพระอรหันต์จะแยกแยะได้อันนี้มารใช่ไหมเจ้าเป็นใครมารก็บอกฉันเป็นมาร นี่เป็นใครเนี่ยเจ้าเป็นเทวดาหรือเป็นคนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ท่านมีสติมีสมาธิจากการฝึกทีแรกก็ทำทรงไปก่อนทำทรงนั่งตัวตรงดำรงสติให้มั่นนะระลึกลมหายใจเข้าออกเนี่ยมีสตินะอยู่ในท้องพองท้องยุบนะก็ฝึกนะทำทรงไปก่อนทำให้คือไปก่อนแหละ เรียกว่า นี่ ฝึกจากนอกเข้าใน ใช่จากในเข้านอกจากนอกเข้าในจากชายแดนเข้าสู่ลึกๆเข้าไปวางไข่วางอะไรก็ว่าไปไม่ใช่นำไปชายแดนออกพาผมออกนู่นอีกแล้ว ไปกัมพูชาก็ ในสมาธิประโยชน์นะก็ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่ตั้งมั่นคงแล้วจะดียังไงล่ะก็คนเราเดี๋ยวก็ต้องไปเจอสิ่งกระทบนะแล้วมันก็จะดีบ้างไม่ดีบ้างถ้าเราตั้งหลักจิตใจได้ บางคนเขาเข้าใจอย่างนี้ว่าการมีสมาธิหรือการทำสมาธิก็คือการหลับตานิ่ง อ๋อที่บอกว่าข้อเข้ากินเรียกว่าบิณฑบาตเห็นไหม กินแล้วนั่งหลับตาเรียกว่าภาวนาปฏิบัติ ๆ ครับ นะถ้าหลับสนิทจะบอกว่าบำเพ็ญกิจวัตรนะพูดมากน่าลำคาญเขาบอกว่าเชี่ยวชาญปริยัติ ครับ อยู่ป่าหลายปีนะมีดีกรีชะมัดนะพอนะได้ที่มีสถานนะก็อยากจะเป็นสมภารเจ้าวัดนะชวนคนนั้นคนนี้ทำบัญชีเสียอัดแจกเครื่องรางของข้างเสียงดังเหมือนจุดประทัดนะพอมีเงินมีทองก็อยากจะของคฤหัสถ์ ครับ พอศึกห้าลาเพศเขาบอกว่าก็เลยเป็นเปรตอยู่ข้างวัด แต่ไม่ได้ว่าวัดไหนนะ ไม่ใช่ข้างๆ อันนี้คนเก่าเล่ามาแล้วก็นะกินง่ายตื่นยากพูดมากงานน้อยอันนี้คืองานของพระเลยแหละกินนี่ภาษาชาวบ้านแต่พระเราเรียกว่าชั่นง่ายนี่ชั่นง่ายคือพิจารณาเอาที่เหมาะที่พอดีนะพูดมากนี่แหละสโลแกนค่ำคืนวันนี้เลยจะขาดผู้พูดไม่ได้ ต้องพูด ถ้าไปวัดป่าสะพานซ่องกับหลวงพ่อบัวเรียนเนี่ยท่านก็ฟังเอ้าทำไมรายการเงียบล่ะ
อย่าให้เงียบสิอย่าให้เงียบถ่ายทอดสดอยู่ เดินมาเลยนะครับโอ้ควานห้า ครับ โอ้หลวงพ่อไม้แบตมันเสีย โอ้ เดี๋ยวผมไปเอาไม้มีสายก่อน ครับ เปิดประตูไปห้องเครื่องเสียงดุดว่าตาเห็น ครับ ผมก็กลัวไฟจะช็อตตามไปดู นี่หลวงพ่อผู้เรียนที่เราดูจัก โอ้ยอมใจนะยอมใจท่านเลย นี่ วันนี้ นี่เราอะ วันนี้มาบอกไม่ พูด มานะ ติดศาสนกิจอะ ครับ ติด ครับ งาน อืม พูดมากต้องพูดอย่าหยุดไม่ถึงว่าบอกสอนตามที่ได้ศึกษาที่ได้รู้นะงานน้อยเนี่ยก็คืองานแบบชาวบ้าน งานที่ไม่เกี่ยวกับงานละกิเลสนะไม่เกี่ยวกับงานละกิเลสที่บอกว่าพระครูบอกว่านั่งหลับตาซื่อๆนะทำสมาธิ ฮะ นะแต่ว่าเป็นบาตรเป็นท่านนะครับ เป็นข้อฝึกก็ต้องฝึกไปแหละแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีครูบาอาจารย์ ครับ นะมีบทฝึกที่ถูกต้องนะถูกต้องอย่าไปฝึกผิดบางทีก็ออกมาเพี้ยนบ้างนะบางทีเนี่ยนะก็เลยเล่าในรถบอกว่าเนี่ยที่พระธาตุนาดูนเนี่ยเป็นเมืองเก่าแก่นครจำปาสีสมัยทวารวดีบ้านเราก็มีอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวโยมอย่าไปนั่งเคลิ้มตื่นขึ้นมาลำป้อเลย ฉันเป็นราชาสมัยนั้นสมัยนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวองค์ลงขึ้นมาเดี๋ยวจะยุ่ง ยุ่ง นะ เลย สมาธิก็ต้องรู้หลักรู้เกณฑ์ ก็คือสำคัญนี่ในหัวข้อของสมาธินะ ค ค รั รั บบ ที่ผ ครั ม บ ถามเนี่ยคือ ครับ เดี๋ยวจะถามอีก ครับ ขั้นหนึ่งก็คือว่า ครับ ชีวิตปกติของคนเราเนี่ยอาจารย์มีสมาธิได้ไหมฮะ อ๋อก็มี ครับ สมาธิชั่วขณะนะก็เรียกว่า ได้ บางครับเป็นคัดเรียกว่าอะไรอะคะนิกะสมาธิ คณิกะสมาธิ ไม่อุปจารสมาธิ อย่าง อัปปนาสมาธิที่บอกว่าที่เราศึกษาเราเรียนมาสมาธิมีสามระดับอย่างเงี้ย สาม นะ ระดับ ชั่วขณะนะถ้าวิปัสสนาเนี่ยใช้ชั่วขณะ แล้วก็เหมาะกับยุคปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีเวลามานั่ง ครับ ให้ตัวแข้งลมดับอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วโดย เพ เฉ ราะว่า พาะคนที่มีสมาธิสั้นๆเนี่ยใช้ตัวนี้เลย ใช่ อาจารย์เนาะ ก็เป็นประโยชน์ทางนั้น ถ้าเรารู้ ครับ รู้หลักรู้การฝึกนะมีเหมือนถ้าญาติโยมถามว่าในชีวิตประจำวัน บางคนเคยพามะพร้าวปอกมะพร้าวมันก็ต้องมีสมาธิเล็งเข้าไปก่อน ครั ใช่ บ ไหมเล็งเข้าไปก่อนผมเคยเสียสมาธิครับตอนทำงานวิทยุยุ่งอะมันยุ่งนะเอกสารหลักฐานนะเช้าวันหนึ่งนะครับ ก็จะชั่นอาหารเนี่ยนะไหมก็แกะผัดกะเพราครับ ฮะ แกะผัดกะเพรานะเสียสมาธินะเพลินไปก็เอาเนื้อผัดกะเพราไปใส่กระโถนเอาทุ่งมาใส่จาน นี่เสียสมาธิดีแล้ว ครับ จะทำส่งแล้วไหน เป็นไปได้ เสียสมาธิอย่าคิดหรือว่าพูดรายการอยู่เนี่ยจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ปากก็ไปอีกอย่างหนึ่งเสียสมาธิถ้าสมาธิดีนะก็จะจัดการงานต่อหน้าเนี่ยได้ ครับ ต่อหน้าเนี่ยได้ญาติโยมจะใช้ชีวิตประจำวัน ก็ได้ประโยชน์นะไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งตัวแข่งกันหมดนะครับ นี่ประโยชน์สมาธิ ครับ ในชีวิตประจำวันครับ ครับผม ครับ ฮะแล้วระดับปัญญาเลยท่านพระอาจารย์ ระดับปัญญานี่ก็สำคัญ ครับ นะสำคัญคือถ้าปัญญาคืออะไร ปัญญาเนี่ยถ้าความหมายเนี่ยก็แปลว่าความรอบรู้นะความรอบรู้อะไรเราจะไปรู้อะไรรู้รอบ ถ้ารู้รอบเรียกว่าปริญญา ครับ ก็นะรู้ในสัจธรรมความจริงของธรรมชาติก็ได้ รู้อริยสัจสี่ที่ครูบาอาจารย์ก็บรรยายบ่อยๆรู้จักทุกข์อันนี้มันทุกข์นะแล้วอันไหนมันสุขล่ะ ดูไปดูมารู้ไปรู้มา ก็ทุกข์ทั้งนั้นเลย แต่ที่เราเห็นว่าสุขเพราะเรามันทนง่าย ครับ นะมันทนง่ายนะทีนี้ถ้ารู้แล้ว รู้ต่อไปรู้ไปก็รู้ละรู้วางนะถ้าข้อภัยรู้ทุกข์ก่อนแล้วก็ไปรู้ว่าอะไรมันคือเหตุไอ้เจ้าตัณหาไอ้ที่เราเรียกว่า ความทะยานอยากนะไม่รู้จักพออะไรอย่างเงี้ย ครับ ไปหาเหตุของทุกข์เราเนี่ยอยากจะอย่างนั้น อยากจะอย่างนี้เหมือนบางทีจัดงานเนี่ยก็อยากให้โยมมาก่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจวางไม่หลงปงไม่ตกใช่ไหม ครับ แล้วก็นั่นแหละทะยานอยากไป ทีนี้ถ้ามันเกินหลักธรรมะเนี่ย
ความยากเนี่ยมีสองแบบเป็นธรรมกับไม่เป็นธรรมจำง่ายๆญาติโยม อ๋อ แบบเป็นธรรมก็คือจะได้อะไรก็ต้องให้ถูกต้องวันนี้ผมผ่านมาเส้นทางที่เดินทางมาเนี่ย ครับ ก็บอกญาติโยมนะจะพาไปไหว้พระนะวัดตะโกมีหลวงพ่ออะไรนะครับหลวงพ่อรวยนะแต่อาตมาไม่ได้หอบใจโซเข้าไปนะ นี่ ก็เลยจะพูดยังไงให้คือทุกใครก็รวยทุกคนไม่ใช่ทุกใครก็รวย ทุกคนก็อยากรวย จะเจอแผงลอตเตอรี่เขาก็บอกว่าวันนี้รวย รวย เข้าใจก็เข้าใจ แต่ทีนี้ก็บอกญาติโยมว่าพระพุทธเจ้าสอนประโยชน์ในปัจจุบัน ถ้าเราอยากจะได้เห็นธรรมะที่ถามว่าปฏิบัติแล้วได้ประโยชน์ในปัจจุบันคืออะไร ครับ ก็เลยสอนคาถาเศรษฐีใช่ไหมครับอุอากะสะเนี่ยก็เลยอธิบายอุเนี่ยอุทธานสัมปทาต้องขยันนะอารักขสัมปทาเนี่ยเมื่อได้มาแล้วต้องรู้จักเก็บด้วยนะอย่าไปเก็บไม่เป็นนะสูญเสียไปไม่ได้นะต่อมาก็นะการยานามิตตา ครับ กะเนี่ยนะคบเพื่อนดีโอ้คบเพื่อนดีนี่ดียังไงล่ะคบเพื่อนดีก็จะไม่มายืมเงินเราไม่ชวนเราไปลงทุนอะไรที่มันบอกว่าได้ผลดีนะได้ดอกดีระวังไว้ ถ้าเพื่อนใครมาบอกอย่างเงี้ยเตรียมตัว พ่นดกต้นมันจะตายซะก่อนก็บอกดอกมันดีต้นมันจะตายให้ไปทั้งเพื่อนให้ไปทั้งเงินลงทุนเสียให้กันมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นต้องคบเพื่อนดีด้วยนะอย่างกับก็เรียกว่าเพื่อนดีก็เรียกว่ากัลยาณมิตรญาติธรรมที่ญาติโยมมากันเนี่ยบางคนเนี่ยเพื่อนดีไปชวนมาฟังธรรมชวนมาปฏิบัติธรรมสั้นจรบูชาเนี่ยบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุนาดูลนะบอกโยมอาจารย์ไหว้เอาว่าตามนะต้องให้ว่าตามด้วยนะเพราะว่าปากเราเนี่ยได้มากล่าวคำสอนพระพุทธเจ้านะเอามากล่าวคำที่ดีทั้งบาลีทั้งไทยความหมายความแปลเนี่ยดีไหมดีปากมาเปล่งเสียงสาธุการหรือบทพระธรรมต่อมานะสมะชีวิตตาเลี้ยงชีวิตให้พอเหมาะพอส้มรายรับรายจ่ายเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้เรียกว่าประโยชน์ในภพนี้แหละที่เราจะเห็นกันนะในปัจจุบันต่อมาก็ประโยชน์ในภพหน้าก็เรียกว่าอริยทรัพย์ต้องมีศรัทธานะต้องมีศีลนี่เห็นไหมต้องมีฮิริโอตตัปปะนะต้องมีสุตตะนะคืนนี้โยมมีสุตตะการฟังการเพียรเนี่ยมาสร้างทรัพย์ภายในแล้วก็ต้องมีจาคะนะเดี๋ยวพระครูอุดมอ้าวโยมเร็วนะมาช่วยกันซื้อเครื่องยนต์เรือนะ เมื่อคืนผมทำบัญชีรายชื่อโยมใครจะนั่งตรงไหนก็พิมพ์ไปฟังพระครูอุดมไปแล้วก็ประสักพักโทรมาแล้วครับนมัสการว่าไงครับพร้อมไหมครับสัมภาษณ์ตอน4 ทุ่มอีกนะ โอ้ยอมใจนั่นเลยพระครูอุดมนี่ผมนมัสการครับพร้อมครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะทีมชมรมอะไรนะผมก็เลยถ้าพวกเราเนี่ยชมรมชมกันเองครับ ชมรมกู้ภัยจะร่วมด้วยช่วยกันได้ดีถ้าเรือไม่มีเครื่องยนต์นึกถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ๆแล้วก็คงจะลำบากก็ว่ากันไปได้ช่วยกันนะเนี่ยเรียกว่าจาคะได้บริจาคนะต่อมาก็ปัญญานะสำคัญนี่คือทรัพย์ที่เรียกว่าอริยทรัพย์นะน้ำไม่ท่วมไฟไม่ไหม้นะโจรปล้นไปไม่ได้เป็นของเฉพาะตนนี่แล้วก็ตามเราไปอีกจะได้สุขได้ทุกข์นะจะได้มีอยู่มีกินก็เพราะสิ่งเหล่านี้จะได้ร่างกายอย่างไรสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์จะได้ปัญญาดีหรือไม่ดีอย่างไรเพราะฉะนั้นคำว่าปัญญานี่แหละญาติโยมนะเหมือนแสงสว่างเมื่อมันเกิดแสงสว่างแล้วความมืดมันก็หายไปเราฟังธรรมะในพระไตรปิฎกเวลาจบเนี่ยเวลาคนฟังจะชื่นชมภาษิตของพระพุทธเจ้าก็จะกล่าวว่าเปรียบเหมือนนักคนเปิดข้องที่ปิดเห็นไหมง่ายข้องที่คว่ำชี้ทางบอกคนลงทางส่องประทีปในที่มืดเพื่อให้คนที่มีจักษุดีตาดีเนี่ยนะได้เห็น
แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนที่มีเทวดามาถามนะว่าอะไรเลิศอะไรประเสริฐพระพุทธเจ้าสอนว่าการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยชนะการให้ทั้งปวงรสของธรรมะนี่ชนะรสทั้งปวงรสเปรี้ยวหวานมันเค็มสู้รสชาติของธรรมะไม่ได้ความยินดีในธรรมเนี่ยชนะความยินดีทั้งปวงนะความสิ้นไปแห่งตัณหาชนะทุกข์ทั้งปวงสรุปว่าเราจะมีปัญญามาได้เนี่ยก็ต้องไล่มาจากศีลสมาธิปัญญาตามลำดับ บางคนบอกอ้าวแล้วทานให้ไปไหนล่ะ ทานการให้เนี่ยพอเรามีปัญญาเดี๋ยวเราก็รู้อ๋อเกิดมายากจนค้นแขนเพราะไม่ค่อยได้ให้ทาน เพราะฉะนั้นชาตินี้มีพอที่จะได้ให้จาคะเราก็ทำตามกำลังของเราแต่ทำก็ต้องยินดีอีกก็จะมีรายละเอียดลงไปอีกก็ไปปัญญาอีกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าไปนึกถึงมรรคมีองค์8ก็ต้องเริ่มที่สัมมาทิฏฐิก่อนก็เป็นปัญญานะทำให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นคืนนี้มาทำสิ่งเหล่านี้แหละนะทั้งศีลเราก็ได้นะสมาธิเราก็ได้ปัญญาเราก็ได้ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่เห็นคุณค่านะเพราะว่าไม่ได้เป็นวัตถุอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอชื่นชมนะยินดีอนุโมทนาญาติโยมทุกคนเลยแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะที่ได้ช่วยกันครับก็พอสังเขปเดี๋ยวครูบาอาจารย์รูปต่อไปจะได้ร่วมสนทนาต่อพระอาจารย์ชลัดครับรอบสุดท้ายก่อนจะหมดเวลาอีก10 นาทีตรงนี้ครับผมพระอาจารย์อยากจะสรุปที่เราเสวนากันวันนี้ยังไงเรื่องของไตรสิกขาโดยเฉพาะท่านพระอาจารย์ชลัดเองเนี่ยมีวิธีการแนะนำบอกญาติโยมให้ปฏิบัติเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ท่านพระอาจารย์ทำอยู่พระอาจารย์อยากจะบอกกับญาติโยมที่ชมอยู่ทางบ้านยังไงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ฮะอุบายในการที่ให้ญาติโยมเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาศีลโดยพื้นฐานก็เราเป็นผู้รักษาศีล5สำหรับผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติเป็นพื้นฐานศีล5เนี่ยนางวิสาขาอนาวินทิกาเศรษฐีก็รักษาศีล5เป็นโสดาบันได้ โดยที่ไม่ต้องบวชแต่เป็นการประพฤติเป็นการปฏิบัติหรือเป็นบุญเป็นบารมีการที่เราได้น้อมประพฤติปฏิบัติไตรสิกขาก็คือเริ่มที่ตัวของเราคนรอบข้างคนในบ้านเพราะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเพราะคนในบ้านไม่มีศีลเริ่มในบ้านก่อนสามีไม่มีศีลภรรยาไม่มีศีลก็วุ่นวายแต่ถ้าสามีมีศีลภรรยามีศีลพอไม่มีศีลบ้านนั้นก็มีความสงบสุขนะเพราะฉะนั้นศีลต้องเริ่มที่ตัวเราและก็บุคคลที่อยู่ใกล้เราต้องสอนให้เขาเป็นคนมีศีลพ่อแม่สอนโลกให้มีศีลนะพ่อแม่ก็ได้โลกที่ดีโลกที่มีความกตัญญูโลกที่ไม่เกเรไม่สร้างความเสียหายมาสู่พ่อแม่สู่วงตระกูลเพราะเป็นบุคคลผู้มีศีลเพราะศีลนั้นเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์สมบัติรูปสมบัติและเป็นเหตุให้เกิดนิพพานสมบัติด้วยบุคคลผู้ใดรักษาศีลคนนั้นรวยโยมนะโยมลองคิดพิจารณาที่เรามีเรื่องวุ่นวายที่ชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะอะไรเพราะเรามีศีลหรือไม่หรือคนในบ้านเรามีศีลหรือไม่ถ้าภรรยามีศีลสามีมีศีลเนี่ยการค่าใช้จ่ายมันก็พอแต่ถ้าภรรยามีศีลสามีไม่มีศีลหรือสามีมีศีลภรรยาไม่มีศีลเนี่ยคุณโยมก็จะไม่พอเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยจึงเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์สมบัติไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตอันเป็นมนุษย์แม้แต่สัตว์สงวนก็ไม่ได้เนี่ยก็เป็นเหตุทำให้เหล่านั้นเสียโภคทรัพย์สมบัติขึ้นลงขึ้นศาลมันเสียทั้งใหญ่เสียสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นการรักษาศีลเนี่ยถือว่าเริ่มที่ตัวเราและพยายามสอนให้คนในบ้านมีศีลและบ้านนั้นก็จะเป็นวิมาน
แล้วบ้านนั้นก็น่าอยู่เพราะอยู่กับคนมีศีลถ้าอยู่กับคนไม่มีศีลก็มีแต่ความทุกข์ศีลสมาธิคือความตั้งมั่นพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าคนนี้นั่งเป็นวันและเป็นบุคคลผู้มีศีลเป็นคนผู้มีสมาธินะนั่งทั้งวันดูตอนไหนโยมดูตอนกระทบดูตอนกระทบนี่ของจริงของจริงนะสามีด่าเรานิ่งได้ไหมโยม ไม่ด่าตอบอ่ะไม่แสดงก็มีสมาธิไหมมึงด่ากูนี่มึงไม่ต้องกินอะไรหรอก หากินเองไงนั่นแปลว่าไม่มีสมาธิ ไม่มีสมาธิก็ดูการกระทบโยมนะดูกระทบนี่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสเราเป็นธรรมชาติโยมนะมีตาก็ต้องเห็นมีหูก็ต้องได้ยินมีจมูกก็ต้องได้กลิ่นมีลิ้นก็ต้องลิ้มรสมีกายก็ต้องสัมผัสมีจิตใจก็ต้องนึกคิดพุทธเจ้าทรงตรัสเป็นกลางๆว่ารูปเสียงกลิ่นรสกายถูกต้องสัมผัสก็ดีถ้าสิ่งเหล่านี้เขาเข้าไปคล้องเข้าไปเสพแล้วกุศลเรามันเจริญขึ้นบาปมันลดน้อยถอยลงไม่เป็นไรเสพได้แต่ถ้าเราไปเสพแล้วคุณงามความดีเรามันลดถอยลงแล้วมีแต่บาปมีแต่ความทุกข์รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งเหล่านี้ต้องเลิกแล้วมาผิดทางแล้วครับนี่คือพระพุทธเจ้าตัดเอาไว้หลักง่ายๆหลักง่ายๆเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยสมาธิเนี่ยอยู่ที่การกระทบโยมถ้ากระทบแล้วนิ่งได้เนี่ยเขาด่าเราไม่ด่าตอบเขาฟ้างมาเราไม่ฟ้างตอบนะเขาขับรถปาดหน้าเราเบรกไปไม่เป็นไรขอบคุณแปลว่าสมาธิดีสมาธิดีนี่ดูตอนกระทบเนี่ยคนนั้นแหละโยมเป็นคนผู้มีสมาธิเป็นผู้มีสติพระพุทธเจ้าให้ดูตรงนี้ไม่ได้ดูว่าโอ้คนนี้นั่งตัวตรงนั่งหลับตาบางคนตัวตรงก็จริงบางทีก็ไม่สงบนะโยมนะทำได้นะ นั่ง2-3 ชั่วโมงก็วุ่นวายไปหมดแล้วสารพัดเรื่องนะโยมก็บอกตอนนี้ก็ฟังทำโดยเคารพแล้วนะโยมนอนฟังเลยนะ โยมบอกว่าการปฏิบัติมี4 อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนนะตอนนี้โยมขอนอนฟังก็แล้วกันเนี่ยไม่ได้หลับจริงหรอกเมื่อยโยมเพราะฉะนั้นศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาเนี่ยปัญญาในทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าสุตตมยปัญญาเกิดจากการเล่าเรียนการศึกษาหรือการฟังไม่ว่าฟังจากครูบาอาจารย์อ่านหนังสือจากคำบอกเล่าติเตียนในทางที่ดีของกัลยาณมิตรของพ่อแม่เนี่ยเรียกว่าสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาคือการคิดการพิจารณาคือจิตของเราคิดพิจารณาปัญหาต่างๆที่จะแก้ไขภาวนามยปัญญาก็มีทั้งสมถะและก็วิปัสสนาที่เราไปเข้ากรรมฐานหรือไปพึ่งปฏิบัติเนี่ยก็เพื่อให้เห็นสัจธรรมภาวนาปัญญานั้นเราต้องลงมือประพฤติปฏิบัติเองโดยมีผู้รู้ครูบาอาจารย์คอยแนะนำเนี่ยปัญญาที่จะเกิดปัญญาจึงมี3 ระดับแบบพื้นฐานก่อนสุตตมยปัญญาโยมมาฟังนี่ได้ปัญญาเยอะเลยโยมนะเอาไปต่อยอดเมื่อมีพื้นฐานเป็นสุตตมยปัญญาแล้วโยมก็มีจิตตามยปัญญามันก็จะแตกแขนงออกไปอีกฟังรูปนั้นไม่เข้าใจฟังรูปนี้ไม่ถูกใจฟังรูปนี้ถูกใจติดกันเทศมากหน่อยถวายเยอะหน่อยถูกใจ เรียกว่าสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาคือฟังแล้วฟังรูปนี้เข้าใจแต่ฟังอีกรูปอาจจะไม่เข้าใจนะเพราะปัญญาคนก็มีหลายระดับภาวนามยปัญญาขณะที่โยมนั่งแล้วก็ภาวนาไปด้วยอาจจะเป็นสมาธิอาจจะเกิดแสงสว่างในจิตในใจในดวงจิตนะปัญหาอะไรที่คาราคาซังคิดไม่ออกนะก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นี่เรียกว่าปัญญาเพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยถือว่าเป็นของสากลไม่ได้อยู่เฉพาะพุทธศาสนาเท่านั้นไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่ต้องมีศีลสมาธิปัญญาซึ่งเป็นหลักของมนุษย์ที่จะต้องพัฒนาตัวเองด้วยอาศัยพื้นฐานเรียกว่าเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญาเมื่อเราทำได้เนี่ยสันติภาพมันมาเองโยมนะมันมาโดยอัตโนมัติหลวงพ่อวิริยังบอกว่าสมาธิเนี่ยขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำคือต้องทำวันละ5 นาที10 นาทีไม่จำเป็นจะต้องเท้าขวาทับเท้าซ้ายนะ
เราทำงานเรานั่งโต๊ะเราก็นั่งให้นิ่งเป็นการสะสมพลังจิตเหมือนน้ำหยดใส่ถังใส่ตุ่มทีละติ๊กตอกติ๊กตอกมันสักวันหนึ่งก็เต็มเมื่อเต็มแล้วถึงพลังจุดอำนาจโยมก็สามารถนำตนให้พ้นจากความทุกข์การจากเวียนว่ายตายเกิดได้สมาธิที่ทำจิตใจให้สงบทั้งกายปัสสันติจิตปัสสันติกายละหุตาจิตละหุตาโยมก็ต้องทำด้วยแล้วสมาธิการงานเป็นคณิกาสมาธิก็ต้องทำว่างๆเราก็ทำสมาธิให้เกิดความสงบพอนั่งหลับตาแล้วมันเห็นตัวเองโยมนะมโนทวารมันก็เปิดไปรับสัญญาเก่าๆจิตเนี่ยมันรู้แบบสัญญารู้แบบปัญญารู้แบบวิญญาณในโยมฟังนี่ก็เป็นสัญญาแล้วเกิดปัญญาพอนั่งหลับตาแล้วมโนทวารเปิดไปรับรู้เรื่องราวต่างๆมันมองเห็นตัวเองทั้งข้อดีและข้อไม่ดีบางทีเรื่องราวต่างๆผ่านมากาลครั้งไหนก็ไม่รู้นะพอนั่งสมาธิแล้วมันผุดขึ้นมาหมดเลยแล้วเราก็จะได้แก้ไขตัวเองอ่านตัวเองบอกตัวถูกนี่เรียกว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไตรสิกขาเป็นหลักสำคัญในทางพระพุทธศาสนาศีลสมาธิปัญญาเมื่อเรามีศีล5นะโยมต่อไปมันก็พัฒนาไปเองนะพัฒนาไปศีล8ถ้าเป็นผู้ชายก็ศีล227ถ้าเป็นผู้หญิงก็ศีล311นะคงไม่มีแล้วภิกษุณีแต่ก็ไม่ต้องเสียใจโยมนะเพราะ จะเป็นศีล5หรือศีล8เราก็สามารถที่หลุดพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดสู่พระนิพพานได้ก็ขอสรุปว่าในค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นพระก็ดีหรือเป็นญาติโยมก็ดีต้องมีศีลสมาธิปัญญาไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญาแล้วเราก็จะมีความสุขเพราะอาศัยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นหลักที่ความสุขไม่ใช่ว่าเรามีเงินมากมีเครื่องประดับมากมีบ้านหลังใหญ่มีทองมีเพชรประดับแต่ถ้าไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้โยมพ้นจากความทุกข์ได้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านได้นำหลักศีลสมาธิปัญญาพระที่มาเทศนะตั้งแต่หัวค่ำก็ไม่พ้นศีลสมาธิปัญญาทั้งนั้นเลยโยมนะก็อยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาแต่ท่านก็ไม่ได้พูดโดยตรงแต่ก็อยู่ในหลักของคำว่าศีลสมาธิปัญญาก็ขอให้ญาติโยมนั้นมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านเทินครับสาธุกราบขอบพระคุณท่านครูอาจารย์ทั้ง3รูปนะครับที่มาถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ให้กับญาติโยมของเราทั้งที่อยู่ณที่ลานธรรมแห่งนี้แล้วก็ทางบ้านที่ติดตามรับชมมาอย่างเข้มแข็งไม่หลับไม่นอนกันนะฮะก็สรุปความก็คือภาพสะท้อนของการเดิน Walk for Peace ที่อเมริกาของพระเถรวาทสะท้อนความรู้สึกให้กับคนทั่วโลกในขณะนี้นั่นก็คือทุกคนมุ่งหวังสันติภาพแต่จะหาสันติภาพเจอหรือไม่จะได้สันติภาพหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ที่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกเลยแต่อยู่ที่ภายในของเราและสิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ก็คือศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นจริงๆอย่างพวกเราพากันมาทำกันอยู่นี่แหละญาติโยมคือการเดินตามแนวนี้โดยมีครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้นำพวกเราต้องขอกราบขอบพระคุณนะครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับท่านพระครูโดมวรานุวัตรและโดยเฉพาะที่อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดของงานตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายก็คือพระครูปริยัติโพธิธรรมเจ้าวาดวัดอารามมงคลตั้งโรงทานอยู่ทางด้านขวามือของญาติโยมให้ความสุขแก่ร่างกายของเรามาโดยตลอดแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านก็จะมาขึ้นแสดงธรรมให้กับพวกเราได้สดับรับฟังและให้ตั้งใจฟังท่านนะโยมถือว่าเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระมาโดยตลอดเลยเนี่ยจากกาฬสินธุ์ครับวันนี้ครับขอกราบขอบคุณครูบาอาจารย์อีกครั้งครับขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะก็ขอยุติการเสวนาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพรรอบต่อไปอีกนะอย่าหนีกันเด้อให้กำลังใจกันนะครูกเกษมเสียงเหมือนประจวบจำปาทองเนาะ
พี่น้องญาติโยม วันนี้ก็มาปฏิบัติธรรมที่พระธาตุนาดูลแต่วันนี้อาตมา2 คนกับโชเฟอร์ ปีหน้าว่าจะมา2 รถบัสวัดเนี้ยคือที่อาจารย์สมภพเทศว่าอะไรนะ วันโกนวันพระเด็ดดอกไม้ไปไหว้พระเนี่ยเห็นที่เดียวคือวัดพิษโสภารามพาดมันแมนปะนะโอ้เห็นถ้ำหลวงพ่อเจ้าคุณ แล้วก็ต้องขอโมทนาอาโยมกราบครูบาอาจารย์แสดงธรรมเด้อมาคณะของอาจารย์อรามมงคลเด้อครูบาอาจารย์เรียกกันมาเด้อ3 รูปอาจารย์ตองอาทินโนเลยนะพร้อมเพียงกันกราบทั้ง4 รูปกราบพุทโธเมนาโถพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบสาธุขอให้ครูบาอาจารย์อัปครูประหลัดอรุณนิตอุปรกิจโตอาสาธุอายุยืนพรรษายาวพระครูเกษมพิษอะไรนะโสพลอายุยืนพรรษายาวลูกพี่อาจารย์อะไรนะชลัดสุกิจตัววัฒนแปลกอายุยืนพรรษายาวพาโยมมาอีกทุกปีพวกเราต้องไปเยี่ยมพนนะกาญจนบุรีเนี่ยไปนั่งรถไฟมรณะนะ แล้วก็อาจารย์สรายุทธอาจารย์ต้นธรรมะเสี่ยงเนอเวลาตูใน TikTok YouTube Facebook เวลาบ่าย2 โมงถึง3 โมงเป็นประจำทุกวันญาติโยมธรรมะข้ามทวีปปีต่อไปคุยว่ามีโอกาสรวบรวมพลังก่อนให้เศรษฐกิจดีจะพาไปปฏิบัติธรรมที่อำเภออู่ทองนะพุทธมณฑลอะไรนะเขาเอาหน้าผาเป็นแกะเป็นสลักพระนะแต่ต้องไปช่วงหน้าหนาวๆอย่างนี้แหละถ้าไปหน้าร้อนๆก็ร้อนใต้เลยนะแต่ญาติโยมบอกกับข้าวกับน้ำไม่ต้องพูดถึงก็มีแกงแล้วก็ตักราดแกงตัวไปมันนะข้าวราดแกงนะแข็งเปล่าแล้วก็ขอโมทนาสาธุอาจารย์อายุยืนพรรษายาวสาธุเดี๋ยวก็นิมนต์คณะต่อไปนะลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์พระครูอรามมงคลอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นจะพูดตอนเช้าเพิ่นไม่ค่อยสบายขอพักผ่อนโยมถวายของ3 ชุด4 ชุดนะใส่ได้ยังใส่ซองได้ยังนะโอ้ทำไมนะฟังเพลินนะไม่ใส่มาข้ามว่านนะโอ้ยไม่ออกปรับปัดจิงหรีดคนละ50กรรมการใส่มาเลย3นะแม่เด้อ30ถวายลูกศิษย์ลูกหาเป็นรับต่อเด้อพูดอะไรกันนะไม่ถามว่าใส่ซองมามะขามหวานอีก4 ถุงโยมเรียกกันมายังกู้ภัยนะชมรมกู้ภัยนาดูลเด้อมารับปัจจัยแม่ใส่หรือยังแม่ใส่ซองให้ดีเยอะมอบของเราอยู่ไหนแม่ครูหญิงใส่ไว้ประมาณ20,000เท่าไหร่นะเพิ่มไปอีก11เพิ่นก็อุปกรณ์ไม่เพียงพอ11แม่เพิ่มไป11เป็น22,000ให้เพิ่นมารับเลยต่อหน้าญาติโยมเราได้เงินซื้อเครื่องแล้วโยม ซื้อเครื่องบิ๊กเรือมีแล้วตอนนี้มีเครื่องแล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปช่วยสังคมพวกเราก็ถือว่าเพิ่นออกไปช่วยสังคมเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ได้บุญ5% 10% 20%ไม่เราไปออกแต่เราได้ทำบุญสาธุถวายที่ถวายก็คือปัจจัยญาติโยมคนละ20 30คนละ100 100 200
ครับนี่ละงานไม่มีงบประมาณเป็นศูนย์แต่เราก็สามารถพระธาตุนาดูลให้งานนี้ประสบความสำเร็จได้ให้รับพรหน่อยครับผม เอวังโหตุ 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 เทินสาธุอ้าวลูกศิษย์มีปะเนาะลูกศิษย์อาจารย์ชลัดมาเด้อรับไปแล้วก็ส่ง ทางอีก2 ชุดข้างหน้าเด้อสองรูป3เนาะเตรียมไว้3อีก3 ชุดเด้อยอมเด้อมีอาจารย์บ้างเนาะอาจารย์อ๋องอาจารย์สัญญาจากไหนเนาะเดี๋ยวอาจารย์บอกอีกนะอนุภาพอนันโทเนี่ยพระดาวรุ่งดวงใหม่ได้ยอมเด้อใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกว่ารอพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรอาจารย์จัดที่ไหนตัวอีของใครยกออกเด้อยกไปแทรกนิดหนึ่งครับอาจารย์เดี๋ยวมันจะหายซ้ำให้อาจารย์เอาไปประกาศไม่ประกาศสักทีอยู่ไหนล่ะอยู่นี่แหละครับเอาประกาศใบขับขี่ของโยมวินัยเหมรานนท์เด้อใครรู้จักนายวินัยเหมรานนท์อยู่ที่อำเภอสัสขันธ์กาฬสินธุ์ใบขับขี่ตกหล่นเขามาฝากไว้แต่หัวค่ำแล้วยันก็มารับได้ที่กองอำนวยการตรงโต๊ะเครื่องเสียงมาถามหาเอาแถวนี้ก็แล้วกันนั้นเจริญพรที่รู้จักหรือไม่รู้จัก ก็ได้ยินเสียงเจ้าของก็มารับเอาใบขับขี่เดี๋ยวจะกลับไปเจอด่านไม่มีนิมนต์ครับให้กู้ภัยมารับปัจจัยก่อนมาแม่มาโยมแม่หญิงผู้หญิงต้องมาตื่นไหนจังหวัดเลยยกมือขึ้นไหนจังหวัดเลยอยู่ไหนจังหวัดเลยสาธุไม่หลับเว้ยใช้ได้ไม่อายแน่ไม่อายอาจารย์เนาะหนองบัวลำพูอยู่ไหนเนาะหลบอยู่ไหนหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูอยู่ไหนเนาะยกมือไปใส่เนาะเอากาฬสินธุ์อยู่ไหนกาฬสินธุ์ยกมือปาดหลายเติม101อยู่ไหน101อยู่งี้โอ้ที่มาจากหนองพอกกลับไปยังโอ้หนองพอกสาธุอะไรมหาสารคามกลับไปยังคุณแม่ขอเสียงมหาสารคามสาธุดังๆหน่อยสาธุข้างหลังก็มีพวกเราพระธาตุชมรมกู้ภัยนาดูลมารับเดี๋ยวเกลือซองนี่รับมาเป็นแถวเลยหันหน้ามาหาพระนี่แหละแล้วก็หันหน้าขอบคุณโยมที่หลังนะเพิ่นมาช่วยงานนะพวกนี้มาเก็บเสือช่วยกันนะถ้าไม่ได้ชุดนี้อาตมาตาย เพราะว่างานมันเริ่มโตขึ้นอะไรขึ้นคือเสืออาสนะอันนี้ป้ายมากี่หมื่นนะไปเติมมาอีกเอามาอีกพันหนึ่งไปขออีก1,100ให้มัน22,000เพื่อจะซื้ออุปกรณ์20,000เนี่ยซื้อเครื่องในอุปกรณ์เล็กๆน้อยน็อตเนิร์ดต่างๆให้ไปบริหารจัดการอีก2,000เอาไปค่าน้ำมันเพื่อวิ่งไปมาปืดปาดไปซื้อน้ำซื้อท่าอะไรต่างๆน้ำดื่มน้ำใช้ก็คืออันนี้คือประธานอันนี้คือลูกทีมต่างๆมาช่วยเขียนนู่นนี่นั่นต่างเพื่อนปีแรกเจอกันไปเจอกันก็มายืนเทเวอร์ให้เป็นทำอะไรเนาะไม่กล้ามาช่วยอาจารย์ก็ถามว่ารถสตาร์ทไม่ติดคันหนึ่งแบตเตอรี่หมดอายุอาตมาก็เลยฟักเงินให้ 2,000 ใส่ซองดีๆ 2,500 ซื้อแบตเตอรี่ตั้งแต่บัดนั้นไฟติดแล้วก็ตามกันมาตลอดนะโยมเนาะ
ช่วยกัน ปีนี้ได้ช่วยแบบเต็มร้อยเลยถ้าลองเหนื่อยปีหน้าอาจจะไม่มาช่วยอาจารย์ก็ได้เมื่อยไหมมันไม่เดิมเนาะนี่รับป้ายไปก่อนเอาจะป้ายเนาะเอามาจับต่อได้มาจับต่อจับมันตรวจน้ำจับแขนเอาสาธุช่วยกันโยมเราจะได้อานิสงส์อานิสงส์เวลาน้ำท่วมก็เรียกเพื่อนเด้ออยู่แถวๆกันตวิชัยป่ะน้ำท่วมบ่อยบ่อยมากเลยครับวัดอาจารย์เนี่ยเอาพร้อมปัจจัยอาสาธุถ่ายรูปหน่อยมีกล้องไหมมีถ่ายละไปช่วยตอนนี้มีเรือแล้วจะไปช่วยหลายอำเภอแล้ว101ก็ไปกาฬสินธุ์ก็ไปอุบลก็ไปสุรินทร์ก็ไปนะรัตนบุรีเอาสาธุเอาหันหน้ายืนขึ้นแล้วพนมมือขอบคุณไม่ออกญาติโยมรับคำขอบคุณก่อนพนมมือผู้พนาดูลขอกราบขอบพระคุณพ่อญาติแม่โยมพ่อบุญแม่บุญทุกท่านนะครับที่สนับสนุนผู้พนาดูลให้มีวันนี้ขอพระคุณทุกท่านขอให้องค์พระบรมธาตุนาดูลจงปกปักรักษาท่านเดินทางกลับปลอดภัยและให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนหน้าขอกราบขอบพระคุณครับสาธุไปยางแตกยางรั่วขี่รถมาในนี้ก็ติดต่อเบอร์เลยเอารถให้แม่แน่ปวดหัวตอนมียาไปญาติโยมก็กราบองค์บรรยายธรรมอย่าเพิ่งจะบอกชื่อเองหรอกอาตมาก็ยังไม่คุ้นชื่อคุกเข่าเคลื่อนโยมคุกเข่าขึ้นสายยางสายไม้ผมติดตรงไหนเนาะสายอันเนี้ยติดในบ้าญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมทั้งสองรูปกราบอาจารย์อะไรไม่มารูปเลยนะตั้งมากราบอันนี้มนต์เด้ออีกรูปเด้อนิมนต์เด้อนิมนต์กันมาเด้อกราบจากนี้ไปก็จะโมงกว่าเนี่ยเวลา1:43 นาทีก่อนอื่นก็ต้องถวายความเคารพนมัสการพระบรมธาตุนาดูลซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุถวายความนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านอบน้อมพระรัตนตรัยถวายความเคารพพระแม่ครูบาอาจารย์แต่มีท่านพระครูอุดมซึ่งเป็นแม่งานจัดงานในค่ำคืนนี้แล้วก็ขอเจริญพรบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทั้งที่เป็นแม่ชีเนกขมาจารีจารินีผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาอาตมาภาพพระอาจารย์สัญญากันตธรรมโมจากสำนักสงฆ์สวนโพธิปัจจยธรรมบ้านหนองแสงน้อยตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้ได้รับความเมตตาจากพระแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูท่านให้มาช่วยงานมาร่วมงานพาญาติโยมจากฝั่งสมเด็จมาร่วมงาน1 รถทัวร์
แล้วก็องค์ที่นั่งอยู่ข้างๆนี้ก็คือท่านพระอาจารย์อุดรอุตตโรจากวัดธรรมทินโนบ้านขามเท่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งก็ร่วมงานปฏิบัติธรรมกันมาหลายงานเช่นเดียวกันวันนี้ก็ถือโอกาสมาปฏิบัติธรรมบูชาพระธาตุนาดูลซึ่งตัวอาตมาเองก็ถือว่าเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกเคยได้ยินงานประชาสัมพันธ์ประกาศทาง Facebook ทางอะไรที่บางทีท่านพระอาจารย์จรัญท่านก็มาเดินธุดงค์แล้วก็เข้าเส้นชัยที่นี่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่ครั้งนี้ก็เลยถือเป็นครั้งแรกแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือท่านพระอาจารย์อานุภาพอานันโทจากพุทธสถานลานโพบ้านเจนแลนอำเภอบัวขาวหรือว่ากุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นคณะปฏิบัติธรรมเผยแผ่ธรรมะร่วมกันญาติโยมทั้งหลายเอามือลงได้แล้วก็นั่งตั้งใจฟังธรรมะหลวงพ่อพระครูท่านให้เวลาประมาณสักชั่วโมงเศษอันนี้ก็ตามเหตุปัจจัยถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาถึงก็จะได้ยุติเพราะฉะนั้นก็3 รูป 3 องค์ก็คงจะผัดกันพูดผัดกันสนทนาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาตมาเป็นผู้ได้ถือไมค์แล้วก็คงจะได้กล่าวเป็นรูปแรกนี่ก่อนอื่นต้องอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านจริงๆที่สู้ทั้งคืนวันนี้อากาศก็ถือว่าไม่ได้เหน็บหนาวมากนักเนาะเดือนที่แล้วเราก็ไปที่พระธาตุพนมมาไหนใครไปพระธาตุพนมบ้างยกมือขึ้นอย่างนี้คงจะจำกันได้เนาะอาตมากับพระอาจารย์อุดรก็เป็นผู้นำสวดมนต์ธรรมวัดที่โน่นที่นี่ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาร่วมงานเยอะก็เลยกระชับเวลาของการสวดมนต์ธรรมวัดลงใดๆก็ตามพวกเรามาที่นี่แล้วญาติโยมทั้งหลายถึงแม้ว่ามีบางท่านบางคนมาถามอาตมาว่าพระอาจารย์เคยเข้าไปดูข้างในไหมที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานี่ไปพระธาตุพนมก็เหมือนกันพระอาจารย์เคยเข้าไปข้างในไหมอาตมาก็ต้องตอบว่าไม่เคยโดยตาเนื้อไม่เคยเห็นพระอุลังคธาตุพระบรมสารีริกธาตุโดยกายเนื้อไม่เคยสัมผัสแต่อาตมาเชื่อว่าทุกท่านที่มาที่นี่โยมได้เห็นพระบรมสารีริกธาตุด้วยตาใจของโยมด้วยจิตด้วยใจของโยมถึงแม้ว่ามือของโยมจะไม่ได้สัมผัสพระบรมสารีริกธาตุแต่อาตมาก็เชื่อว่าจิตใจของโยมนั้นได้สัมผัสแล้วในสิ่งที่เป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านพระองค์นั้นทรงล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วดังนั้นญาติโยมทั้งหลายเรานั่งอยู่ข้างนอกก็เหมือนเข้าไปข้างในเราไม่ได้มีโอกาสไปถึงอินเดียแต่ที่นี่ทั่วทั้ง4 ทิศเป็นสถานที่จำลองสังเวชนียสถานคือสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพานเพราะฉะนั้นญาติโยมมาที่นี่ก็เปรียบเหมือนไปอินเดียถ้าโยมนั่งฟังธรรมคืนนี้เข้าใจในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้แสดงมาตั้งแต่กันที่1ก็คือพระครูสิริพัฒนานิเทศกันที่2ก็จะเป็นหลวงพ่อพระครูบุรพาธรรมบัณฑิตจากหนองพอกอันนี้ก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตาไปแสดงธรรมที่วัดอาตมาเป็นประจำทุกปีพูดแล้วก็ขอโฆษณาหน่อยหนึ่งว่าที่วัดของกาผมหรือว่าธรรมภาพก็มีจัดปฏิบัติธรรมประจำปีเหมือนกัน
23 มกราถึง 1 กุมภาใครมีความประสงค์ก็เจริญพรยินดีต้อนรับ 23 มกราถึง 1 กุมภาเนาะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็เดินทางไปแสดงธรรมอย่างที่วันนี้ก็เหมือนกันคืนนี้เราได้ฟังหลายกันแล้วองค์ที่ 1 องค์ที่ 2 องค์ที่ 3 องค์ที่ 4 องค์ที่ 5ชุดนี้เป็นชุดที่ 6ก็อย่างที่ท่านพระอาจารย์ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าหนีไม่พ้นศีลสมาธิปัญญาถ้าเราฟังด้วยความเข้าใจด้วยความตั้งใจด้วยความเข้าถึงจริงๆญาติโยมทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าโยธัมมังปัสสติโสมังปัสสติดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตโยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติผู้ใดเห็นเราตถาคตผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมเพราะฉะนั้นผู้ใดเห็นหรือเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาผู้นั้นก็ชื่อว่าได้เห็นธรรมได้เห็นตถาคตพระองค์ทรงตรัสว่าแม้ว่าเธอจะจับชายจีวรสังคติเราอยู่ก็ตามแต่ถ้าเมื่อใดเธอไม่เห็นธรรมไม่เข้าใจธรรมเลยก็ชื่อว่าอยู่ห่างไกลเราตถาคตเป็นร้อยโยชน์นี่เพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าโยมไม่ได้เข้าไปข้างในไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อจริงๆแต่ตาใจโยมก็คงจะสัมผัสได้โยมไม่ได้ไปถึงประเทศอินเดียจริงๆแต่ด้วยจิตด้วยวิญญาณด้วยความเริ่มใส่ศรัทธาโยมก็อยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นต่างจังหวัดเดินทางมาบางจังหวัดก็มาตั้งแต่เช้ามืดเดินทางมากว่าจะมาถึงที่นี่ได้นั่นแสดงว่าเราต้องมีความเริ่มใส่ศรัทธาอย่างยิ่งนี่ญาติโยมทั้งหลายการสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีเป็นสิ่งที่เราจะต้องสั่งสมไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตเรี่ยวแรงกำลังวังชาอยู่เพราะว่าบุญเนี่ยมันก็หมดเป็นนี่ถ้ามันหมดบุญแล้วมันก็เจอเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่คาดคิดอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวล่าสุดก็คือเคนก่อสร้างถล่มทับรถไฟเสียชีวิตไป30 กว่าคนตึกถล่มน้ำท่วมภาคใต้ตายเป็นร้อยอีกมากมายที่จะตามมาแต่ว่าสะดืออีสานพุทธมณฑลอีสานเราไม่ได้ไปเจอสิ่งเหล่านั้นอันนี้ก็อาศัยบุญญาบารมีอำนาจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจึงนั่งอยู่ได้อย่างสงบร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุขในสถานที่บริเวณแห่งนี้ดังนั้นการสั่งสมบุญจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นเมื่อเรามีบุญเราก็ควรที่จะสั่งสมบุญกุศลอาตมาเชื่อว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนี่มันไม่มีผลข้างเคียงญาติโยมมันไม่เหมือนสิ่งอื่นโยมมีเงิน100 ล้านก็เคยได้ยินข่าวว่าสามีภรรยาทำประกันชีวิตสามีไว้เยอะแล้วบอกว่าถ้าสามีตายภรรยาจะได้เงิน20-30 ล้านบางทีก็มีการวางยาฆ่าสามีตัวเองตายเพราะเงินนั่นแสดงว่าทรัพย์ที่ญาติโยมทั้งหลายต้องการปรารถนามันมีผลข้างเคียงยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจมีผลข้างเคียงทั้งนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีส่วนดีเราก็เห็นกันเป็นข่าวอยู่นายตำรวจใหญ่โตบางทีก็หักหลังกันหรืออะไรต่างๆเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่อำนาจนี่แสดงว่ายศก็กลายเป็นของมีผลข้างเคียงลาภสักการะทรัพย์สมบัติกลายเป็นของมีผลข้างเคียงนี่เพราะฉะนั้นแล้วมีเพียงสิ่งที่เรียกว่าธรรมะไม่มีผลข้างเคียงญาติโยมมาปฏิบัติธรรมบางท่านบางคนนี่ตั้งแต่ออกพรรษาแล้วรับกฐินแล้วสั่งสมบุญกุศลมาบางท่านบางคนปฏิบัติธรรมเป็น10 งานแล้วถามว่ามีใครไหม
ฉันจะไปปล้นเอาธรรมะกับคุณยายคนนี้หน่อยเขาปฏิบัติธรรมมันเยอะเหลือเกินฉันจะไปปล้นเอาศีลกับคนนั้นคนนี้หน่อยฉันจะไปขโมยสมาธิกับเข้ามาหน่อยฉันไม่มีเลยเขารวยเหลือเกินศีลธรรมนี่ไม่มีใครปล้นไม่มีใครแย่งชิงแสดงว่าธรรมะเป็นของบริสุทธิ์ไม่มีผลข้างเคียงดังนั้นญาติโยมเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาถือว่าเป็นโอกาสอันดีงามยากนักที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีขวนขวายไว้ให้มากๆตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วอาตมาได้ดูข่าวประเทศไทยสำนักงานบันทึกสถิติเขาได้ระบุได้แจ้งได้ประกาศว่าปีนี้เป็นปีที่แล้วปี68เป็นปีที่ประเทศไทยมีอัตราการเกิดน้อยที่สุดในรอบ75ปีคือมีคนเกิดมาประมาณ 416,000 คนน้อยที่สุดสิ่งนี้เป็นเครื่องชี้วัดให้เห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนจะได้เกิดมาตายแล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้นยากมันเริ่มชี้ให้เห็นชัดแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยนิยมที่จะแต่งงานหรือมีคู่แล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีลูกเพราะว่าสังคมเพราะว่าเศรษฐกิจเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้คนไม่อยากจะมีลูกคนจึงไปเอาสุนัขมาเลี้ยงเป็นลูกแทนเอางูเอาแมวเอาเต่าเอากระต่ายเอาไก่ที่เขาไปชุบสีมาเลี้ยงเป็นลูกแทนนั่นเราก็ดูดีๆว่าต่อไปนี่สัตว์เดรัจฉานมันจะมีมากขึ้นแต่คนเกิดน้อยลงแสดงว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสมันก็คงจะเป็นจริงอย่างนั้นคือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์จะยากแสนยากเพราะว่าไม่มีการสั่งสมไม่มีการรักษาศีล5กุศลกรรมบท10ไม่มีเลยศีลไม่รักษาเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจึงมีน้อยเพราะฉะนั้นสถิติมันก็ชี้วัดแล้วว่าคนจะเกิดน้อยส่วนสัตว์เดรัจฉานพวกสุนัขสัตว์เลี้ยงที่น่ารักก็จะมีมากขึ้นคนก็จะเอามาเลี้ยงเป็นลูกมากขึ้นนอนในห้องแอร์อาบน้ำตัดขนอย่างดีถามว่าเราจะเกิดเป็นอย่างนั้นไหมต่อให้เป็นนกแก้วในกรงทองก็ไม่ใครอยากเป็นเพราะว่ามันไม่มีอิสระต่อให้เป็นช้างพระราชาที่อยู่ในพระเนียรทองคำก็ไม่มีใครอยากจะเป็นเพราะว่าไม่มีอิสระเพราะฉะนั้นเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วถือว่าเป็นโอกาสอันดีช่วงแรกนี้ก็ขอเกริ่นเท่านี้ก่อนเพื่อเป็นเครื่องส่งเสริมศรัทธาความเชื่อสติปัญญาของญาติโยมทั้งหลายให้มีกำลังใจในการที่จะขวนขวายสร้างกุศลคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติธรรมคืนนี้ราตรีนี้ใครอยู่ได้ตลอดทั้งคืนก็ถือว่าเป็นบารมีอันยอดเยี่ยมเป็นทานบารมีศีลบารมีเลขขมบารมีปัญญาบารมีวิริยะขันตินี่วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานสาธุข้าพเจ้าจะไม่นอนทั้งคืนมีความซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็ปวดเจ็บเหนื่อยอดทนวิริยะขวนขวายภาคเปลี่ยนเป็นบารมีของเราทั้งนั้นพุทธเจ้ากว่าจะบำเพ็ญบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็ต้องอาศัยการบำเพ็ญมาตั้ง4อสงไขยพวกเรานี่ก็1 วัน 1 คืนก็ทนเอาช่วงแรกนี้ก็คงจะให้กำลังใจญาติโยมไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็จะได้รัตนาท่านพระอาจารย์อุดรและท่านพระอาจารย์อนุภาพได้กล่าวในองค์ต่อไปขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกทุกท่านทุกรูปเจริญศีลเจริญธรรมไปยังศรัทธาญาติโยมพี่น้องทางจังหวัดเลยหนองคายกาฬสินธุ์101มหาสารคามแล้วก็อีกหลายๆจังหวัด
นะครับที่ได้มารวมกันที่องค์ประธานนาดูลในการงานปฏิบัติธรรมสัญจรจะเล่นทำวางมือลงตักเด้อนะถึงสิถูกอยากหายเขินขาดแรงง่ายบ่ห่อนลืมศีลธรรมพรำเพียรรักษาไว้บ่ห่อนไล่ลืมถิ่มครองธรรมหีดเก่าธรรมของพระพุทธเจ้าเฮ้าได้สั่งสอนแม่นสิท่วมหรือแรงขาดแหวงบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพอแม่เฮ้าบ่เคยถิ่มเอาความดีเป็นลิมสลักใจไว้คงทีสามัคคียึดไว้อย่าไล่ทิมหีดคล้องพี่น้องเอ้ยเป็นบทสั้นๆแต่ว่ามันลึกซึ้งโยมพ่อโยมแม่เมื่อตะกี้ท่านพระครูอุดมเป็นถามมาพี่น้องร้อยเอ็ดอยู่ทางไหนน้อพี่น้องร้อยเอ็ดทางน้องพอกอยู่ไกลๆนะครับดีใจพี่น้องร้อยเอ็ดอยู่ทางใดอีกน้อมีอีกบ่น้อพี่น้องบ้านเดียวกันครูบาอ้องอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอทวัดบุรีนะยินดีรู้จักเด้อแม่เด้อยินดีรู้จักนะครับปีหนึ่งก็เคยยางทุดงพานไปทางนั้นอยู่ทางพุนทองทางเมยวดีแต่ว่าก็บ่ได้สอดไปทางหนองพอกนะครับดีใจพี่น้องทางกันทลายวิชัยเด้พี่น้องสารคามสาธุจำกันได้ยืนนอสาธุดีใจโยมพ่อโยมแม่นะครับบ่คืนว่าที่จริงเราประธานหน้าโดนครูบานี่ก็มาดูนะครับมากับปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์นี่แหละตั้งแต่สมัยท่านพระอาจารย์วิชัยจันทรสโลก็ยังอยู่ตอนนั้นครูบาก็เป็นลูกศิษย์เป็นผู้เห็นงานอยู่เบื้องหลังเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาศรัทธาญาติโยมมารวมกิจกรรมอยู่ที่นี่นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมาอธิษฐานจิตอย่างจาริกแสวงบุญประมาณ3 เถื่อล่าสุดก่อนสิเขาพรรษานะครับในช่วงเดือนมีนาโตครูบากันยางจากวัดธรรมทิโนมานมัสการองค์ประธานหน้าดุลนะครับกันยางมาก็ถือว่าเป็นอีกมองหนึ่งนะครับในการที่จะผูกจิตผูกใจผูกศรัทธาให้พี่น้องชาวพุทธนะครับได้มารวมกันล้ำลึกนึกถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้ำลึกนึกถึงคุณบอกว่าสิเป็นมหาการุณาธิคุณปัญญาคุณและก็บริสุทธิคุณเมื่อวานเมื่อก่อนค่ะมันเมื่อวานนี่ก็เป็นวันครูเนาะแม่เนาะนะครับวันครูมีผู้ใดหูจักบ่น้อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เพิ่นก็เป็นครูคือกันอิติปิโสภะคะวานะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญญาณจรณะสัมปันธ์สุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัตพ่อสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูเทวดาเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นครูบัดได้แท้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านอกจากเพิ่นเป็นศาสดาเอกของโลกแล้วเพิ่นก็ยังเป็นครูของเทวดา
ม่านพรหมเป็นครูของเทวดาทั้งม่านทั้งพรหมแล้วก็หมูสัตว์ทั้งหลายเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติเพื่อนเรียนว่าพุทธคุณเก่าขอเป็นหนึ่งในเก่าขอที่บวเข้าสวดที่เป็นยังจังหวอทั้งมองนี้นะครับหลายท่านหลายคนนั่งอยู่นี่ก็เป็นครูเนาะนะครับเป็นครูคนแรกของลูกก็คือเป็นพ่อกับแม่นะครับเป็นผู้สอนภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษากณิตเป็นครูของนักเรียนแล้วกาในโลกใบนี้ครูในเบื้องต้นที่กล่าวมานะครับวิชาที่พวกเขาสอนก็เป็นวิชาที่เอามาสื่อสารกันในทางโลกทางวิชาชีพก็เอามาสอนในธรรมะหากินแต่ว่าสิมีครูจะคนสอนการแก้ปัญหาชีวิตสิมีครูจะคนสอนในพวกเข้าหูจักชีวิตสิมีครูจะคนสอนในพวกเข้าได้เข้าใจชีวิตสิมีครูจะคนสอนในหูจักดำเนินชีวิตสิมีครูจะคนที่จะสอนในพวกเข้าพ้นจากความทุกข์ของชีวิตเพิ่นดีใจหลายท่านหลายคนจนว่าข้าเจ้ามีวันหยุดให้แต่ว่าผู้หนึ่งที่มีความสำคัญสูงกว่าหมู่แต่ว่ากระโบว่าชาวโลกสิหูว่าครูผู้นั้นแม่นผู้ใดครูผู้นั้นมันไผโยมแม่ครูผู้นั้นมันผู้ใดเนี่ยขนาดใครว่ามันใครว่าคักปานนี้เราก็ยังบ่คิดบ่ออกจ้ะ วันพ่อก็มีวันหยุดนะ5 ธันวาวันแม่ก็วันที่12 สิงหาก็มีวันหยุดใช่ไหมแต่ว่าครูที่พูดที่ครูบากำลังโวถึงก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งวิชาที่เพิ่นสอนเหตุให้พวกเขาทั้งมืดทั้งมวลมากมากราบมาไหว้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจัดปฏิบัติธรรมอยู่ไสเฮาก็ไปแต่ว่าครูผู้นี้เป็นผู้สอนที่สูงสุดในบรรดาการสอนทั้งมืดเพราะว่าอีหยังสอนให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็ถูกคือเก่าบ่ใหญ่ก็ถามได้ว่าเมื่อเจ้าอ่านออกแล้วนะครับเขียนได้แล้วนี่มันเดี๋ยวพ้นทุกย้อนอ่านออกเขียนได้อยู่บ่ภาษาไทยเนี่ยอังกฤษเนี่ยเกาหลีหรือจีนเนี่ยมันได้สอนให้พระเจ้าพ้นทุกข์อยู่บ่แม่นสอนให้พระเจ้ายากตื่มเก่าที่ค่อยถามเนี่ยอ่านออกเขียนได้เราก็ได้ต่อให้วิชาชีพนะครับจังล่าสุดเนี่ยข่อยก็บ่ฮู้ดอกว่าวิชาสแกมเมอร์ผู้ใดเป็นผู้สอนเดือดร้อนทั่วโลกเลยอันวิชาสแกมเมอร์ก็ได้ขนาดเก่งปานนั้นนะครับถามว่าเก่งแล้วเขาจะเอามาหยังใหญ่เอามาต้มเอามาตัวเอามาโทรไปหาตัวมื้อเจ้าอันวิชาสแกมเมอร์นี่ไม่ใช่ถามว่าจบอันนี้แล้วนี่เหตุให้คนทุกข์เหตุให้คนพ้นทุกข์กันในอันวิชาสแกมเมอร์นี่ใช่ฮะ เห็นบ่ครับก็เลยว่ามันมีผู้ใดขึ้นพอไปนะครับน่าสิมีวันหยุดจักวันหนึ่งให้กับชาวพุทธพ่อให้พวกเขามาล้ำลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่เป็นศาสดาเอกของโลกที่เป็นสอนในชาวโลกทั้งมืดทั้งมวลนี่ออกจากสิ่งต่างๆเรานั่นให้มันพ้นจากความทุกข์สันติภาวะพวกไม้ก็ได้เข้าใจพวกไม้ข่อยไปนี่เพราะฉะนั้นเป็นวันสำคัญวะเป็นอยู่ที่เนาะเพิ่งพระเจ้าดีใจกับนโยบายว่าที่นายกผู้ใหม่
อยากให้ผู้หญิงมีผัวจาก4 คนนี่มู้เจ้าพอใจบ่มู้เจ้าว่ามันสิเพิ่มทุกข์หรือมันสิฉันบอกว่าฮะ นี่ครับเกิดได้บ้างหันละโอ้บัดได้แถววันสำคัญที่เขาควรที่จะมาล้ำลึกนึกถึงนี่ก็คือวันนี้ครับวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนทรงแสดงอริยสัจสี่ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรทรงลือขนสัตว์เฮ็ดให้มุเจ้าพ้นทุกข์แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าให้ทุกคนต้องตายมันแล้วแต่ธาตุขันธ์ที่พวกเขาสิอยู่หรือบ่อยู่เพราะนะครับก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นจะตัดสินใจในการที่จะปรงสังขารนะครับเพิ่นก็พยายามที่จะแสดงโอภาสให้กับอานนท์เบิงอยู่ว่าหากเพิ่นสิอยู่ต่อนะครับให้มันได้อีกซ้ำสิอยู่ต่อนี่เพิ่นก็สามารถที่จะอยู่ได้เฮาเองก็คือกันเข้าใจแล้วล่ะว่าทุกข์คือหยังเหตุให้เกิดทุกข์คือหยังการดับลงของทุกข์คือหยังการก้าวล่วงทุกข์คิดแบบไหนเข้าใจแล้วฮู้จักแล้วบัดทีนี้ซ้ำเฮาสิดำรงชีพอยู่นะครับในการที่จะใส่ธรรมะ4ข้อฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี่เขาก็สามารถที่จะคล้องถาดคล้องขันอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเอายินในใจเนาะคำนั้นเป็นไปได้ว่ารัฐบาลไทยเพิ่มวันหยุดให้อีกมือหนึ่งยังสินะให้พวกเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมสมมติว่าปีนี้มาจัดอยู่นี้วันหยุดนะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สังคมไทยเป็นในความสำคัญเราก็หวังว่าอเมริกานะครับ หวังว่าขณะสงฆ์ชุดที่เป็นกำลังเดินอยู่อเมริกาเนี่ยเพิ่นสิสามารถไปยื่นหนังสือขอนะครับให้อเมริกาเนี่ยเพิ่นเพิ่มวันหยุดให้กับอเมริกาคือกันอันนั้นอยู่ในใจดินะครับอยู่ในใจครูบาว่าสมมุติว่ารัฐบาลในความสำคัญแล้วก็เพิ่มวันหยุดขึ้นมาอีกวันหนึ่งครูบาว่าโลกนี้คือสีสงบสุขขึ้นบ่หน่อยก็หลายเอาสมควรแก่เวลาเนาะสาธุต่อไปครูบากสีมอบไม่ให้ท่านพระอาจารย์อนุภาพพบปะกับสัทธาญาติโยมคิดว่าประเด็นนี้ที่ครูบาเปิดไว้เดี๋ยวอาจารย์สัญญาเพิ่นกสีส่งต่อไปสาธุอนุโมทนาบุญเดวังเจริญธรรมขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนสาธมิกทุกรูปทุกองค์แล้วก็เจริญพรเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านเด้อทั้งแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาปลุกเทวดาจังหน่อยไอ้สวดอากาศศรัทธาพร้อมกันเด้อปลุกจิตตี 2แล้วอากาศศรัทธาจะภูมิธาเทวานาคามาหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิลังลาคันตุสาสนังอากาศธาจะภูมิธาเทวานาคามาหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิลังลาคันตุปานิโนอากาศธาจะภูมิธาเทวานาคามาหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิลังลาคันตุโนสัทธากาสัทธาจะภูมิธาเทวานาคามาหิติกาปุญญังโนอ
ชันตุเทวตาคาตาสาธุเจ้าของแน่ดังๆนะสาธุสาธุให้ผู้เพิ่นนอนอยู่นำสาธุให้เทวดาคุ้มครองเด้อสาธุ ก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์แล้วก็ขอโอกาสเอามือลงซะแม่ผู้ใดอยากเป็นนั่งวิสาขายกมือขึ้นดูผู้อยากเป็นนั่งปัจจาตล่าเบิดเสือตันนั่งจุชาดาวิสาขาสิริมหามายาเป็นอย่างเพิ่นคือเป็นอย่างเพิ่นคือเป็นคนนึกสี่ มีเหตุทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุเหตุตุธรรมังสเหตุตุธรรมังนั่งสิริมหามายาเพิ่นก็มีเหตุให้เป็นนั่งสิริมหามายานั่งวิสาขาก็มีเหตุให้เป็นนั่งวิสาขาชุชาดาก็มีเหตุปัจจตล่าก็มีเหตุนั่งบรรจปปาก็มีเหตุอีก พวกเรามาสร้างเหตุเด้อวันนี้พวกเรามาสร้างเหตุมาจารถะพิขเวเที่ยวออกจาริกเดินทางพวกเข้าเป็นผู้จาริกเดินทางแสวงหาจารถะพิขเวอามันตะยามิโวเที่ยวแสวงหาความรู้เพื่อนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างที่อาจารย์อองเพิ่นว่าอาตมาภาพก็มาที่นี่ก็หลายครั้งเมื่อก่อนก็อยู่สารคามนี่แหละอยู่สารคามอยู่ว่างน้ำเย็นตะกี้ ตั้งแต่มันเป็นป่าอยู่พุ่นแต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปแล้วมันมีการก่อสร้างเยอะมาอยู่ที่เล็กๆหมดละตั้งเกือบ20 ปีแล้วล่ะวัดป่าวังน้ำเย็นมาตั้งแต่มันยังเป็นป่ามาอยู่กับหลวงพ่อก็เลยได้มีโอกาสมาเที่ยวพระธาตุนาดูลเป็นครั้งแรกนะครั้งที่2ก็มากับคณะพระอาจารย์ยาวแล้วก็อาจารย์อ๋องมางานปฏิบัติธรรมแล้วปีนี้พิเศษหน่อยมาทำโรงทาน เอาโรงทานมาเห็นแล้วก็มาซองเบิ่งญาติธรรมเมื่อนี้ก็โอ้ดีใจที่ญาติธรรมมาหลายเป็นผู้มีจิตศรัทธาเป็นเบื้องต้นเด้แต่ว่าศรัทธานี่ยางไก่พุ่น แต่ว่าศรัทธาพายางไก่ก็เสยเด้ถ้ามีศรัทธาแล้วศรัทธาเป็นเบื้องต้นต้องอาศัยศรัทธาก่อนตอนนี้ศรัทธามันเริ่มจะลดลงจากจิตใจผู้คนมีเหตุการณ์บ้านเมืองมีเหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์ในพระพุทธศาสนาก็บั่นทอนศรัทธาวันนี้เฮากับมาปฏิบัติบูชาเพื่อฉลองศรัทธาให้เกิดขึ้นในใจบ่ว่าสิเป็นคดียังก็ตามที่เขาว่าได้ยินในข่าวก็แม้มันจะสั่นทอนศรัทธาของพวกเราลงไม่มากก็น้อยแต่เราทุกคนจะไม่ให้ศรัทธามันยิ่งหย่อนไปกว่านี้ถ้าผู้ใดศรัทธายิ่งหย่อนไปกว่านี้มันมีโทษเด้ ถ้าใครศรัทธายิ่งหย่อนมันจะมีโทษเขาเรียกว่ากำลังใจมันถอยลงมันอ่อนกำลังบุญศรัทธามันเป็นตัวต่อบุญศรัทธานี่เป็นตัวเสริมบุญถ้าพวกเรามีศรัทธาบุญมันก็จะเกิดกับศรัทธานั่นแหละถ้าเบิดศรัทธาแสดงว่าบุญก็สิเริ่มเบิดแล้วเด้บุญสิถอยลงนะสมมุติว่าศรัทธาพระอาจารย์อ๋องศรัทธาพระอาจารย์สัญญาเราก็ไปทำบุญกับพระอาจารย์อ๋องพระอาจารย์สัญญาถ้าเศร้าศรัทธาเข้ากับบ่ไปแล้ววันนี้เนาะถ้าเลิกศรัทธาพวกเราก็จะไม่ไปบุญมันก็จะลดน้อยถอยลงดังนั้นศรัทธาเป็นเบื้องต้นศรัทธาเฮานั่นแหละนำพาเฮามาพอกันไม่มีเหตุบังเอิญศรัทธาเป็นเครื่องเหนี่ยวนำให้เหตุมันเกิดขึ้น
เขามีศรัทธาเลยเดี๋ยวมาพอกันเอาสาธุให้กันเนี่ยสาธุดังๆสาธุไอ้คนด้านข้างด้วยหันไปด้านซ้ายหันไปทางซ้ายสาธุเด้อแม่เอ้ยเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อแม่สร้างศรัทธาในใจเกิดขึ้นหันไปทางขวาสาธุให้กันสาธุเด้อแม่เอ้ยเจ้าเป็นผู้สมบูรณ์แข็งแรงเด้อแม่เด้ออายุมันขวัญยืนสาธุให้ตัวเองด้วยสาธุคำว่าสาธุเนี่ยมีมาแต่วันแรกนะที่พระเจ้าประกาศศาสนาคือเหตุการณ์นี้ยังแม่สาธุเนี่ยบ่โหเตะผู้ใดตอบได้จะร้องเสียรางวัลว่ะสาธุนี่เกิดขึ้นเหตุการณ์แรกเลยวันแรกเลยที่เขาสวดนั่นเด้ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั่นเด้พอพระเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจบลงเท่านั้นแหละเทวดาม่านพรหมสาธุขึ้นไปไล่ไปพูดหอดชันพรหมพุ่นนะแม่นบ่เอาคือว่าเทวดาพันธิวายังเอาปฏิหินเฮ้ยบ่แม่นดอกคือบ่แม่นเลยก็ต้องว่าสาธุเอิ้นว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็จบลงแล้วก็เสียงคือกล่องคำรามนับตั้งแต่สั้นน้อยๆขึ้นไปไล่ไปหาพูนสุทาวาสพุ่นสาธุไปห้วยแผ่นดินสะเทือนพุ่นแล้วคำว่าสาธุก็เกิดจากศรัทธาคือเบื้องต้นทำให้พวกเราสาธุได้คราวนี้มันมีเหตุการณ์ที่พระอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านได้ขึ้นมาก่อนหน้านี้ท่านพูดถึง walk for peace walk ก็คือยางนั่นแหละยางสกายวอล์กยางวอล์กก็เดิน for ก็สำหรับ peace คือสันติภาพเดินเพื่อสันติภาพมีคำว่าศรัทธาเกิดขึ้นทั้งที่เขาไม่เคยศรัทธาพระพันยางมีพระไทยพระเวียดนามพระกัมพูชาพระลาวเดินด้วยกัน10 กว่ารูปคราวนี้พวกฝรั่งเขาไม่เคยเห็นฝรั่งบ่เคยพอเขาเห็นพระเดินรู้ไหมเขาทำอะไรเขาพนมมือนะมันนั่งพนมมือให้ไหม สภาวะที่นั่งพนมมือแล้วร้องไห้น่ะศรัทธามันกำลังเกิดขึ้นแม่นบ่แม่ว่าทั้งที่เขาบ่เคยศรัทธาพระพุทธศาสนาเด้แต่เขาศรัทธาไอ้เจ้าวอกพอพิษทั้งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะบ่ได้รักษาศีลคือหมู่เฮาบ่ได้สมาทานศีลแต่ไอ้การยกมือไหว้นะแล้วก็ร้องไห้น่ะแสดงว่าศรัทธามันเริ่มเกิดขึ้นหมู่เฮาน่ะมีบุญหลายเด้อว่าสาธุอยู่ตลอดมันมีศรัทธาอยู่ตลอดแต่พวกฝรั่งน่ะมันไม่ใช่ประเทศที่ปฏิปเทสวาโสเขาบ่ได้เกิดมาในรูปประเทศที่ประเสริฐคือหมู่เฮาพอเข้ามาเห็นภาพแบบเนี้ยเขาเริ่มที่จะเปิดประตูใจศรัทธาน่ะคือประตูใจแม่นบ่แม่ว่าตัวศรัทธาน่ะคือประตูใจถ้าใครปิดประตูใจศรัทธามันก็จะลดลงแบ่งเวลาให้ผมนี่เด้ออาจารย์ อยากเว้าหลายเด้อ ก็เป็นพระไปนำซอยครูบาอาจารย์ในงานปฏิบัติธรรมในงานครูบาอาจารย์หลายพื้นที่หลายได้เว้าแล้วมันก็ติดลมดังนั้นถ้าใครอยากจะต่อบุญไปเรื่อยก็รักษาศรัทธาเด้อรักษาศรัทธาเอาไว้แม้นมันสิมีเหตุการณ์เสื่อมศรัทธาอย่างใดเฮาก็ต้องสร้างมันเถาะนะเพราะสมัยพุทธกาลก็มีเหตุการณ์แบบนี้เยอะแบบเหตุการณ์แบบพวกเดรัจฉีเขาสร้างเหตุการณ์อยากจะให้ความศรัทธาของผู้คนทั้งหลายลดน้อยถอยลงเช่นเขาไปจ้างนั่งปัญจะนั่งม่านวิกาเป็นบ่
อันนั้นไปจ้างมานั้นน่ะนางมันวิกานะพวกเดรัจฉีเขาไปจ้างแกมาเพื่อทำลายศรัทธานี่นะนี่คือคำว่าศรัทธาไปจ้างมาให้ทำลายศรัทธาแต่ทำลายไม่ได้เพราะคนที่เข้าใจหลักธรรมแล้วศรัทธาเขาจะยิ่งเพิ่มขึ้นเหมือนนางวิสาขาผู้ใดอยากเป็นนางวิสาขาเนี่ยยกมือขึ้นดูพอยกมือกับสาธุดังๆนะเสียเป็นนางวิสาขานางวิสาขาเนี่ยแกมีศรัทธามากครับว่าได้เขาวัดแต่ละมือเนี่ยว่าได้ให้ท่านแต่ละมือเนี่ยมันสิ่งงุนงิดนะผู้ใดเป็นเนี่ยผู้ใดเป็นเนี่ยเป็นน้ำกันเบิดสาธุเนี่ยสันสาธุก็ดีเด้อนั่งวิสาขาเนี่ยเราสิเข้าวัดบ่ขาดเวลาที่แกเดินเข้าวัดแกจะถืออะไรสักอย่างข้าวของติดไม้ติดมือไปด้วยไม่ขาดอันนี้เขาเรียกว่าศรัทธาอันยิ่งแล้วยังส่งผลให้เกิดการเข้าใจในการให้ทานหรือการเสียสละอันยิ่งด้วยถือของเข้าไปยุตลอดนะแสดงว่าจิตพื้นฐานที่เราพูดถึงนางวิสาขานี่ก็คือศรัทธานั่นแหละศรัทธาแล้วทานมันจะตามมาศีลจะตามมาแล้วก็การมาฟังเทศฟังธรรมก็จะตามมาอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นเป็นพื้นฐานก็คือศรัทธาดังนั้นพวกเราศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็ถ้าเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ไสอาจารย์อ๋องสิปฏิบัติธรรมวันที่22 มกราบ่ถึงวันที่31 มกราอยู่เขตสารคามนี่แหละลืมแล้วส่วนของอาจารย์สัญญาก็วันที่23 มกราถึงวันที่1 กุมภามันตรงกันพอดีพระก็เลยสิปวดหัวเลยหัวกระสิลานหัวเก่าเลยวันนี้สิแป้งได้น้อวะ มันตรงกันอันที่1อยู่สารคามอันที่1อยู่อำเภอสมเด็จตำบลบาสเสวยงานปฏิบัติธรรมพูดมากเดี๋ยวเวลามันจะล่วงเลยไปพระอีกสัก5 นาทีท่านว่าเอาหลักธรรมซะหลักธรรมเบื้องต้นว่าถึงเรื่องให้ทานเป็นอย่างเพื่อคือสั่งให้ทานแม่เป็นอย่างเพื่อคืออย่างให้ทานทานนี่เป็นปฐมเหตุท่านนี่ผู้ใดบ่ให้ทานนี่ระวังเอาไว้ถ้าให้ทานไม่ได้นี่ระวังเอาไว้1เรามีตัวอย่างเด้พระผู้ห่วงจีวรเมื่อเพิ่นสิตายเพิ่นปัดบ่ให้ท่านทิมไว้ซะไม่ให้ทานจีวรนั้นทิ้งเอาไว้ให้หมู่คณะกลับมานอนคืนอำลำบ่ให้ท่านไว้ทิมไว้นะรู้ไหมว่าจะตายไปเกิดเป็นอะไรตายไปเกิดเป็นให้มาเฝ้าจีวรเดี๋ยวของให้เก่าแหมนี่คือเหตุผลของมันเด้ดังนั้นไอ้จิตสุดท้ายนะพวกเราต้องให้ทานสละให้หมดให้ได้นะห้ามหวงเอาไว้เลย เหมือนกับท่านเศรษฐีหวงสมบัติจิตสุดท้ายมันหวงจิตสุดท้ายบ่ให้ทานพอจิตสุดท้ายมันไม่ให้ทานไม่สละแกก็เลยตายไปเกิดเป็นหมามาเฝ้าเฮือนในของเฝ้าสมบัตินั่นแหละเอาเขียวแหลมๆมานั่มได้เขียวแหลมๆนั่นหมายถึงความโกรธเด้มีความโกรธในใจมันก็เลยมีเขี้ยวแหลมๆออกมาด้วยเพราะว่าเพิ่นต้องการมาเฝ้าสมบัติผู้ใดมาใกล้ขุมสมบัติแล้วที่เอาเขียวแหลมๆนี่แหละไปกัดเขานะ ผู้ใดมาใกล้นะดังนั้นทานนี่เป็นสำคัญนะแม้มันเป็นธรรมะตัวแรกที่พระพูดมานี่เข้าใจไหมเนี่ยว่าจิตสุดท้ายเนี่ยพวกเราต้องให้ทานทุกอย่างเริ่มแต่ให้ท่านกลับไปนี่ให้ท่านผัวเลยเด้อ เอาผัวมาท่านในจานออกก็จานสัญญาเลยนะถ้าไม่ให้ทานนี่โดนนะถ้าบอกให้ท่านบอกกลับบ้านไปนี่บอกให้ท่านผัวก็อาจารย์ออกเนี่ยผัวนั่นแหละที่เฮ็ดให้เขาไปเกิดเป็นหันเป็นหนีใกล้เขาน่ะแม่เหมือนกันกับเศรษฐีเกิดเป็นหมาอยู่เฝ้าบ้านตัวเองนี่เนี่ยเหมือนพระผู้ห่วงจีวรไปตายไปเกิดเป็นไรเนี่ยดังนั้นกลับไปนะไปท่านผัวก็ไปจานสัญญาได้ออกบวชได้เบิดเลย ไม่งั้นมันจะคิดอำลำน่ะจิตสุดท้ายมันคิดฮอดผัว
คิดถึงสามีว่าแกจะอยู่ยังไงแกอยู่มาเป็นเพื่อนเป็นสามีเป็นที่รักกันมาตั้ง30 40 50 ปี ฉันก็จะจากเธอไปวันนี้นั่นมันนี่คิดอำลำแบบนี้นะดังนั้นกลับไปแล้วก็ท่านในเบิร์เลยเด้อ ทำไมต้องทานด้วยจิตสุดท้ายต้องทานให้เป็นสละให้เป็นนะจิตสุดท้ายตัวทานสำคัญศีลเลยวันนี้ศีลก็สำคัญศีลเราจะต้องรักษาให้ได้ ในขณะจิตสุดท้ายนะต้องอธิษฐานให้เป็นจิตสุดท้ายต้องอธิษฐานในข้อศีลให้มันเป็นเด้อทำไมต้องอธิษฐานในข้อศีลให้เป็นก็ยกตัวอย่างพระนางมาริกาแล้วเหตุสั่งเหตุตัวผัวว่าคำว่าตัวนี่คือสแกมเมอร์เลย พระนางมาริกาแล้วเป็นสแกมเมอร์ว่าก่อนมูนเถอะตัวสั่งเหตุตัวผัวเรื่องเขาห้องน้ำนั่นแหละเรื่องไอ้สิงสาราสารมันเป็นเลี่ยของเรานั่นแหละแต่ที่บ่เห็นทำบ่เห็นภาพก็บ่ฮู้ว่ามันหยังมันเลี่ยใส่หยังแน่นะแต่แกสร้างเหตุแห่งการโกหกสามีน่ะมันเป็นมูสาวาทามูสาวาทแต่จิตสุดท้ายมันก็ไปคุ้นคิดอยู่กับเรื่องนี้เนี่ยเรื่องศีลเนี่ยนะดังนั้นในคำอธิษฐานจึงมีผลเนี่ยในขณะจิตสุดท้ายนะอธิษฐานให้เป็นอธิษฐานะปรมีสัมปันโนนะอธิษฐานให้เป็นอธิษฐานเพื่อที่จะทำศีลให้คืนกลับมาอย่าคิดหอดบาปอย่าคิดถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำอันนี้เป็นตัวผัวไหวจักเรื่อง นี่คือผลของศีลเนี่ยในจิตสุดท้ายเนี่ยต้องอธิษฐานให้เป็นอธิษฐานะบารมีสัจจะบารมีว่านับแต่นี้ต่อไปวันสุดท้ายของข้าพเจ้าลมหายใจของข้าพเจ้านี้ขอทำคืนสิกขาบทที่ล่วงไปแล้วทำคืนสิกขาบททุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยผิดพลาดมาแล้วทิมสลัดทิ้งแล้วยกคำอธิษฐานขึ้นมาใหม่ยกคำอธิษฐานขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะจิตสุดท้ายต้องเห็นให้ท่านห้ามไปขึ้นหอดเฮือนหอดซ่านเนี่ยห้ามไปขึ้นหอดลูกหอดหลานเลยว่าสั่นมันจะวนจิตมันจะวนเป็นวัฏฏะวนกลับมาเกิดมาอยู่กับเขาเหมือนเดิมวันนี้หลักธรรมเรื่องภาวนาเดี๋ยวจะเบิดเวลา5 นาที หลักธรรมเรื่องภาวนามีกฎอยู่2 ข้อกฎข้อที่1จำได้ดีเด้อห้ามตายไปพร้อมกับจิตที่มันฟุ้งซ่านห้ามตายไปพร้อมกับจิตที่มันฟุ้งซ่านนี่หลักการภาวนาเด้อทำไมถึงเป็นแบบนั้นพระนางมาริกาตายไปพร้อมกับจิตฟุ้งซ่านพระผู้ห่วงจีวรก็ตายไปพร้อมกับจิตฟุ้งซ่านท่านเศรษฐีห่วงสมบัติก็ตายไปพร้อมกับจิตฟุ้งซ่านมันก็เลยได้กลับมาเกิดเป็นหมาเป็นไรเป็นตกนรกพระนางมาริกาตกนรกกฎข้อที่1ก็คือห้ามตายไปพร้อมกับจิตที่มันกำลังฟุ้งระงับให้มันได้มันเป็นผลของการภาวนาได้บัดนี้นี่ล่ะไฟสิภาวนาได้บ่ได้บัดนี้เด้อแม่นสิทำทานมาหลายบันไดก็ตามถ้าภาวนาไม่เป็นต้องระวังให้ดีจิตมันจะฟุ้งซ่านมันจะคุมจิตตัวเองไม่อยู่ในขณะจิตสุดท้ายมันจะคุมจิตเจ้าของบ่อยู่นะในขณะจิตสุดท้ายวันนี้กฎข้อที่2ห้ามตายไปพร้อมจิตหลับตาได้แต่จิตห้ามหลับในขณะจิตสุดท้ายเห็นว่าห้ามตายไปพร้อมจิตหลับเด้อตื่นเด้อแม่เด้อ แม่ผู้นอนเนี่ยตื่นเด้อวะเว้าหยอกก็ซื้อดอกห้ามตายไปพร้อมจิตหลับเหตุผลเพราะว่าในขณะที่เราหลับน่ะมันจะขาดสติมันสิหายไปเลยไม่มีสติในขณะที่พวกเรากำลังหลับพอจิตสุดท้ายเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันจะทำก็คือเทวปุตตมารแทรกจิตในขณะสุดท้ายเทวปุตตมารก็จะแทรกจิตปั๊บเลยในขณะจิตสุดท้ายดังนั้นพวกเราต้องภาวนาทรงจิตเอาไว้ทรงไว้กับยังแม่ตอบให้ซื่นใจให้อาจารย์น้องกับอาจารย์สัญญาซื่นใจเนี่ยนะจิตสุดท้ายต้องทรงไว้กับอะไรพุทโธก็ถูกไม่รู้ก็ถูกเหมือนกัน ว่าหูก็ถูกอันนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าจิตสุดท้ายต้อง
ทรงไว้กับสัมมาสติสัมมาสมาธิทรงมรรคมีองค์8อะไร แต่ว่าเขาต้องฝึกมรรคมีองค์8มาก่อนแล้วมันจะไปทรง2ตัวสุดท้ายสัมมาสติสัมมาสมาธิเอาจิตทรงมรรคเอาไว้ในขณะที่สุดท้ายนี่คือวิธีการมันและคราวนี้ถ้าใครไม่อยากตกนรกผู้ใดว่าอยากตกนรกยกมือขึ้นเดี๋ยวสิบอกวิธีโอ้ยอยากตกเวิร์ดดูอยู่โอ้ยบุยกเอาสาธุสาธุเอาสาธุพร้อมกันดังๆเดี๋ยวสิบอกวิธีเอาสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวตั้งใจฟังนะสิบอกเดียวถ้าใครไม่อยากตกนรกให้นอนยิ้มตาย เอามันมีผลเนี่ยมันมีเหตุเนี่ยเอาตอนนี้เรายิ้มไว้เอายิ้มเอาไว้หลับตายิ้มเด้อหลับตายิ้มแล้วเราลึกถึงหน้าพระเจ้าเอาไว้หลับตายิ้มตอนนี้แหละแล้วลึกถึงพระเจ้าเอาไว้ถามจิตตัวเองเลยว่าตอนที่จิตมันยิ้มเนี่ยมันมีทุกข์หรือมีสุขมีสุขกันบ่มีสุขกับสาธุดังๆวันนี้เปิดเวลา5 นาทีแล้ว มอบไม่ให้อาจารย์ต่ออาจารย์สัญญาต่อก็ยังเหลือเวลาอีกสักเล็กน้อยเมื่อกี้ท่านพระอาจารย์อุดรพระอาจารย์ป้างท่านก็ได้กล่าวไปแล้วก็คืออย่าให้มีห่วงมีชีวิตอยู่ก็ตามหรือว่าจะละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามก็อย่าได้มีห่วงในทางพุทธศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้าคำว่าห่วงบ่วงที่มันคล้องพูดเป็นภาษาธรรมะเขาว่าสังโยชน์เครื่องผูกมัดเครื่องร้อยรัดสัตว์ทั้งหลายให้ตกจมในสังสารวัฏอาจารย์อองก็ถามญาติโยมว่าถ้าสมมุติว่าที่นายกสนับสนุนให้โยมมีสามีได้4 คนมีลูกได้18 คนโยมจะเป็นทุกข์ไหมเนี่ยทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกข์มีคนเดียวนี่ก็ทุกข์มากแล้วบางคนบอกจะไปทานให้วัดแล้ววัดก็ไม่รับอีกมีลูกไม่ได้ดังตัวมีผัวไม่ได้ดังใจเป็นทุกข์จนวันตายก็เลยบวชก็เลยเบื่อนี้มาบวชชีดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมเราท่านทั้งหลายมันมีความทุกข์เราก็เลยสวดกันอยู่ทุกวันสวดมนต์ทำวัดเช้าทำฉะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏชัดแก่เราได้ญาติโยมว่าจะทำยังไงห่วงบ่วงสังโยชน์ที่มันผูกมัดที่มันร้อยรัดเราอยู่นี่มันจะตัดให้มันขาดเยื่อใยเครื่องผูกที่มันมองไม่เห็นแต่มันมีอำนาจมากคนที่มาปฏิบัติธรรมไม่ได้ก็เพราะว่าห่วงเพราะว่าบ่วงห่วงหน้าพะวงหลังห่วงบ้านห่วงทรัพย์สินสริงคารจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานในบทปรงสังขารมนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใยมิไปตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไปไม่ได้ตัณหาผูกพันเนี่ยตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นสัญโยชน์เพียงเครื่องผูกมัดร้อยลัดให้เราตกจมแล้วมาเผชิญกับทุกข์น้อยทุกข์ใหญ่ในภพนี้ชาตินี้มีอะไรบ้างเมื่อวานดูข่าวเขาบอกว่าจะเยียวยาคนที่เสียชีวิตเพราะเคนถล่มคนที่เป็นภรรยาของผู้ตายคนที่เป็นแม่ของลูกที่ตายเขาบอกว่าต่อให้เยียวยา10 ล้าน100 ล้านก็ไม่อยากได้อยากจะได้ลูกคืนมา
ลูกสุดที่รักนี่คือความรักที่แม่มีต่อลูกนี่เงิน10 ล้านบางคนหาทั้งชีวิตก็หาไม่เจอแต่ถ้าให้แลกกับชีวิตลูกสาวลูกชายอันเป็นที่รักแม่ก็ไม่อยากได้นี่ก็เพราะว่าเราเกิดมาแล้วต้องเผชิญกับความพัดภาคญาติโยมทั้งหลายตัณหาสัญโยชน์มันผูกมัดเราไว้ให้เราต้องมาน้ำตานองหน้าเพราะสิ่งเหล่านี้ย้อนไปเมื่อสัก4-5 เดือนนี่เมื่อตอนหัวค่ำท่านอาจารย์พ่อครูท่านก็เปิดให้เราฟังให้เราดูให้เราชมวิดีทัศน์ล้ำลึกถึงทหารหารผู้อยู่แนวหน้าไม่รู้ว่าเป็นตายยังไงแม่อยู่เบื้องหลังอยู่แนวหลังก็ได้แต่สวดมนต์อ้อนวอนภาวนาเหมือนอย่างที่เรามานี่แหละปฏิบัติธรรมบางคนยกมือขึ้นเหนือกล่าวขอให้ลูกชายที่อยู่แนวหน้ารอดปลอดภัยเพราะเป็นทหารเกณฑ์แต่ว่ามันก็ไม่เป็นตามที่ขอต่อให้โยมจะนั่งสวดมนต์อ้อนวอนยังไงก็ตามแต่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บางอย่างมันก็ไม่เกิดขึ้นสิ่งที่แม่ไม่อยากจะได้ยินนั่นก็คือข่าวว่าลูกของตนได้พลีชีพเสียสละบนเนินนั่นเนินนี้อยู่ที่ศรีสะเกษทหาร42 นายที่สละชีพเพื่อชาติต่อให้รัฐบาลจะเยียวยา10 ล้าน100 ล้านแม่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ไม่อยากได้ถ้าให้เลือกได้แม่อยากได้ลูกชายคืนนี่คือความเจ็บปวดอันเกิดจากความพัดภาคญาติโยมทั้งหลายความทุกข์ที่เราจะต้องเผชิญอีกนับประการไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าการได้อุบัติมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเผชิญกับความทุกข์ในสังสารวัฏที่ยืดยาวนานน้ำตาที่ไหลออกมาถ้ารวมกันแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4กองกระดูกที่เราเคยตายกองกันแล้วอยู่ก็มากกว่าภูเขาทั้งลูกเพียงพอแล้วหรือยังที่เราจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพียงพอแล้วหรือยังที่เราจะดับความทุกข์ให้มันสิ้นไปในชาตินี้ถ้าเพียงพอแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้ศึกษาอริยสัจ4ให้เป็นเรื่องเร่งด่วนพระเจ้าทรงตรัสว่าต่อให้ไฟไหม้บนศีรษะก็อย่าเพิ่งดับไฟที่ไหม้ให้เร่งเรียนรู้ศึกษาอริยสัจ4ให้เข้าใจเสียก่อนเพราะถ้าโยมขวนขวายดับไฟที่ไหม้บนศีรษะแล้วไม่ศึกษาอริยสัจ4ให้เข้าใจต่อให้โยมดับไฟได้โยมก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกเพราะไม่รู้อริยสัจ4ไม่แทงตลอดในสัจธรรมไม่รู้จักว่าเครื่องร้อยรัดผูกมัดที่จะโยงใยให้เรานั้นเกิดแก่เจ็บตายน้ำตานองหน้าอีกเท่าไหร่อาตมาดูสักกะลีทุกวันนี้เขามีระบบปศุสัตว์มีการเลี้ยงแบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยไก่อยู่ในฟาร์มเลี้ยงปุ๊บจะเป็นลูกเจี๊ยบได้7 วันเขาก็ดูดเข้าเครื่องอัดเป็นอาหารเม็ดออกมาทันทีถ้าโตมาหน่อยเขาก็เอาเข้าสายพานดึงหัวดึงขาดัดปีกไว้มีเลื่อยวงเดือนหมุนรอที่จะตัดเชือดคออยู่เลือดของไก่ก็หลั่งไหลลงไปในรางระบายหวนคิดถึงพุทธเจ้าจะทรงตรัสว่าเลือดที่หลั่งไหลออกจากคอของพวกเรามากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้ง4นั้นไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยหมูก็เหมือนกันเขาฆ่าทีนึงนี่เขาอัดเข้าไปในห้องทีละ100 ตัวปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป1 วินาทีมันตายหมดจากนั้นก็ขึ้นสายพานลำเลียงไปคัดแยกชิ้นส่วนเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เรายังปล่อยให้สังสารวัฏมันรอเราอยู่ทุกโขตินนาทุกขปเรตามีความทุกข์รออยู่เบื้องหน้ามีความทุกข์อย่างเอาแล้วถ้าไม่ศึกษาอริยสัจสี่เข้าใจไม่ทำลายสังโยชน์เครื่องผูกมัดร้อยลัดต่อให้เราอ้อนวอนเท่าไหร่เราก็หนีจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เราจะต้องร้องไห้กับลูกหญิงลูกชายที่จะต้องพัดภาคตายก่อนแม่ก็มีบางครอบครัว
ลูกหญิงลูกชายอาจจะต้องร้องไห้เพราะบิดามารดาพัดภาคตายจากไปก็มี ปู่ย่าตายายอันเป็นที่รักตายจากไปก็มี ดังนั้นเครื่องผูกมัดเครื่องร้อยลัดในฐานะวันนี้ได้มานั่งอยู่หน้าพระบรมธาตุพระธาตุนาดูลต่อแต่ท่ามกลางญาติโยมทั้งหลายผู้มุ่งหวังอาตมาเชื่อว่าญาติโยมทั้งหลายมุ่งหวังคงไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะความสนุกโยมคงไม่ได้มาเอาความสนุกมาเอาความตลกโยมคงอยากจะได้แก่นสารสาระพระธรรมคำสอนที่แท้จริงที่จะดับทุกข์ให้ตนเองได้อย่างที่โยมตอบนั่นแหละว่าไม่อยากได้แล้วสามีมันเบื่อแล้วมันทุกข์เหลือเกินมันยุ่งมันวุ่นวายเหลือเกินดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าสิ่งที่จะทำให้เราไม่เกิดอีกหรือว่าเที่ยงแท้แน่นอนต่อการที่จะไม่เกิดอีกก็คือโยมจะต้องละสังโยชน์เบื้องต่ำให้ได้เบื้องต่ำ3ประการก็คือละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสให้ได้ละความเห็นว่าขันธ์5นี้เป็นเราการประพฤติรูปคำศีลที่ไม่ถูกต้องตามหลักคันลองของธรรมและความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอนบางคนสงสัยว่าชาติหน้าชาตินี้มีจริงหรือเปล่าบาปบุญมีจริงหรือเปล่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าตรัสรู้จริงหรือเปล่าต้องละความลังเลสงสัยเหล่านี้ให้ได้ประพฤติให้มันถูกต้องตามหลักของศีลธรรมไม่ใช่ว่าจะรักษาศีลเพราะว่าจะได้ร่ำรวยไม่ใช่ว่าตั้งใจรักษาศีลเพราะว่าจะไปนอนฝันดีถูกหวยรางวัลที่1อย่างนี้เขาเรียกว่าศีลพัตตปรามาสเราจะรักษาศีลเพื่อให้เป็นบาดฐานของการทำสมาธิถ้าคนมีศีลดีจิตไม่มีวิปฏิสารเดือดเนื้อร้อนใจโยมก็ทำสมาธิได้ง่ายเมื่อโยมมีจิตตั้งมั่นโยมจะเห็นสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริงว่าขันธ์5คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี้เปรียบเหมือนบ้านเช่าไม่ใช่สิ่งที่จีรังยั่งยืนยืมใช้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเวลาหนึ่งจะต้องคืนเข้าไปใครละความเห็นผิดเหล่านี้ได้เข้าถึงคุณธรรมความเป็นพระโสดาบันเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานเกิดอีก7ครั้งไม่มีครั้งที่8นี่จึงบอกว่าเที่ยงแท้แล้วเห็นจุดจบแล้วในสังสารวัฏนี้แล้ว7ชาติที่จะเกิดมาเป็น7ชาติที่ไม่ตกต่ำจะไม่เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกอีกนี่คือข้อดีของหรือคุณสมบัติที่ดีของพระโสดาบันใครเลื่อนชั้นขึ้นไปอีกบรรเทาราคะโทสะโมหะลงเสียได้เป็นพระสกทาคามีอริยบุคคลชั้นที่2ใครละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสทำลายกามฉันทะพยาบาทคือความกำหนัดยินดีพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยทำลายความอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นเดือดดาลอึดอัดชิงชังทั้งหลายได้ทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการได้เป็นอนาคามีแปลว่าผู้ไม่เวียนกลับมาอีกแล้วสู่เบื้องต่ำถ้าไม่เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ในขณะที่เป็นอนาคามีก็จะเข้าสู่พรหมโลกขึ้นสู่สุทธาวาสเป็นพระอนาคามีแล้วก็จะได้บรรลุธรรมต่อไปนี่คือข้อดีของการละสังโยชน์เบื้องต่ำทั้ง5ประการได้แต่ถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นไปอีกทำลายสักกายทิฏฐิความเห็นว่าขันธ์5เป็นของเราละการปฏิบัติศีลที่ผิดหลักทำลายความลังเลสงสัยทำลายความกำหนัดยินดีพอใจทำลายพยาบาทอาฆาตเครียดแค้นลงไปได้ทำลายรูปราคะทำลายอรูปราคะคือความยึดมั่นถือมั่นในฌานในสมาธิตัวเองทำได้อย่างอุทกดาบทอลาลดาบทก็คิดว่าฌานที่ตัวเองทำได้แล้วสูงสุดแล้วแต่ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมอยู่ดีเพราะว่าไปยึดในสมาธิที่ตัวเองเข้าได้แล้วส่งได้แล้วนั่นเองต้องทำลายแม้แต่รูปราคะอรูปราคะที่ท่านหมายถึงฌานมีรูปและฌานไม่มีรูปจากนั้นก็ทำลายมานะความถือตัวถือตนความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขานี่เรียกว่ามานะแล้วก็ทำลายอุทธัจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ
กำหนดรู้ลมหายใจจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเรียกว่าอารมณ์ของการกำหนดที่ตั้งของจิตจิตจดจ่อเป็นสมาธิทำลายความฟุ้งซ่านรำคาญใจเสียได้แล้วสุดท้ายเมื่อจิตตั้งมั่นสมาหิโตยะถาภูตังปชานาติผู้เจ้าทรงตรัสว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วจะเห็นสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริงเห็นว่าขันธ์ห้านี้เป็นของดมๆแรงๆไม่ใช่อัตตาตัวตนที่จะต้องไปยึดมั่นถือมั่นเป็นของยืมใช้ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างนี้เป็นต้นนี่เรียกว่ามีความเห็นถูกต้องทำลายอวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงวิชชาเกิดขึ้นรู้เท่าทันตามความเป็นจริงว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์นี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และนี้คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เมื่อเรารู้แจ้งแทงตลอดอย่างนี้ได้เรียกว่าวิชชาเกิดอวิชชาถูกทำลายแล้วสังโยชน์ทั้ง10ประการเราทำลายแล้วเราตัดได้แล้วห่วงที่มันคล้องมันบ่วงที่มันลัดเราอยู่มันถูกทำลายไปแล้วเมื่อในผู้ใดทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำและเบื้องปลายเบื้องสูงได้เรียกว่าอุทัมภาคิยสังโยชน์และโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ก็เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ซึ่งแปลว่าผู้หักไกลแล้วจากกิเลสตัณหาไกลแล้วจากกิเลสอาสวะทั้งหลายทั้งปวงความเศร้าหมองทั้งหลายความเป็นมลทินทั้งหลายไม่ก่อเกี่ยวในจิตใจของพวกเราอีกแล้วก็เข้าถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วคำตอบที่ญาติโยมทั้งหลายได้สวดมนต์ทำวัดตอนเช้าว่าทำฉะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะปรากฏขึ้นชัดแก่เราได้มันจะปรากฏขึ้นมาได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาเองและก็คณะครูบาอาจารย์ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้พระอาจารย์อนุภาพพระอาจารย์อุดรท่านก็ชี้นำไปในทางเดียวกันคือจะทำยังไงให้เราตั้งใจในการที่จะทรงศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะทำยังไงให้ญาติโยมใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติและที่สำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้จะทำยังไงให้เรานั้นหอบลูกจูงหลานเข้าสู่วัดวาเด็กทุกวันนี้ห่างไกลศาสนาเหลือเกินที่จะกู่กลับได้เด็กทุกวันนี้ไปถามว่าใครไม่มีศาสนาบางคนยกมือแล้วพุทธก็ไม่เอาเพราะว่าเห็นข่าวไม่ดีบางอย่างเพราะฉะนั้นศาสนาก็เลยสั่นคลอนเกิดวิกฤตการณ์ในปีที่ผ่านมาถามว่าอะไรเป็นทางแก้ได้ก็คือเหล่าพระภิกษุทั้งหลายจะต้องมั่นคงในศีลธรรมถ้าตราบใดยังใส่ใจในข้อวัดปฏิบัติในศีลธรรมในปาติโมกข์ที่ตัวเองสวดทุกวันพระฟังซ้อมกันอยู่เป็นประจำแล้วใส่ใจไม่ใช่แค่ว่าจำไว้แล้วก็ไม่ปฏิบัตินี่ดังคำกล่าวที่ว่าวินัยเยติเตพุทธศาสนังทิตังตราบใดที่พระวินัยยังอยู่พุทธศาสนาก็จะอยู่เท่าตราบนั้นแต่ถ้าเมื่อใดพระวินัยไม่อยู่ศาสนาก็ไม่อยู่ดังนั้นพวกเราพุทธบริษัททั้ง4พระพุทธเจ้าฝากศาสนาไว้ให้กับพวกเราภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ค้ำชูพุทธศาสนาไม่ได้ฝากไว้เฉพาะภิกษุอย่างเดียวดังนั้นถ้าญาติโยมมีความรู้เข้าใจในหลักคำสอนช่วยจะลงพุทธศาสนาได้อีกทางหนึ่งก็จะเป็นการสืบทอดอายุพุทธศาสนาดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าคงจะให้พระอาจารย์อ๋องเป็นผู้สรุปช่วงท้ายก่อนที่จะหมดเวลาอีกสัก5 นาทีเราก็ฝากไว้ว่าญาติโยมทั้งหลายก็ขอให้เรานั้นตราบที่ยังมีเรี่ยวแรงกำลังวังชามีชีวิตจิตใจเลือดเนื้อยังเดินเหินไปมาได้อยู่ก็อย่าได้ละทิ้งพระสัทธรรมคำสอนนี่ให้ตั้งมั่นให้ศรัทธาแล้วก็ให้ขวัญขวายทางแห่งการบำเพ็ญเราก็ต้องขวัญขวายภาคเพียรตราบที่เรายังมีลมหายใจกว่าจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานคือจังพญาเพิ่นว่าขั้นสิเที่ยวทางเบิ่งให้หาห่มบังหัวขั้นสิเที่ยวทางไก่ไทยทงให้มีพร้อมขั้นสิไปทางนายหาทิ้งบังใหญ่ตักน้ำใส่ไว้ให้เต็มบังจังค่อยไปทิ้งว่าไว้บังใหญ่คือโตห้าวัตตะสงสารใหญ่ยาวข้าวเยินนี่กองบุญสร้างกุศลให้คิดทำท
ทางหน้าพุ่นบัดย่างกวางกว่าหลังศีลนั้นเป็นห่มกังคันโยใหญ่บังหัวท่านั้นเป็นเสบียงไทยตรงให้มีพร้อมซึ่งสิไก่ย่าวเยินภาวนาตักน้ำใส่ไก่ปานได้กระบยานทิ้งบังได้เติมเต็มอันนี้ก็หมายความว่าตราบใดที่เรายังไม่ถึงมรรคผลนิพพานจะต้องเวียนว่ายอยู่ก็สั่งสมบุญกุศลศีลคุณงามความดีจะได้เป็นเสบียงไปสู่ภพหน้าและจะได้เป็นภพที่ดีงามต่อไปสุดท้ายนี้นิมนต์ท่านพระอาจารย์อ๋องสรุปและจะได้ขอบคุณคือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดขึ้นเพิ่นจัดขึ้นนะครับเพิ่นก็คือต้องการอยากให้ศรัทธาญาติโยมเนี่ยเข้าใจเข้าถึงแล้วนำไปปฏิบัติให้มันได้เพราะว่าจังพวกครูบานี่ก็มีโอกาสได้มาบวชโอกาสเฮ็ดเลยมีหลายกว่ามันเฮ็ดบ่ทันใดๆนะครับแต่ว่าพวกครูบาก็ฮู้จักทางฮู้จักการเข้านะครับไปหาสิกขาบทถึง3ข้อนะครับทานศีลภาวนาที่เพิ่นโมถึงเมื่อตะกี้ก็คือการเป็นทางสายตรงว่าโดยย่อของพระก็คือศีลสมาธิปัญญากันบ่เข้าสิศึกษาขอให้มันเข้าใจดีๆอีหลีนะครับเพราะก็ต้องเข้าไปสู่สถานที่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพาเหตุพาธรรมนะครับเพราะว่าสิเป็นอยู่วัดอาจารย์สัญญาก็ดีหรือหลายๆสาขานะครับที่เพิ่นพาโยมพ่อโยมแม่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนะครับสรุปง่ายๆก็คือขันโยมพ่อโยมแม่อยากเข้าใจหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาให้มันเจาะให้มันตรงกว่านี้นะครับก็ให้โยมพ่อโยมแม่ไปต่อยอดเอาเด้อแม่เด้อพากันไปต่อยอดเอาไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปหากัลยาณมิตรขันเฮาอยากเข้าใจว่าเฮ็ดจังใดผู้ขาจังสิสามารถที่จะเข้าใจว่าทุกข์มันเป็นแบบไหนนะครับเหตุให้เกิดทุกข์มันคืออีหยังแล้วบัดนี้การดับของทุกข์มันเป็นจังใดมันเป็นสภาพแบบใดแล้วก็การทรงไว้ซึ่งอริยมรรคนะครับในการที่จะเจริญให้มันเกิดขึ้นมันจึงสิสามารถก้าวข้ามหรือให้เข้าใจก่อนเข้าใจอริยสัจก่อนคือยังอาจารย์ปางเล่าบอกไว้นะให้เฮาทิมแต่ว่าการเฮาบ่เข้าใจนะครับเฮาก็สิเข้าใจว่าเอ้าตกลงเมตคักๆนี่ไม่เห็นเราให้ทิมบอกจังอาจารย์สัญญาเป็นกันว่าศีลนั่นเป็นห่มกังขั้นยุ่งใหญ่มาบังหัวเนี่ยอันนี้ไปจากให้สะสมไปเพราะฉะนั้นนะก็ฝากได้โยมพ่อโยมแม่เด้อนะครับฝากว่าคันพวกเฮาอยากเข้าใจให้เฮาหากัลยาณมิตรอยากเข้าใจไก่พวกเข้าไปหาต่อยอดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือสำนักสงฆ์ใดหรือวัดใดวัดหนึ่งที่เพิ่นพ่อที่จะพาศรัทธาญาติโยมเนี่ยประพฤติปฏิบัติเรากะอธิบายให้พวกเข้าสามารถได้เข้าใจได้จนว่าถึงความพ้นทุกข์ถึงบรมสุขคือมรรคผลนิพพานในอนาคตประการอันไกลนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุอาการสัทธาจะภูมิธาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุสาสนากาสัทธาจะภูมิธาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุปานิโนกาสัทธาจะภูมิธาเทวนาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุโนสัทธากาสัทธา
จะภูมิมัทธาเทวนาคามาหิทธิกาปุญญังโนอนุโมทันตุโสติกาจันตุเทวตาคาตาอายุดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยศีลด้วยธรรมทุกท่านทุกคนเด้อสาธุ ถ้ามีเวลาก็อากะแล้วก็นะโมเม่หรอก เสียดาย ครูบาอาจารย์อย่าเพิ่งกราบก่อนญาติโยมเด้อกราบองค์แสดงธรรมคนไหนไม่กราบคนไหนไม่รู้มากราบขอให้เกิดเป็นงู คนไหนปวดขายกมือขึ้นอธิษฐานไว้สาธุเกิดชั้นหน้าหลวงพ่อพระท่านอดุลเด้อเกิดชั้นหน้าขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นงูจะไม่มีขาให้ปวด ปวดแต่หลังพร้อมเพียงกันเด้อเอากราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุก็ต้องโยมมาถวายทายธรรมแล้วลุกมาช่วยกันแม่ไข่แม่ใบ3 องค์นะเอาคณะจากกาญจนบุรีมีพลอยเม็ดใหญ่กาญจนบุรีนี่ญาติโยมทางกาญจนบุรีมีชุดสังฆทานใส่บาตร50 ชุดชุดละ99 บาทใครบูชาปุ๊บเพื่อก็จะถวายเข้าเป็นผ้าป่าดังนั้นก็50 ชุดเท่านั้นก็หมดแล้วว่าเนี่ยจะคุณภาพสุดยอดนะถามโยมน่ะใครไม่มีอะไรใส่บาตรบ้างยกมือขนมนมเนยน่ะจะให้กู้ภัยไปซื้อให้เอาไปซื้อใครไม่มีขนมใส่บาตรยกมือหลายเอเซ่หรือเอเซอะไรน่ะหรือนมกล่องน่ะให้ไปซื้อได้กู้ภัยเด้อดูเด้อถ้าซื้อมาถ้าเขาเอาเงินไปซื้อแล้วต้องซื้อเขานะอย่างน้อย60 บาทอะไรใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าเนี่ยพระประมาณท่านเนรประมาณเกือบ50 รูปเด้อตั้งแถวงามๆใส่บาตรสวยๆให้พรสักหน่อยพร้อมกันเนี่ยให้พรรับพรได้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจตุสัพพิปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาติโยวิวัจจันตสัพพะโลโควินาศสันตุมาเตภวันวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวันนาสิเลสนิจังบุญทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังขอให้ครูบาอาจารย์อายุยืนพรรษายาวถึงเป็นครูบาอาจารย์ที่เริ่มทำงานแล้วก็อนาคตของพุทธศาสนาต้องขออนุโมทนาขอบคุณโอกาสหน้าพักผ่อนกันหน้าแล้วก็มาใส่รับบาตรใครอยากต้องการขนมนมเนยหรือนมเนี่ยใส่บาตรเขาจะซื้อมาแล้วก็โยมก็ไปซื้อเอากับเขาเหลือก็เอาไปคืนอย่างน้อยเขาซื้อมา55เราก็ซื้อ60เขาก็ได้เอาไปกำไรไปค่าน้ำมัน
พวกกู้ภัยดีหรือไม่ดีโยม ถ้าเราไปซื้อเองเราเดินไปไหนเนาะเราไม่ไปจักเลยนะอ้าวใครจะซื้อมายกมือโอ้ประมาณสัก100-200สุพรรณบุรีซื้อหมด อ้าวกู้ภัยแล้วทีมงานเด้อเขาซื้อแน่นอนเลยไปเอาร้านส่งเด้อเงินที่ให้ไป20,000เนี่ยไปจัดการเลยเผื่อจะได้กำไรสัก15,000เด้อต่อยอดนะเนี่ยอ้าวอาจารย์นิมนต์อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ อาจารย์บุญช่วยมาแล้วเด้อโยมเด้อญาติโยมสวดอิติปิโสก่อน1 2 3อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธามี50 ชุดชุดละ99 บาทไปเลยนะมี50 ชุดช้าอดหมดได้อย่างสวยน้ำหนักประมาณ1 กิโลมีทุกอย่างสบู่ยาสีฟันจากชุดละ50 บาทไม่ใช่99 บาทโยมเอหิปัสฝั่งนั้นได้ซูมมาแล้วลุกมาเลยลุกเลยมี50 ชุดตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติสาธุที่จบไปเมื่อสักครู่ก็เป็นคณะพระภิกษุสงฆ์จากสายงานของวัดอารามมงคลของท่านอาจารย์พระครูประยัติโพธิธรรมเดี๋ยวช่วงต่อไปนี้เราจะได้มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรซึ่งในช่วงต่อไปก็ขอให้พวกเราอาราธนาธรรมในช่วงที่ท่านขึ้นธรรมาสน์นะฮะขอกราบพระรัตนานิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรได้เมตตาขึ้นแสดงธรรมให้ความรู้กับญาติโยมณโอกาสบัดนี้ขอกราบพระรัตนานิมนต์ด้วยความเคารพครับและเมื่อเสร็จสิ้นจากพระอาจารย์มหาบุญช่วยแล้วก็จะได้กราบพระรัตนาครูบาอาจารย์อีก2 รูปมาเสวนากันในช่วงต่อไปก็คือท่านพระอาจารย์สอนเพชรจันทโชโตจากอุทยานธรรมวังวิโมกข์อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ร่วมเสวนาธรรมกับท่านพระครูสมุนิติศาสตร์ยานิสโรไม่ทราบว่าท่านยังอยู่เนาะวัดบ้านปลาคูนยังอยู่กันไหมโยมยกมือหน่อยสิอยู่ไหมโยมแม่สุบินไปไหนเนาะหรือว่ากลับไปกันแล้วมาก็ไม่ได้ตามท่านอยู่ครับขอกราบนานิมนต์ด้วยความเคารพครับก็ญาติโยมที่จะออกไปทำภารกิจส่วนตัวก็ค่อยๆทยอยกันออกไปแล้วกลับกันเข้ามานะโยมนะเวลาของเราก็งวดเข้ามาเต็มทีแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็จะถึงจุดหมายปลายทางของพวกเรากันอย่างที่ได้ปรารภ
กับครูบาอาจารย์ในช่วงที่ผ่านมาว่าเรื่องของความสงบความสันติที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่ได้เกิดที่ไหนเกิดที่ใจของคนเราทุกคนที่เราสร้างกันขึ้นมาได้พัฒนากันขึ้นมาได้ตามหลักไตรสิกขาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะวันนี้พวกเราโชคดีนะที่ได้ครูบาอาจารย์หลายๆรูปเมตตาเดินทางมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราตั้งแต่ช่วงค่ำจนกระทั่งถึงปัจจุบันตอนนี้ท่านพระอาจารย์มาแล้วมาพร้อมกับตำแหน่งใหม่ฟลูเอนเซอร์นี่แหละโยมโลกยุคปัจจุบันยุคใหม่นะแม้แต่พระยุคเก่าอย่างพระอาจารย์มหาบุญช่วยยังต้องใช้สิ่งเหล่านี้มันจำเป็นโยมนะฮะมันจำเป็นเอารัตนาดังๆเดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่านขึ้นก่อนกราบพระนานิมนต์ด้วยความเคารพครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์มหาบุญช่วยเนี่ยเป็นพระอาจารย์สอนพระอภิธรรมอาตมาได้เรียนกับท่านตอนที่ท่านพระอาจารย์สอนอยู่ชั้นมัชชิมตรีสอนเรื่องวิถีจิตเรื่องกรรมเรื่องภูมิเนี่ยเรียนกับท่านนี่แหละนะพอจบจากท่านก็เรียนชั้นสูงขึ้นไปจนกระทั่งถึงชั้นมหาเอกครับผมธรรมาสครับผมพระอาจารย์ครับถ้าใครได้ศึกษาแล้วเรียนพระอภิธรรมแล้วการเจริญกรรมฐานเนี่ยจะไม่ยากจะง่ายเพราะว่าเข้าใจถึงรูปนามขันธ์ห้าเข้าใจถึงองค์ธรรมต่างๆเรียบร้อยแล้วเราก็จะปฏิบัติได้ไม่ยากเท่าไหร่เพราะเรามาเข้าใจแล้วขอเชิญญาติโยมอาราธนาธรรมไปพร้อมๆกันนะเสียงดังๆนะโยมนะขอเชิญนะพระมาจาโลกาทิปติสัมปติกาตอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาธาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระในสังฆมณฑลแห่งนี้ด้วยความเคารพทุกรูปขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่คณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านคติคำโบราณท่านว่าจังสี่เนาะพอออกไม่ออกเนาะบ่เห็นหน้าเห็นแต่หน้ากะไข่แน่เห็นแต่ผ่าพาดไหวโตค่อยก็อุ่นใจคำโบราณนี่ท่านผูกคติธรรมคำศาสนาไว้พวกเราเนี่ยเกิดมาเบื้องท้ายภายหลังเกิดมาไม่เห็นหน้าพระพุทธเจ้าแต่พวกเราเนี่ยได้พระพุทธเจ้าได้สร้างนาให้พวกเราได้ตักตวงผลประโยชน์นาอนุตรังปุญญเขตตังโลกัสสะนะนาคือพระสงฆ์เป็นนาบุญของโลกต่อไปภายภาคเบื้องหน้านะศาสนามันจะหมด
ต่อไปเห็นแต่ผ่าพาดไว้โตข่อยก็อุ่นใจหมายความว่าภายภาคเบื้องหน้าเนี่ยคนที่จะมาเป็นคนเฝ้าวัดเฝ้าวารักษาพระธรรมคำสอนนำญาติโยมปฏิบัติธรรมไม่มีแต่เห็นแต่ผ่าพาดไว้นะผ้าก็คือ ผ้าสบงจีวรโยมวางมือตามปกตินะโยมนะวางมือตามปกติอาตมาเห็นว่าญาติโยมบรรลุไปหลายคนแล้วนะเนี่ยนอนเอเลียดอาลาดอยู่ อ้าวโยมว่าตามที่ยังความสัญญายังจำดีอยู่หรือเปล่าว่าตามนะโยมนะโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหมมองทางโลกมองข้างนอกมองออกไปมองพระธรรมมองข้างในเข้าหาตัวระดับญาติโยมผู้มาปฏิบัติธรรมมันต้อง2 ชั้นโยมครั้งที่1เป็นการพูดให้เกิดความรู้สึกตัวแต่ครั้งที่2ต้องจำได้นะโยมนะโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหมมองทางโลกมองข้างนอกมองออกไปมองพระธรรมมองข้างในเข้าหาตัว1 2 3ว่าพร้อมกันแสดงว่าโยมเนี่ยถูกทางแล้วเพราะพระท่านพูดบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงยึดถืออะไรไม่ได้วางหมดวันนี้ญาติโยมนะได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านได้บรรยายอาตมาก็ออกจากสุพรรณบุรีมา2 ทุ่มโยมมาถึงที่นี่ตี 1พอดี GPS มันพาหลงทางเข้าไปทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้ยอีกครึ่งชั่วโมงโยมนั่นก็มาพระธาตุนาดูนจริงๆวันนี้ญาติโยมได้มาก็อยากจะนำเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ตัวเราได้ยินคำว่าอุบาสกอุบาสิกาศัพท์เนี้ยคำว่าอุปะนะแปลว่าเข้าไปใกล้อุปสิกะเนี่ยแปลว่าผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยคนที่เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยเขาเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกานี่ความหมายนะแต่จริงๆแล้วญาติโยมเคยสังเกตไหมคำว่าไปอะไรก็ตามเข้าไปเข้าใกล้แต่สิ่งนั้นเรายังไม่เข้าถึงสิ่งนั้นจะเอามาเป็นที่พึ่งไม่ได้นะสิ่งใดก็ตามถ้าเราเข้าใกล้อย่างเราเห็นศาลาไปเห็นศาลาแล้วแต่เราน่ะสบายใจหรือยังสบายใจแล้วพอใกล้แล้วใช่ไหมญาติโยมไปเห็นกุฏิของพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยสบายใจหรือยังสบายใจแล้วแต่ยังไม่เข้าถึงกุฏิที่เราเข้าไปใกล้เราก็สบายใจแต่ยังไม่เข้าถึงเราจะเอาศาลาเป็นที่พึ่งเราเห็นศาลาเราก็สบายใจแล้วแต่ศาลาฝนตกแดดออกศาลาไม่สามารถที่จะป้องกันลมแดดได้ฉันใดการที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาการนั่งใกล้พระรัตนตรัยเนี่ยเวลามีภัยเกิดขึ้นยังไม่สามารถจะเอาเป็นที่เกาะที่ยึดได้แต่ถ้าเราเข้าถึงนี่สิมันจะเป็นที่เกาะที่ยึดได้แต่ว่าเราจะเข้าถึงสิ่งใดเราก็ต้องรู้จักสิ่งนั้นรู้จักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าถึงนี่พูดไปก็มีความหมายนะโยมนะเหมือนกับว่าเราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่แท้จริง
เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยที่แท้จริงเราต้องรู้จักพระรัตนตรัยที่ถูกต้องรู้จักอย่างเดียวไม่พอต้องเข้าถึงด้วยพระรัตนตรัยที่เราเข้าถึงขจัดภัยได้จริงถอนทุกข์โศกโรคภัยได้จริงนั่นการเข้าถึงเพราะฉะนั้นความหมายก่อนที่เราจะเข้าใจความหมายและเข้าถึงเนี่ยมาฟังเรื่องของพระรัตนตรัยวันนี้เพราะมาเกี่ยวกับอุบาสกอุบาสิกาแปลว่าผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยรัตนะเนี่ยแปลว่าแก้วไตรแปลว่าสามอะไรก็ตามถ้ามันดีมันประเสริฐสิ่งนั้นท่านเรียกว่าแก้วมันประเสริฐมันขจัดภัยถอนทุกข์โศกโรคภัยได้จริงเขาจึงเรียกว่าแก้วถ้าเป็นลูกก็ลูกแก้วใช่ไหมญาติโยมถ้าเป็นพ่อก็พ่อแก้วแม่ก็แม่แก้วของดีเขาเรียกว่าแก้วแก้วมันอำนวยความสะดวกคำอีสานเขาจึงพูดว่าอะไรก็ตามถ้ามันดีเขาเรียกลูกเรียกว่าแก้วใช่ไหมโยมลูกแก้วนะเคยได้ยินไหมอะไรที่มันไม่ดีเป็นขี้ทั้งนั้นจึงมีคำพูดว่าซัวเมนขี้ดีเมนแก้วนี่คำโบราณท่านพูดสอนให้เราได้เกิดแนวความคิดโอ้เรื่องจริงไอ้ขี้บางอย่างมันก็มีประโยชน์นะโยมนะไอ้ขี้บางอย่างมันไม่มีประโยชน์บางทีมันน่าเกลียดด้วยขี้หูขี้ตาอย่างนี้ขี้ตาก็ไม่สวยโยมขี้หูก็ดูไม่ดีขี้มูกก็ดูไม่งามอะไรก็ตามเถอะขี้เป็ดขี้ไก่เอาไปใส่แตงกวาเนี่ยแหมงามขี้วัวขี้ควายเอาไปใส่พืชเกษตรสวนผักโอ้ดีแต่ขี้เกียจขี้คลานเนี่ยโยมใช้ไม่ได้นั่นแหละมาพูดถึงความหมายนะความหมายบัดนี้ก็มาพูดถึงว่าพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยแปลว่าแก้วอันประเสริฐคนที่เข้าถึงพระรัตนตรัยและถอนทุกข์ได้จริงนะถอนทุกข์ได้จริงถอนโศกได้จริงถอนโรคสอนปริเทวนาการเนี่ยถอนได้จริงเขาเรียกว่ารัตนะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยคนนั้นต้องรู้จักพระรัตนตรัยรู้อย่างเดียวไม่พอต้องเข้าถึงและสิ่งนั้นจึงจะมาเป็นที่พึ่งของเราได้มาพูดถึงพระพุทธเจ้าถ้าเรามาพูดถึงตามหลักพระรัตนตรัยที่ท่านแสดงไว้ว่าพระพุทธเจ้าคือใครเนี่ยเราไปดูพระรัตนตรัยสามอย่างพระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตามนั่นแหละคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อนแล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตามนั่นคือพระพุทธเจ้าที่แท้จริงพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นชื่อว่าพระธรรมส่วนพระสงฆ์ล่ะหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามนั่นชื่อว่าสงฆ์เนี่ยบัดนี้มาดูความหมายเราถ้ามาพูดถึงตามความหมายหลักการแล้วพระพุทธเจ้าถ้าไปถามตามเด็กๆถามว่าไอ้หนูเองรู้จักพระพุทธเจ้าไหมรู้จักครับว่าไงอยู่ที่ไหนอยู่พระธาตุนาดูลองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเด็กมันตอบอย่างนี้โยมอยู่ที่ไหนอยู่ในโบสถ์องค์ใหญ่มากเนี่ยถูกไหมโยมถูกในหน้าที่ของเด็กพระพุทธรูปมีเกศแหลมนั่นแหละคือเป็นสัญลักษณ์เขาคือพระพุทธเจ้าเขาก็รู้ถูกอันนั้นเขาเรียกว่าพุทธปฏิมาปฏิมาแปลว่ารูปเปรียบคือตัวแทนนะคำว่าปฏิมาแปลว่ารูปเปรียบหรือตัวแทนพุทธปฏิมาก็คือรูปเปรียบตัวแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเห็นองค์พระแล้วใจเราน้อมไปหาองค์พระนี่ใจมันน้อมเข้าไปหาองค์พระนั่นเขาเรียกว่าถือว่าเป็น
อุบายทำให้ใจเราน้อมถึงเขาเรียกว่าอามิตรแปลว่าเครื่องผูกจิตพุทธปฏิมาถามว่ารู้จักอย่างนี้ป้องกันโศกโรคภัยได้ไหมมันก็ป้องกันได้ในระยะหนึ่งแต่ถ้ามาพึ่งที่พึ่งทางกายแล้วไม่ได้นะเพราะว่าฝนตกแดดออกพระพุทธรูปเนี่ยป้องกันไม่ได้แต่ถ้ามาถามญาติโยมที่เริ่มมาเข้าวัดฟังธรรมถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าที่แท้จริงถ้าพระพุทธรูปไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยถามว่าใครเป็นพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องก็จะตอบว่าเจ้าชายสิทธัตถะนั่นน่ะเจ้าชายสิทธัตถะนั้นแหละออกบวชนะเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมโยมใช่ไหมโยมเห็นไหมถ้าจะให้คะแนนเต็ม10เพิ่งได้2โยมถามว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเป็นพระพุทธเจ้าและพระองค์ก็ไม่ต้องไปนั่งสมาธิหลงทางถึง6 ปีแสดงว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชก็ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้ารูปกายไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่ระดับที่2ผ่านไปแต่ระดับที่3ระดับญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมญาติโยมไปอินเดียละพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนะคือเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชแล้วไปนั่งทำความเพียรอยู่ใต้ต้นโพแล้วพระองค์คือปัญญาที่เกิดขึ้นในพระทัยของพระองค์ไปเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการใต้ต้นโพนั่นแหละตัวปัญญาที่อยู่ไปเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการใต้ต้นโพนั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมโยมเริ่มแล้วนะโยมนะเริ่มแล้วท่านก็ถามต่อไปว่าถ้าปัญญาที่ไปเห็นหลักอริยสัจธรรม4ประการใต้ต้นโพนั่นคือพระพุทธเจ้าถ้าอย่างนั้นการทำร้ายรูปกายของพระองค์ก็ไม่ชื่อว่าทำร้ายพระพุทธเจ้าละสินั่นว่าท่านบอกว่าไม่ควรพูดอย่างนั้นเมื่อนามกายเป็นสัมมาสัมพุทธะและรูปกายก็เป็นสัมมาสัมพุทธะด้วยผู้ใดทำร้ายรูปกายของพระองค์ผู้นั้นชื่อว่าทำร้ายพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าตอบสำนวนพระอภิธรรมนะตอบสำนวนพระอภิธรรมก็พระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือปัญญาที่ประกอบในอรหัตมรรคอรหัตผลจิตนั่นแหละคือสัมมาสัมพุทธะเพราะฉะนั้นการเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ได้พูดเกริ่นตั้งแต่ต้นรายการว่าการเห็นพระพุทธเจ้าในพุทธดำรัสที่ตรัสในวัคคลิสูตรว่าโยธรรมังปัสสติโซมังปัสสติผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตเนี่ยการเห็นรูปกายขนาดพระองค์ตรัสไว้เลยนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่าเห็นรูปกายของพระองค์ยังไม่ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าพระวักกะลิเนี่ยศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าทำยังไงหนอเราจะเห็นรูปกายของพระองค์ตลอดกาลและนานทำยังไงหนอเราจะได้ฟังสดับพระสุรเสียงของพระองค์เนี่ยตลอดกาลและนานท่านเบื่อหน่ายในเพศคฤหัสถ์ก็เลยออกบวชเพราะเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระองค์รอความแก่กล้าแห่งอินทรีย์นะรอความแก่กล้าแห่งอินทรีย์3 เดือนผ่านไปไม่พูดอะไรเลยพระวักกะลิเนี่ยรอท่านได้เกิดปีติเกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอย่างมากพระองค์ทรงเห็นว่าวักกะลิเนี่ยรอความแก่กล้าแห่งอินทรีย์เมื่อบริบูรณ์แล้วพระองค์ก็ปรับอินทรีย์เลยตอนนี้ปรับอินทรีย์พระองค์ตรัสว่าดูก่อนวักกะลิเธอจะมาติดตามดูรูปกายอันเปื่อยเน่าของเราเพื่อประโยชน์อันใดบุคคลใดก็ตามจะติดตามเราตถาคตจับชายจีวรของเราตถาคตเดินตามเราตถาคตผู้นั้นไม่ชื่อว่าเห็นเราตถาคต
อัปเปหิวักกะลิดูก่อนวักกะลิเธอจงหลีกไปพระพุทธเจ้าขับไล่ไสสงฆ์พระวักกะลินี้อย่ามาดูรูปกายอันเปื่อยเน่าของเราเพื่อประโยชน์อันใดเลยพระองค์บอกว่าแม้จับรูปกายติดตามพระองค์ไปยังไม่เชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นรูปกายยังไม่เชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าพระวักกะลิน้อยใจว่าเราบวชเพราะเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ขับไล่ไสสงฆ์เราเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมโดดภูเขาตายดีกว่าว่างั้นพระวักกะลิหนีจากวัดเวรุวันผ่านภูเขาเวปุลละขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏแปลว่าภูเขาหัวแรงหรือภูเขาที่ทิ้งโจรแกตอนนี้จิตใจคิดถึงความตายเป็นเบื้องหน้าแล้วบวชเพราะเบื่อหน่ายในการครองเพศคฤหัสถ์เมื่อบวชแล้วพระองค์มาขับไล่ไสสงฆ์เราเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมตายดีกว่าในที่สุดท่านก็เดินขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏในขณะนั้นจิตใจของพระวักกะลิไม่มีพระพุทธเจ้าในหัวใจสะอาดตอนแรกศรัทธาเกิดมีพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจเมื่อคนมากด้วยศรัทธาขาดปัญญางมงายนะพระองค์ก็เลยปรับทำยังไงให้ศรัทธามันลดลงพระองค์ก็ขับไล่พระวักกะลิหนีอันนี้เป็นเหตุทำให้ใจของท่านทิ้งพระพุทธเจ้าใจของพระวักกะลิก็เลยสะอาดเหมือนกับบุรุษช่างย้อมที่ไปย้อมผ้าเก่าต้องซักผ้าที่เก่าเนื้อผ้ามันก็ไม่ดีให้สะอาดบิดน้ำให้หมาดให้แห้งแล้วก็มันเหมาะสมที่จะซับน้ำสีฉันใดพระพุทธองค์ทรงปรับอินทรีย์เมื่อพระวักกะลิขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏแล้วพระวักกะลิกำลังยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นกำลังจะโดดหน้าผาพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวันตรัสว่าดูก่อนวักกะลิเธอจงกลับมาตอนแรกพระองค์ไล่หนีตั้งแต่บวช3 เดือนพระองค์ไม่เคยตรัสอะไรเลยบัดนี้พระองค์เรียกเราแล้วเท่านั้นเองปีติ5มีกำลังเกิดขึ้นในจิตใจของท่านไม่ใช่ปีติธรรมดาเป็นอุเพงคาปีติอย่างโลดผลตัวลอยขึ้นไปบนอากาศเท้าข้างหนึ่งยกขึ้นกำลังจะโดดหน้าผาท่านแทนที่จะไปเห็นพระพุทธเจ้าเห็นปีติแล้วตัวลอยไม่เห็นความอัศจรรย์แห่งจิตว่าปีติธรรมมีการเกิดขึ้นแล้วปีติธรรมมันก็มีการดับไปวิปัสสนาญาณเข้าถึงความแก่กล้าบารมีที่ท่านสร้างมาแสนกับเนี่ยมาบริบูรณ์ตนนั้นถ้าพูดภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่ามันพีคใช่ไหมโยม เรียกว่าสิกขปัตตวิปัสสนาญาณเข้าถึงความแก่กล้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะที่เท้าข้างหนึ่งยกขึ้นไปลอยบนอากาศเมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลสพระองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวันตรัสด้วยพระสุรเสียงว่าโยโควักกะลิโยโควักกะลิธรรมังปัสสติโซมังปัสสติว่าดูก่อนวักกะลิแลผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตเห็นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือตัวอะไรตัวรู้ตัวเห็นน่ะที่เราสวดมนต์ว่าพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยที่เราสวดกันพุทธะที่แท้จริงมาเอาตัวปัญญาเราเป็นพุทธศาสนิกชนเกิดมาเบื้องท้ายภายหลังเราไม่เห็นหน้าพระพุทธเจ้าแต่พระองค์นั้นรูปกายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเห็นถ้าไปเห็นรูปกายพวกเราก็ผิดหวังเพราะพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วคำว่านิพพานปรินิพพานายิเหมือนไฟที่ดับแล้วหาเชื้อไม่ได้พวกเราก็ผิดหวังเพราะเราเกิดมาเบื้องท้ายภายหลังแต่ว่าพระคุณของพระพุทธเจ้ายังปรากฏอยู่อย่างว่าพุทโธเนี่ยเป็นชื่อของพระปัญญาคุณแปลว่าตัวรู้ถามว่าเราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่แท้จริงพุทโธคือรู้อะไรรู้ความจริงนะรู้ความจริง
ความจริงที่ว่านี้คือตัวพุทธะนี่คือตัวปัญญาไปรู้อะไร รู้ความจริงที่เราสวดมนต์ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ใช่ไหมไม่ใช่ความเกิดก็ปวดขาไม่ใช่นะทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ทุกข์ยังไงเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านจึงเรียกว่าทุกข์ทุกข์มีสองอย่างสภาวะทุกข์กับทุกขเวทนาทุกขเวทนานั่งนานๆปวดก้นใช่ไหมเนี่ยปวดขาปวดหลังปวดเอวนั่นบางคนหลับเลยไม่ได้ฟังเลย นั่งนานๆเป็นทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าทุกขเวทนาทุกขเวทนาแต่สภาวะทุกข์น่ะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านเรียกว่าทุกข์นั่งก็เป็นทุกข์ยืนก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์ไม่มีอิริยาบถใดเป็นสุขเลยนะชาติปิทุกขาเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์เนี่ยอันนี้พูดถึงให้ฟังว่าคำว่าธรรมะตัวปัญญาไปเห็นอะไรเห็นทุกข์การเกิดของรูปของนามการเกิดของขันธ์เป็นทุกข์ชราปิทุกขาเนี่ยเป็นทุกข์อีกแล้วโยมแก่ก็เป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์เพราะเราไม่ชอบนะเนี่ยเป็นทุกข์เพราะเราไม่ชอบถามว่าความแก่ผมงอกเนี่ยปวดหัวไหมโยมไม่เป็นหนังเหี่ยวเนี่ยเป็นทุกข์ไหมโยมไม่เป็นเอาเรื่องจริงใช่ไหมโยมแสดงว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงนี่สภาวะทุกข์นะเราไม่รู้มันก็แก่เรารู้มันก็แก่นี่สภาวะทุกข์อันนี้สภาวะทุกข์ชราปิทุกขาเนี่ยมาความแก่เป็นทุกข์ผมงอกฟันหักหนังเหี่ยวตาพร่าฟางหูตึงอย่างเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าสภาวะทุกข์ฝรั่งเกิดมานานอายุนานเข้าก็แก่เนี่ยอาตมาไปยุโรปมาโยมไปที่เมืองมิวนิกไปเห็นฝรั่งแก่โยมผมขาวหมดเลยนะแสดงว่าเป็นเขาเรียกว่าแก่เนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นทุกข์นั่นคือสภาวะทุกข์แล้วฝรั่งนั่งปวดแข้งปวดมีเหมือนคนไทยนะอาตมานึกว่าคนไทยเวลาจะลุกขึ้นโอ้ยว่างั้นนะโยมเวลาจะนั่งก็โอ้ยอยู่คนเดียวนะเวลาขึ้นโอ้ยใครสอนเนี่ยนี่แหละชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ฝรั่งก็เหมือนกันเพราะว่ามิสเตอร์ดอนแกเข้ามานั่งอยู่สิเนี่ยเขาบอกเขานั่งเขาเริ่มหย่อนก้นโอ้ยว่างั้นฝรั่งพูดก็เหมือนไทยโยมแปลกนะแปลกเนี่ยชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์นะมันทนลำบากมรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์เพราะเป็นสภาวะทุกข์นะแต่อีกทุกข์อันหนึ่งเพราะทุกข์เพราะอวิชชาเพราะเราไม่รู้ความจริงเราไม่อยากตายนะแล้วความวิบัติพัดพรากก็เป็นทุกข์โอ้โหนะพัดพรากเนี่ยพ่อจากแม่จากเนี่ยความทุกข์มันติดตามมานี่คือความจริงนะความจริงคือก้อนทุกข์ท่านเรียกว่าสรุปแล้วสังขิตเตนะปัญจุปปาทานขันธาทุกขาขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์เนี่ยขันธ์ห้านะเป็นตัวทุกข์เพราะฉะนั้นพุทธะเนี่ยคือตัวปัญญาเนี่ยมารู้ความจริงรู้ความจริงไม่ใช่ไปรู้สิ่งอื่นรู้สิ่งที่มันมีเนี่ยมันมีมันเป็นนะที่ให้ว่าคำกลอนนะโยมจำได้ไหมเมื่อกี้นะโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้เนี่ยบอกประเทศไหนประเทศนั้นประเทศนี้รู้แต่โลกโลกะตัวนั้นแปลว่าความผุพังแตกสลายโลกภายในคือกายและใจ body and mind เนี่ยโลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหม
คำว่ารู้บ้างไหมเนี่ยมันเป็นอะไรนะส่วนมากเราไม่รู้นะพอไปรู้กายเป็นเราจิตเป็นเรานี่รู้อย่างนี้เป็นรู้แบบสัญญารู้แบบทิฏฐิรู้ไม่ใช่รู้แบบปัญญารู้อันที่จริงนะกายเขาเรียกว่ารูปจิตใจเขาเรียกว่านามแต่พอกายเป็นทุกข์ใครทุกข์เราทุกข์เนี่ยเวลาจิตใจไม่สบายใครทุกข์เราทุกข์อันเนี้ยความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะเกิดจากการไม่รู้ตามความเป็นจริงคือไม่เกิดพุทธะในจิตใจไม่เกิดพุทธะในจิตใจเราไปเห็นกายว่าเป็นเราไปเห็นจิตว่าเป็นเรานี่ภาษาพระเรียกว่าอัตตาโยมอัตตาแปลว่าตนนี่มีสองส่วนกายกับส่วนใจส่วนกายเรียกว่ารูปส่วนจิตใจเรียกว่านามนี่ลองนึกแบบธรรมสัญญานะนึกแบบธรรมสัญญากายที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นรูปความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจเป็นนามถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามวิภาคศาสตร์แยกส่วนออกมามันจะถอนตัวอัตตาคำว่าเราเมื่อถอนตัวอัตตามันก็เกิดศัพท์ที่ตามมาก็คือสุญญตาสุญญตาแปลว่าว่างเปล่าที่นั่งคือกายตัวรู้คือใจสำนวนพระสูตรแต่ถ้าตอบสำนวนพระอภิธรรมเขาเรียกว่ากายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามถ้าเราเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามแล้วคำว่าเราไม่มีญาติโยมก็จะถามเมื่อเราไม่มีแล้วใครทุกข์นั่งนานๆเนี่ยถ้าไม่มีเราแล้วที่นั่งคือกายนั่งนานๆเป็นทุกข์คือกายทุกข์มันถอนตัวอัตตาเมื่อถอนตัวอัตตามันก็เกิดสุญญตาสุญญตาแปลว่าว่างเปล่าจากคำว่าตัวเราของเรานี่คำว่าพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเวลานั่งเป็นทุกข์ถ้าเป็นเรานั่งเนี่ยปวดขาใครขาเรานั่งนานๆมาหลายชั่วโมงพระก็พูดอยู่นั่นแหละนะและขาใครก็ขาฉันเนี่ยใครทุกข์ก็ฉันที่เนี่ยอัตตาโยมแปลว่าเราเห็นกายว่าเป็นเราการได้ฟังพระธรรมคำสอนเนี่ยมันประเสริฐตรงที่ว่าธัมโมจะเทสิโตพระธรรมคำสอนอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วเนี่ยแสดงไว้ดีแล้วนิยานิโกนำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ได้จริงออกยังไงคือเราได้เข้าใจว่าโอ้ข้างก่อนเราไม่เคยฟังว่ากายเป็นเราจิตเป็นเราแต่พอได้ฟังพระธรรมคำสอนกายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามเพราะกายเป็นทุกข์รู้ว่ากายทุกข์มันเลยถอนตัวอัตตาออกไปมันก็เลยเกิดสุญญตามันถอนทุกข์นิยานิโกแปลว่านำผู้ปฏิบัติออกจากกองทุกข์ผู้เข้าถึงพระธรรมคำสอนเนี่ยไม่ต้องไปถามใครพระธรรมคำสอนเกิดจากพุทธะเกิดขึ้นในใจของใครตอนนี้เราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องรูปกายเราเข้าถึงไม่ได้แล้วล่ะแต่เราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่แท้จริงต้องเข้าถึงได้ด้วยปัญญาเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ใจของเราเนี่ยใจของเรามารู้อะไรมารู้ธรรมะเนี่ยธรรมะเนี่ยในที่นี้ต้องเข้าใจไม่ใช่ไปเห็นพญานาคนะโยมนะเห็นพระฤาษีอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะเห็นดาวดวงท้องฟ้าอย่างนี้ไม่ใช่ธรรมะในคัมภีร์ทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายอันนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าทเวเมภิกขเวธรรมานามันจะรูปัญจะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมะนี้มีอยู่สองประการคือนามธรรมหนึ่งหรือรูปธรรมหนึ่งร่างกายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเมื่อเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามน่ะรูปนามนี้จึงชื่อว่าเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วตัวอะไรไปรู้พุทโธคือตัวพุทธะคือตัวปัญญาเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ใจของใครใจของข้าพเจ้านี้ใช่ไหมโยมใจของเรานี่แหละ
ไปเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามเพียงแต่ธรรมะสัญญาขึ้นมาอย่างนั้นมันก็ถอนตัวอัตตาถอนทุกข์ได้และเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์ด้วยการเข้าถึงพุทธะเนี่ยไม่ต้องไปถามคนอื่นพระธรรมคำสอนที่เราเข้าถึงเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนรสอาหารทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกนี้จะเป็นเปรี้ยวหวานมันเค็มถ้าไปถามคนอื่นเขาบอกหวานจืดมันไม่คลายความสงสัยไม่ได้คลายลงด้วยการฟังแต่ความสงสัยมันคลายด้วยการเข้าถึงด้วยพิสูจน์นะพระธรรมคำสอนมีบทหนึ่งที่เราสวดว่าสันทิฏฐิโกแปลได้เลยใช่ไหมโยมสันทิฏฐิโกอันผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองจริงไหมจริงชาติปีทุกขาเห็นหรือยังโยมหรือยังเฉยๆอยู่นะจริงๆน่าจะเห็นบ้างแล้วโยมนะชาติปีทุกขาแก่แล้วดูดีไหมโยมว่า มันไม่ดีโยมของแต่ของเก่าน่าเก็บรักษาแต่ของแก่ๆเนี่ยจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ดีนะโยมนะ เนี่ยความแก่นะมันเป็นอนิถารมณ์ไม่มีใครปรารถนาหรอกคำว่าพุทธะเกิดขึ้นในจิตใจเราเข้าถึงพุทธะต้องเข้าถึงได้ด้วยปัญญาเกิดขึ้นในจิตใจของเราเมื่อปัญญามาเกิดขึ้นแล้วมันละชั่วทำดีถึงที่สุดนั่นคือตัวปัญญานี่เข้าถึงได้ด้วยปัญญาโอ้เราก็จะได้เปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกคำว่าถึงพระพุทธเจ้าก็เข้าถึงได้ด้วยปัญญาเข้าถึงได้ด้วยปัญญามารู้ความจริงถามว่าถ้าเรามารู้กายเป็นรูปจิตเป็นนามเนี่ยพระธรรมคำสอนคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าพระธรรมตัวพุทธะมารู้ธรรมะก็คือพระธรรมคำสอนคือรูปกับนามกายกับใจตัวกายเป็นรูปตัวจิตเป็นนามถ้าเรามารู้ความจริงโอ้ร่างกายเรียกว่ารูปเนี่ยที่เรามานั่งอยู่เนี่ยโยมร่างกายเรียกว่ารูปทำไมจึงเรียกว่ารูปเพราะมันเปลี่ยนแปลงแตกสลายไปจากเด็กมาเป็นหนุ่มสาวจากหนุ่มสาวมาเป็นวัยกลางคนจากวัยกลางคนมาเป็นวัยชรานี่ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่ได้เพราะความไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นท่านเรียกว่าทุกข์แปลว่าทนอยู่ไม่ได้สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสรุปแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นสัญลักษณ์ของขันธ์ห้าเป็นสัญลักษณ์ของกายและใจเนี่ยพุทธะมารู้ความจริงเมื่อมารู้ความจริงแล้วจะไปถามใครสันทิฏฐิโกแปลคำไทยว่าอันผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองไม่มีศาสดาใดศาสนาไหนที่จะไปท้าคนในโลกนี้มาพิพากษ์วิจารณ์ศาสนาของตัวเองมีพระพุทธศาสนานี้เท่านั้นว่าไงสันเอหิปัสสิโกใช่ไหมเอหิแปลว่าจงมาปัสสิโกจงดูจงมาดูโอปนัยโกมาพิสูจน์นะมาดูมาพิสูจน์ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิอันวินยูหรือนักปราชญ์พึงรู้ได้เฉพาะตนมาพิสูจน์ยังไงพระองค์ตรัสว่าไงรูปังอนิจจังแปลว่ารูปไม่เที่ยงจริงไหมต้องมาพิสูจน์ด้วยความจริงนะคนที่จะพิสูจน์ความจริงเอาบัดนี้มาดูพระธรรมคำสอนนะพระธรรมคำสอนคือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าสอนว่ารูปไม่เที่ยงนามไม่เที่ยงเนี่ยคือพระธรรมคำสอนเรามาปฏิบัติโอ้มันเป็นเรื่องจริงหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามว่าโดยปุคลาธิฐานเทศนาคำว่าบุคคลหมายว่ามีตัวมีตนอย่างพระครูอุดมเวลานุวัตรอย่างมหาบุญช่วยอาจารย์สรายุทธอาจารย์ชลัดอย่างเนี้ยเป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลแต่เมื่อว่าโดยการปฏิบัติแล้วการปฏิบัติไม่ใช่ตัวบุคคลเสียแล้ว
องค์ของการปฏิบัติที่พระองค์ตรัสว่าอาตาปีสติมาสัมปชาโนเห็นไหมอาตาปีคือความเพียรสัมปชาโนคือความรู้สติมาคือความระลึกนี่เป็นการปฏิบัติสุปฏิปันโนน่ะพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นต้นสงฆ์ในที่เนี้ยคือผู้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนชื่อว่าสงฆ์และใครเป็นผู้ปฏิบัติไม่ใช่กายใช่ไหมผู้ปฏิบัติสติเป็นชื่อของนามธรรมปัญญาก็เป็นชื่อของนามธรรมความเพียรก็เป็นชื่อของนามธรรมเรียกว่าอริยมรรคคือทางที่ปฏิบัติให้ห่างไกลจากข้าศึกเพราะเราไปรู้ความจริงเพราะฉะนั้นคำว่าหมู่ชนในที่หมายเอาผู้ปฏิบัติคือตัวสติตัวปัญญาความเพียร นั่นแหละสติปัญญาความเพียรไปดูอะไรไปดูกายดูจิตนะดูกายดูจิตดูรูปดูนามนะไปดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะการปฏิบัติเนี่ยต้องปฏิบัติถูกต้องวันนี้ถามญาติโยมสักนิดหนึ่งนะญาติโยมนะอาตมาขอพูดนิดเดียวเดี๋ยวก็จบแล้ว โยมเนี่ยเข้ามาวัดนานเนี่ยเคยเห็นพระสุปฏิปันโนแปลว่าพระปฏิบัติดีเคยเห็นแล้วยังโยมพระสุปฏิปันโนคือพระเช่นใดนี่ถ้าญาติโยมถามเนี่ยน่าจะได้รางวัลนะได้มะขามหวาน ถามว่าเคยเห็นไหมโยมพระสุปฏิปันโนคือพระเช่นใดอาจจะตอบว่าเคยเห็นมันจะถูกหรือเปล่าจะตอบกลัวจะไม่ถูกสุปฏิปันโนเป็นเช่นใดเคยรู้จักไหมโยมสุปฏิปันโนพระเช่นใดพระสุปฏิปันโนคือพระเช่นใดแต่คุณธรรมที่จะให้เข้าถึงความเป็นผู้ปฏิบัติดีคือคุณทำอะไรเอาละสิมีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้วโยมมีปัญหาที่เราจะต้องเพราะเราจะไปกราบพระและตอนนี้กราบพระถูกพระสุปฏิปันโนแล้วหรือยังพูดไปก็มึนนะโยมนะเนี่ยขนาดหลับไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ที่ฟังเนี่ยก็ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะบอกญาติโยมเลยนะบอกญาติโยมเลยคำว่าสุปฏิปันโนเนี่ยคำว่าปฏิบัติดีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาฟังนะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็คือพุทธบริษัทสี่เป็นผู้ปฏิบัติตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาตั้งใจปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นผู้นั้นแหละชื่อว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาผู้นั้นแหละชื่อว่าสุปฏิปันโนศีลสมาธิปัญญาคือคุณธรรมที่จะให้ทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นสุปฏิปันโนunderstand ไหมพูดอย่างนี้โยม ญาติโยมก็ถ้าญาติโยมก็คงจะมองไปในเรื่องของตัวบุคคลเช่นหลวงพ่อหลวงตาวัดนั้นหนังเหี่ยวๆนั่งไม่ใช่หนังเหี่ยวๆนะหนังเหี่ยวๆแก่ๆนั่งอยู่ในป่าในเขาคือสุปฏิปันโนอันนั้นตัวบุคคลรูปธรรมไม่ใช่สุปฏิปันโนคือคุณธรรมที่ให้เข้าถึงความเป็นสุปฏิปันโนคือศีลสมาธิปัญญาพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญาปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์อันนี้ชื่อว่าสุปฏิปันโนเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่จะปฏิบัติทำให้เข้าถึงความดับทุกข์ได้เนี่ยต้องปฏิบัติตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาทำไมไม่พูดถึงเรื่องทานเลยมาแล้วใช่ไหมโยมเพราะกิเลสน่ะมันมีอยู่3ชั้นยกมือให้ดูแล้วโยม3นะโยมนะที่ยก3เพราะว่าถ้าเอาไปปล่อยมันก็เป็น5ใช่ไหมโยมเลยทำยังไงตรงกลางเนี่ยกลมๆไอ้คนบ้าหวยกับพระกลมๆต้อง0แน่นอน ไอ้ยกขึ้นกัน3นี่ก็คือ303อย่าไปเล่นนะโยมนะหมายความว่าท
ที่ท่านจัดว่าเอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็เพราะว่ากิเลสของคนเรามี3 ชั้นกิเลสอย่างทานนะมันเป็นวัตถุภายนอกทานกุศลเป็นบุญข้างนอกใช่ไหมทานไม่ใช่ตัวกิเลสนะโยมนะวัตถุทานข้าวปลาอาหารเนี่ยไม่ใช่ตัวกิเลสข้าวปลาอาหารทุกชนิดไม่ใช่ตัวกิเลสข้าวปลาอาหารไม่ใช่ตัวบุญฟังให้ดีนะไม่ใช่ตัวบุญพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องใส่อย่าไปคิดอย่างนั้นเดี๋ยวฟังให้จบก่อนข้าวปลาอาหารไม่ใช่ตัวบุญแต่เป็นกิริยาหรือเป็นเหตุทำให้เกิดบุญถ้าทานน่ะทานนะแปลว่าการให้ถ้าเป็นผู้ภาษาแขกถ้าใครไปอินเดียน่ะกับอาจารย์นิรุตอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์อย่างเนี้ยไปอินเดียถ้าไปทางพุทธกยาเขาจะว่าดานะพันเตดานะพันเตพระคุณเจ้าดานะก็คือฐานะแต่แขกพูดภาษาทอทหารพูดทอทหารเป็นดอเด็กแบบดานะพันเตพระคุณเจ้าขอตังหน่อยนะแต่ถ้าไปทางเชตวันทางลัดยูพีอ่านเขาคำว่าดานะตอนนั้นเดนพันเตนะเดนก็คือดานะนั่นแหละคือเอาอามาเป็นก็เดนก็อันเดียวกันนะเหมือนกันทานกุศลไม่ใช่ตัวกิเลสนะทานกุศลไม่ใช่ตัวบุญอย่างข้าวปลาอาหารไม่ใช่ตัวบุญแต่เป็นวัตถุเป็นเหตุทำให้เกิดบุญเขาเรียกว่าปุญญกิริยาวัตถุเหตุให้เกิดบุญทานะใหม่บุญวัตถุเป็นเหตุการบุญสำเร็จจากการให้ทานะใหม่บุญสำเร็จจากการให้ตัวทานนะมันเป็นเหตุทำให้เกิดบุญการให้ทานเนี่ยมันไปขจัดความตณีภายนอกแต่กิเลสของคนเรามันมีอยู่3 ชั้นกิเลสอย่างหยาบที่จะล่วงละเมิดออกไปทางกายทางวาจาต้องสงบระงับได้ด้วยศีลนะศีลสกัดกิเลสอย่างหยาบนะญาติโยมนะจะด่าจะว่าใครเนี่ยมันต้องคิดก่อนนะมันเกิดเพราะฉะนั้นศีลเนี่ยไปสกัดศีลเนี่ยต้องสัมมาวาจากล่าววาจาชอบอย่างเนี้ยนั่นศีลเกิดแล้วการกล่าวว่าไปสกัดกิเลสอย่างหยาบที่จะล่วงละเมิดออกไปทางกายทางวาจาศีลกุศลน่ะกิเลสอย่างกลางที่มันกลุ่นทางด้านจิตใจฟุ้งเวลาญาติโยมเข้าไปวัดหาเรื่องนินทาลูกนินทาหลานนินทาพ่อบ้านแม่บ้านใช่ไหมโยมถ้าโยมเข้าไปวัดหาเรื่องนินทาใครก่อนโยมเอาเจ้าอาวาสก่อนใช่หรือเปล่าโยมหรือไม่เคยเลยครั้งเดียวไม่ต้องนะโยมนะลองอธิษฐานที่อาตมาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมคลายทุกข์อาตมาจะพาญาติโยมผู้ไปปฏิบัติธรรมญาติโยมเข้ามาวัดแล้วเราจะถือสัจจะอยู่3 ข้อ 1. ไม่นินทาเจ้าอาวาส ไม่นินทาคนอื่น 2. ไม่โกรธ 3. แผ่เมตตาทุกขณะจิตเนี่ยลมมาหนาวนะโยมนะอาตมาก็เริ่มหนาวเหมือนกันญาติโยมก็เริ่มหนาวแล้วหนาวเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนามโยมหนาวเป็นรูปนะรู้เป็นนามขามันปวดโยมพลิกซะหน่อยโยมเมื่อกี้ได้พูดว่ากิเลสอย่างกลางที่มันกลุ่นทางด้านจิตใจเขาเรียกว่าปริยุทธานะกิเลสที่มันจมอยู่ทางด้านจิตใจเขาเรียกว่าอนุสัยกิเลสหรืออนุสัยญาตอนุสัยญาตแปลว่านอนกิเลสที่มันนอนอยู่ในจิตตสันดานเขาเรียกอนุสัยกิเลสเพราะฉะนั้นการฟังธรรมเนี่ยชื่อว่าปฏิบัติธรรมนะการฟังธรรมชื่อว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะว่าเรามาสมาทานศีลตั้งใจไม่ให้กิเลสมันเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าไปดับอนุสัยกิเลสคือไม่เปิดโอกาสให้กิเลสเกิดกิเลสเนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่าสุปฏิปันโนนะผู้ปฏิบัติดีนะ
คือคุณธรรมที่จะให้เข้าถึงความเป็นพระสุปฏิปันโนต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่เรามาถึงพระรัตนตรัยไม่ใช่ไปถามคนอื่นคนที่ปฏิญญาณตนถึงพระรัตนตรัยได้คนนั้นปิดประตูอบายภูมิได้โยมเข้าใจมาเข้าใจพุทธะคือตัวปัญญาเกิดขึ้นในใจของเรามาพุทธะมารู้ธรรมะมารู้กายรู้จิตรู้รูปรู้นามตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าพระธรรมปัญญาคือพุทธะมารู้กายรู้จิตรู้รูปรู้นามคือพระธรรมตัวปัญญาผู้ปฏิบัติตามชื่อว่าสงฆ์อะไรเอาเริ่มจะเป็นอันเดียวกันแล้วโยมเนี่ยปัญญาผู้ปฏิบัติตามมาเข้าใจเรื่องกายเรื่องจิตเรื่องรูปเรื่องนามตามความเป็นจริงแล้วมันไปทำลายคลายความเห็นผิดแม้เวลาใกล้ดับจิตสติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนามเพราะสติไม่ฟั่นเฟือนอาสามมูลโหกาลังกาโลติไม่หลงทำกาละกิริยาคนเจริญวิปัสสนาไม่หลงตายนะเวลาใกล้ดับจิตกายเป็นรูปจิตเป็นนามเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามสติเวลารูปเป็นทุกข์กำหนดว่าปวดหนอรู้หนอเวลาจิตคิดหนอรู้หนอเป็นนามไม่ใช่เราจิตใจคิดถึงลูกถึงหลานกำหนดมาดูต้นจิตว่าคิดหนอรู้หนอสติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนามนี่สติไม่ฟั่นเฟือนเขาเรียกว่าคนเข้าถึงพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งคนนั้นชื่อว่าได้ที่เกาะที่ยึดด้วยเนี่ยท่านกล่าวไว้นะในบาลีท่านว่าอย่างนี้โยมอิมินาปณะญาเนนะสมนาคโตวิปัสสโกพุทธสาสเนรัฐสาโซรัฐปฏิโทนิยตคติโกจุลโสตาปโนนามโหติก็บุคคลใดได้เจริญวิปัสสนาคือตัวพุทธะเนี่ยวิปัสสนาคือตัวพุทธะคือตัวปัญญาให้เข้าใจเรื่องรูปเรื่องนามเนี่ยตามความเป็นจริงผู้นั้นชื่อว่าได้ที่พึ่งรัฐสาโสได้ที่พึ่งรัฐปฏิโถได้ความเบาใจพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนานี้นิยตคติโกมีคติภพอันเที่ยงจุลโสตาปโนนามะโหติชื่อว่าเห็นทางไปสู่ความดับทุกข์ได้อันนี้ก็เล่าเรื่องการถึงพระรัตนตรัยที่เรามากราบมาไหว้เนี่ยกราบไหว้เนี่ยถึงพระรัตนตรัยนะที่กราบเนี่ยเวลายกมือรู้ไหมญาติโยมรู้ว่าถ้ารูปเที่ยงเราจะยกได้ไหมอ่ะเที่ยงก็อยู่กับที่ยกมาประนมแล้วก็ยกจบวางลงถ้าเราบริกรรมนะยกหนอมาหนอประนมหนอเนี่ยแต่ละขณะยกหนอถึงหนอเนี่ยถึงหน้าผากลงหนอลงหนอถึงหนอถึงพื้นก้มหนอก้มหนอถึงหนอกราบเนี่ยเงยหนอตรงหนอว่าไอ้ที่เราบริกรรมเนี่ยจุดประสงค์เพื่อจะให้เห็นว่าแต่ละขณะที่รูปกายที่กราบด้วยความเคารพเลื่อมใสเนี่ยตัวปัญญาที่ไปรู้การกราบแต่ละขณะนี่เขาเรียกว่าเข้าถึงอะไรพุทธะขณะที่เข้าถึงพุทธะก็เข้าถึงธรรมะก็คือรูปกายเคลื่อนไหวแต่ละขณะรูปังอะนิจังใช่ไหมโยมไม่ใช่รูปังดีจังนะรูปังต้องอะนิจังและสังฆะก็คือผู้ปฏิบัติตามนั่นแหละชื่อว่าสงฆ์เอาละญาติโยมได้พูดถึงเรื่องพระรัตนตรัยให้ฟังแล้วปิดประตูอบายภูมิได้แล้วก็เป็นที่พึ่งในโลกนี้อยู่ในโลกนี้ก็สบายตายก็มีที่พึ่งในโลกหน้าอย่าลืมคติธรรมบทแรกที่ให้พูดในโยมจำได้ไหมเนี่ยโยมอย่าเพิ่งหลับเอาว่าตามโลกภายนอกกว้างไกลใครก็รู้โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหม
มองทางโลกมองข้างนอกมองออกไปมองพระธรรมมองข้างในเข้าหาตัวถ้าจำไม่ได้ให้ท่องเองขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้ง3ประการนี้จงดลบันดาลประทานพรให้ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่มาร่วมประชุมธรรมแล้วก็ญาติโยมผู้มาปฏิบัติธรรมทุกท่านมีความสุขกายสุขใจอยู่ที่ไหนกับใครอย่างใดก็ขอให้พบแต่คนดีมีคนดีชูชุบอุปถัมภ์คนชั่วอย่าได้ก่ายกล้ำเข้ามาใกล้ใครคิดร้ายก็ขอให้พ่ายแพ้ไปทำกิจกรรมการงานอันใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายร่วมกันสร้างบำเพ็ญให้เป็นไปในกาลครั้งนี้จงอำนวยอวยชัยให้เกิดโชคเกิดลาภในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อมีความสุขในร่มเงาพระพุทธศาสนาเป็นปัจจัยนำพาเพื่อความพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกัน3 ครั้งกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรากราบขอบพระคุณเจ้าค่ะญาติโยมนำเครื่องไตรธรรมถวายแด่ท่านพระอาจารย์พร้อมๆกันโยมนมมือไว้นะโยมประนมมือไว้นะ1 2 3สาธุยกไปถวายท่านด้วยโยมยกมาทางนี้เชิญนะฟังโยมประนมมือไว้นะ1 2 3สาธุขอวัดโอ้ยวัดเพิ่นมีเจ้าของตัวสาธุโยมบอกว่ามีบารมีจะไปเยี่ยมเนาะถ้าไม่ไปก็ไม่มีบารมีนะโยมนะนี่คือครูบาอาจารย์รูปสำคัญของเรานะฮะคือพระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาวชิโรซึ่งเมื่อท่านขึ้นธรรมาสน์ไปแสดงธรรมที่ไหนก็ตามเราจะได้ความรู้จากท่านเนื้อนะเขาบอกว่าเนื้อเลยจริงๆแล้วท่านจะแสดงให้พิสดารกว่านี้ก็ได้แต่ว่ากลัวพวกเราเนี่ยจะฟังแล้วไม่เข้าใจกันวันนี้ท่านเน้นเรื่องพระรัตนตรัยนะให้เข้าถึงกันแบบง่ายๆญาติโยมจะสังเกตเห็นว่าครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยแสดงธรรมไม่ว่าองค์ไหนโยมจะมีข้อธรรมที่เป็นไปในลักษณะเดียวกันทั้งหมดคือรูปกับนามนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะได้ให้พรญาติโยมตั้งใจรับพรกันนะโยมนะละพรกันเด้อไม่ออกเด้อละพรกันเด้ออิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งครับท่านต่อไปขออาราธนานิมนต์พระอาจารย์สอนเพชรจันทโชโต
เจ้าสำนักอุทยานธรรมวังวิโมกข์บ้านคอนสวรรค์ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับได้โปรดเมตตาขึ้นแสดงธรรมครับกระผมแล้วก็ญาติโยมเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราก็จะเข้าสู่เส้นชัยกันแล้วนะใครที่ยังนอนฟังธรรมอยู่โยมลุกเดี๋ยวพระครูดมวรานุวัตรจะเดินไปปลุก ขอเชิญนะโยมเดี๋ยวท่านพระอาจารย์ก็จะได้แสดงธรรมเป็นรูปต่อไปให้กับเราได้สดับรับฟังกันแล้วก็รูปต่อไปจากท่านพระอาจารย์สอนเพชรก็จะเป็นท่านอาจารย์พระครูปริยัติโพธิธรรมหรือพระครูอุดมวรานุวัตรนะฮะอาตมาภาพก็ต้องรอดูก่อนว่าท่านใดจะตื่นก่อนกันตอนนี้ท่านหลับอยู่ทั้งคู่ นะฮะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ขึ้นธรรมาสน์ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนะติดตามรับชมการถ่ายทอดสดมีโอกาสร่วมสนับสนุนทำบุญกับครูบาอาจารย์ของเราที่จัดกิจกรรมนี้ได้นะโยมนะตามหมายเลขโทรศัพท์และเบอร์บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกันกราบพุทโธเมนาโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอาราธนาเจ้าข้าพระมาจาโลกาทิปติสัมปติกาตอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาธาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะสาธุ ขอน้อมกราบคารวะพระรัตนตรัยขอถวายความเคารพแต่ว่าเจรานุเจระทุกๆรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอความเจริญสุขสรมงคลความผาสุขเยือกเย็นให้จิตแห่งใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลายผู้ใครในศีลใฝ่ในธรรมที่ได้มาร่วมกันในโครงการธรรมสัญจรสำหรับภูมิภาคที่พระธาตุนาดูลอยู่ในขณะนี้ทั้งผู้ที่นั่งอยู่แล้วก็ตายแล้วไม่ใช่ ผู้ที่หลับอยู่ทุกท่านทุกคนเถิด